สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีครับสวัสดีพี่บวงสวัสดีคนทางบ้านครับสวัสดีครับสวัสดีพี่บิ๊กด้วยครับผมสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พี่บวงควงกระเจียวครับผมวันนี้ควงกระเจียวเฉยๆนะมาสบายนะวันนี้ทุกท่านสบายดีนะฮะไม่ได้เจอกันนานรู้สึกว่าอาทิตย์นี้ผ่านไปค่อนข้างนานนะเป็นไงพี่บวงทำอะไรบ้างเนี่ยอาทิตย์นี้ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งเล่นแต่ PoE2จริงเหรอเออไม่ทำอะไรแบบว่าให้เพิ่มสีสันชีวิตหน่อยเลยเหรอไอ้ชีพพี่บวงใหม่สัตว์ก็เล่น PoE2อ่ะเพิ่มสีสันชีวิตแล้วยังสนุกอยู่นะอืมวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะพิเศษคนแบบว่าคนกันเองคนวงใน ครับพี่บวงอาจจะต้องแนะนำเล็กน้อยน้องชายคนนี้หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักหน้าค่าตาคุ้นชื่อกันอยู่แล้วอยู่ในวงการมาก็น่าจะนานพอๆกับพี่บวงผมว่านานพอสมควร แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยพี่บวงแนะนำน้องหน่อยแบบว่าเกริ่นๆหน่อยว่าน้องคนนี้เป็นใครอะไรยังไงพี่บวงก็เรียกว่าเออน้องชายคนนี้เป็นคือเขาทำงานหลายอย่างนะเมื่อก่อนก็เป็นโปรเพลเยอร์นะครับเล่นเกมเก่งมากแล้วก็เคยเป็นโค้ชด้วยนะแล้วก็ปัจจุบันงานหลักก็จะเป็นสตรีมเมอร์นะแล้วก็ยังเป็นพ่อหนุ่มนักรักด้วยนะครับเป็นคาสโนวาเฮ้ยนะครับผมใช่เหรอวะเออ ไอ้พานี้มันมีด้วยเหรอคาสโนวาเนี่ย มีด้วยนะแล้วก็ยังเป็นคนขับรถให้กับเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้ด้วยนะคือเรียกว่าเป็นชายที่ทำงานได้หลากหลายมากนะครับผมไอชิพานี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องมาเจาะลึกเจาะประเด็นนะพี่บวงกับคาสโนวานักขับรถเนี่ยถ้างั้นเป็นการเสียเวลานะครับขออนุญาตต้อนรับแขกรับเชิญพ่อหนุ่มคาสโนวาไมค์ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟมีคาสาครับผมเอ๊สวัสดีสวัสดีครับ สวัสสวัสดีครับดีครับพี่บิ๊กสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไฟสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับสำหรับคนที่อาจจะเข้าเพราะว่าผมว่าหลายคนรู้จักไฟอยู่แล้ว แต่ว่าบางคนนี่เขาไม่ได้อยู่วงการเกมเนี่ยอาจจะเพิ่งเจอเราครั้งแรกอันนี้เป็นใครอะไรยังไงฮะแนะนำตัวนิดนึงก็โอเคครับ ชื่อไฟท์ครับ ชื่อในวงการมิคาสะก็เป็นสตรีมเมอร์อยู่แก๊งเดียวกับพี่บวง อยู่คอเย็น อืมก็ถ้าถามว่างานหลักๆก็คือสตรีมเนี่ยแหละ ก็สตรีมมาได้หลายปีมากแล้ว แต่ว่าถ้าเมื่อก่อนก็คือเคยเป็นโปรเพลเยอร์เล่นเกมทำนู่นทำนี่อยู่ในวงการเกมมาค่อนข้างนานอืม นะครับ ก็ประมาณนี้ช่วงนี้ก็เป็นคนขับรถซะส่วนใหญ่แล้วก็สตรีมเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็รีวิวอาหารมั่ง เล่นมานานยังไฟท์เข้ามาในวงการสตรีมเกมเล่นเกมเนี่ยก่อนพี่บวงหรือหลังพี่บวงหรือเท่าๆกันประมาณไหนถ้าเล่นเกมอะผมว่าคนมันเล่นเกมนานอยู่แล้วแต่ว่าผมเพิ่งมาแบบเล่นจริงจังก็คือตอนผมไปเรียนที่อินเดียแล้วผมกลับมาเฮ้ยก็คือมันมีทางเลือกว่าผมจะเรียนต่อหรือว่าผมอยากเล่นเกมหรืออะไรแล้วคือผมก็พยายามทำแบบ2อย่างควบคู่กันแล้วก็กลายไปเล่นเกมแล้วก็ค่อยมาเริ่มมาสตรีมทีหลังประมาณนี้ช่วงอายุเท่าไหร่ที่เริ่มแบบว่าทำควบคู่กันแบบเริ่มเล่นเกมจเอ่อริงจังก็คือเรียนเสร็จประมาณ18ใช่ไหมก็ยังเล่นอย่างเดียวอยู่ถึงประมาณ19-20พอ20ก็เริ่มเป็น Pro Player แล้วเริ่มเป็น Pro Player ถึงจะเงินเดือนไม่เยอะก็ตามก็เป็น Pro Player แต่ที่บ้านก็ยังเลี้ยงอยู่ดีแล้วก็อายุประมาณ23ก็เริ่มเป็นสตรีมเมอร์แล้วประมาณนี้อันนี้เรียนมหาลัยที่ไหนนะฮะที่ ABAC ตอนแรกอยู่ธรรมศาสตร์อินเตอร์ที่ท่าพระจันทร์แต่ก็อยู่ไม่นานแล้วก็ย้ายมา ABAC ก็อยู่ ABAC ประมาณ2 ปี อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ไปเจอกับลุงจีหีระเบิดไหมฮะไม่ครับจริงๆรู้จักกับลุงจีตั้งแต่ประถมแล้วโอ้อันนี้เป็นเพื่อนประถมเหรอไม่ใช่เพื่อนมหาลัยเลยผมไม่เข้าใจใช่ครับไม่ใช่ผมเข้าใจผิดนะไอ้เชี่ยผมนึกว่าเป็นเพื่อนมหาลัยนะถ้าเล่าจริงๆคือมันต้องย้อนไปนานมากก็คือผมกับลุงจีคือเรียนโรงเรียนประถมเดียวกันเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการอ๋แล้วก็ไปเจอกันอที่ร้านเกมหน้าโรงเรียนครับผมเชี่ยคือไม่ได้เรียนห้องเดียวกันด้วยไม่ได้เรียนห้องเดียวกันครับเพราะว่ามันมีหลายห้องมันมีประมาณ7 ห้องแล้วก็มีห้องพิเศษ2 ห้องประมาณนี้ โมเมนต์แรกที่เจอกับลุงจีมีเคยแชร์บ้างไหมพี่บงทราบป่ะเนี่ยผมไม่ทราบผมอยากรู้ว่าไอ้ลุงอันจี เนี้ยรู้ว่าไฟท์เจอกับนายตั้งแต่ช่วงประถมแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบเจอกันบ่อยแค่ไหนหรือว่าสนิทกันมากแค่ไหนก็ไอ้นั้นมันฟิลจำไม่ค่อยได้ฟิลแบบว่าหลังเลิกเรียนก็ไปร้านเกมใช่ไหมไม่ก็วันหยุดมาร้านเกมอืมครั้งแรกที่ผมเห็นไนท์นะ
มันทำอะไรอยู่หรือป่ะ ทำอะไร มันกำลังคุย ทำอะไร กับ อยู่ เพื่อนเล่นดอทอยู่ แล้วมันสอนเพื่อนเล่นสเกลคิงลูกบอกว่า เออ เชี่ยตัวนี้แม่งเท่ว่ะ แล้วก็ทำเสียงโครงกระดูกแกรกแกรกแบบเสียงของมันอ่ะต้องถามมันว่าทำเสียงไงแต่ว่าเชี่ยสเกลคิงแม่งเท่ว่ะเพื่อนแกรกแกรกอะไรของแม่งอะแบบแล้วผมก็แบบผมก็คิดในใจว่า นี่มันแปลกดีเว้ยแต่คือก็เพื่อนผมอะที่เล่นที่ร้านเกมนั้นอะก็สนิทกับไนท์ก็คือฟีลเหมือนเป็นอาจารย์สอนไนท์เล่นดอทหรือว่าอาจจะกลับกันไวซ์เวอร์ซ่าเขาหรือไนท์อาจจะเป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ อ่า สองคนนั้นเขาสนิทกันแล้วผมก็สนิท อ่า คนนั้นก็เลยรู้จักกันแต่จริงๆในร้านเกมมันสนิทกันง่าย อ่า ก็เลยแบบ แล้วตอนนั้น รู้จัก ตอนนั้นไฟเล่นดอทยัง เพิ่งเริ่มเล่นพี่เพิ่งเริ่มเล่น เออก็คือเหมือนแบบ พระพื่ชว ว่า ไปร้านเกมนี่แหละ เล่น เลยรู้จักดอท เล่นช่วงเดียวกัน ใช่ อื ก็ ม นั่นแหละ first impression Night แต่ว่ายังไม่สนิทกันใช่ไหม เยอะมาก ไม่ได้สนิท ยังไม่ แล้วมาเริ่มสนิทกันตอนไหน มันคือมันก็รู้จักไปเรื่อยๆก็คือพอหลังๆก็คือเจอก็แบบเฮ้ยว่าไงไนท์อะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วก็เจอที่โรงเรียนก็มีทักบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เชิงแบบเป็นเพื่อนสนิทกันเลย แต่ว่า อืม มาเริ่มมาสนิทกันก็คือตอนที่เจอกันที่ A-Back แล้วไนท์ก็บอกเอ้านี่ไฟดีกว่ามึงหายไปไหนบ้างเนี่ยผมก็บอกอ๋อผมไปเรียนที่อินเดียมาอะไรอย่างงี้ แล้วก็เล่นดอทมึงเล่นดอทเหมือนเดิมไหมมันก็บอกมันเล่นก็เลยชวนลงแข่งทีมมหาลัยกัน แต่ตอนนั้นผมเป็นโปรเพลเยอร์แล้วไงแต่คือทัวร์มหาลัยมันไม่ค่อยมีเพลเยอร์เล่นดอทเท่าไหร่ในมหาลัยผมก็เลยชวนไนท์เพราะไนท์เป็นคนชิวๆแล้วมันก็เล่นเป็นอ่ะก็เลยชวนนั่นก็ เดี๋ยว เริ่มต้น แล้วทัวร์นั้นน่ะคือ ตอนนั้นกูก็ยังไม่รู้จักไฟกับไนท์นะ แต่ว่า อืม เมื่อก่อนอ่ะกูเป็นนักพากย์ไงทัวร์นั้นเป็นทัวร์มหาลัยกูก็ได้พากย์ด้วย แต่ก็ยังไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักกันคือแล้วมันมีคนเอาคลิปมาให้ดูว่าคือกูพากย์แล้วไฟกับไนท์ก็เล่นอยู่เงี้ยแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันมารู้จักกันทีหลัง แล้วพี่บวงกับไฟท์กับไนท์มันมาเชื่อมกันยังไงอะ3 คนเนี้ย คือมันมาจากกู อืม เป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมแล้วก็เป็นนักพากย์แล้วกูก็เล่นดอทเนี่ยแหละกูก็พากย์ดอทมันก็เลยทำให้กูอะเริ่มรู้จักกับนักกีฬาในไทย ซึ่งช่วงนั้นน่ะนักกีฬาในไทยมันก็จะเป็นแบบเด็กประมาณปี 1 ปี 2กูอะรู้จักแทน แล้วพอแทนอ่ะมันเป็นโปรเพลเยอร์มันก็จะรู้จักหน้าค่าตาโปรเพลเยอร์กันคือแทนก็จะรู้จักไฟท์แล้วไฟท์รู้จักไนท์มันเลยเหมือนแบบต่อกันเป็นแพรอะนึกออกปะกูรู้จักแทนมันก็ชวนกูเล่น แล้วไฟท์กับแทนรู้จักกันมันก็ชวนกันเล่น แทนมันก็พากูไปด้วย แล้วไฟท์มันรู้จักไนท์มันก็ชวนกันเล่นแล้วทีมมัน5 คนไง มันก็ไหลกันมาเรื่อยๆเนาะ มันก็เลยแบบว่าต่อกันมา ผมว่าเรื่องน่าสนใจคือตอนที่ไฟท์ไปเรียนอินเดีย ผมว่าน่าจะมีเรื่องคุยกันเยอะแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยเรื่องนั้นเนี่ย อ๋อ ผมอยากคุยเรื่องเกมก่อนเพราะว่าการที่คน ได้ คนหนึ่งมันจะเรียกว่าตัวเองเป็นโปรเพลเยอร์ได้นั่นเป็นอะไรที่พิเศษอยู่นะพี่บัวเพราะว่ากูอ่ะก็เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันแต่ว่าชีวิตกูไม่เคยมีความใกล้เคียงที่จะแบบว่าไปเป็นโปรเพลเยอร์เพราะกูเล่นเกมเฮียอะไรไม่เก่งสักอย่างเลย แต่ว่า แล้วพี่บวงอ่ะก็คือเป็นคนหนึ่งในชีวิตผมที่ผมรู้สึกว่าไอ้เนี่ยไม่พิเศษสุดละจากแวดวงที่เราเติบโตมาแค่เด็กผู้ชายที่ชอบไปร้านเกมเนี่ยพี่บวงมันมีความแบบว่าโดดเด่นกว่าคนอื่นในเรื่องของสกิลการเล่นหรือความหมกมุ่นของพี่บวงอ่ะโดยเฉพาะผมจำได้ว่าไม่ใช่แค่ .A ที่โหดนะตอนนั้นเด็กๆอ่ะเพราะว่าพี่บวงอาจจะไม่ตอนนั้นพี่บวงไม่ได้คล่องเคาน์เตอร์มากก็ธรรมดาทั่วไปฝีมือสูสีแต่คือ .A พี่บวงมัน outstanding มากก็คือว่า ถ้าเกิดว่าใครมันได้พี่บวงไปอ่ะก็คือมันเหมือนกับรู้ผลอยู่แล้วไอ้เฮียว่าทีมนั้นมันต้องเป็นฝ่ายชนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าผมไปว้ากับพี่บวงมากก็คือตอนที่พี่บวงเริ่มมีโทรศัพท์3310อ่ะที่มันเป็นเกมงูอ่ะผมไม่รู้ว่าไฟท์ เกมงู ไฟท์เกิด ผมรู้ผมเล่นบ่อยเมื่อก่อน เออ คือผมก็เล่นแบบคนปกติอะเล่นทั่วไปอ่ะแต่ว่าพี่บวงคือแบบปรับสปีดเต็มอ่ะแล้วคือเล่นจนแม่งไม่มีช่องอ่ะแม่งงูแม่งเต็มไปหมดเลยอ่ะคือสำหรับผมอ่ะ อะไรแบบเนี้ยมันเป็นภาพแบบไอ้พี่คนที่มันหมกมุ่นกับเกมมากๆจนมาสามารถแคร็กจนไปถึงจุดสุดท้ายได้แล้วไฟท์มาเป็นโปรเพลเยอร์ได้ไงหรือว่าเราต่างกับการที่เราเป็นคนเล่นเกมเด็กกระโปรงธรรมดาไงวะ คือถ้าเอาตรงถ้าแบบให้พูดปูมั้งแต่เมื่อก่อนก็คือ ผมเริ่มเล่นเกมอ่ะตั้งแต่เด็กมากๆก็คือสมัยแบบประถมต้นๆอย่างเงี้ย บ้านผมค่อนข้างมีตังค์เมื่อก่อนพ่อผมซื้อคอมให้ซื้อเพย์1ให้แล้วคือแบบหมู่บ้านที่ผมอยู่อ่ะมันไม่ได้แพงมากเมื่อก่อนแล้วคือเหมือนในโซนนั้นอ่ะ จะมีแค่2 บ้านที่มีเพย์1ก็คือเด็กมันจะมามุงตรงหน้าประตูแล้วคือ เรียกว่าอะไรมันเป็นประตูแบบมุงลวดปะมันเป็นประตูมุงลวดก็ง่ายเด็กมันจะมาเกาะอยู่ประมาณ7-8 คนน่ะแล้วดูผมเล่นเกมเพราะแม่บอกว่าอย่าให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านนะลูกให้เพื่อนเข้ามาได้อย่างเดียว เชื่อ แล้วคือมีเพื่อนอยู่ในห้องผม2-3 คนนั่งเล่นเพย์1ผมเล่นพวกล็อกแมนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กมันจะมาเกาะมุงลวดเลยแบบเชี่ยเพย์1ว่ะอยากเล่นบ้างพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบฟิลเหมือนร้านเกมอ่ะแต่นี่คือที่บ้านนะก็คือผมนั่งเล่นเกมตั้งแต่เด็ก
ก็เลยคิดว่าตัวเองเล่นเกมเยอะ แล้วเป็นคนที่เรียนรู้อะไรค่อนข้างไวเป็นคนที่เรียนรู้อะไรไวมากตั้งแต่เด็กแล้วคือแบบ อืม มันเห็นแป๊บๆหนึ่งก็จะวิเคราะห์แยกแยะอะไรพวกเนี้ยง่ายแล้วพอมาเล่นเกม มันก็เลยดูแบบดูเข้าใจทุกอย่างง่ายไงเวลาผมเล่นเกมใหม่ก็แบบอ๋อเกมนี้เล่นอย่างงี้เกมนี้เล่นอย่างงี้เหมือน thought process ก็คือจะดูตั้งแต่ต้นกลางแล้วก็ปลายแล้วก็แบบประเมินเอาเวลาผมคิดอะไรผมจะคิดประมาณนี้ใช่ไหม คนก็เลยบอกว่าผมอะเล่นเกมเก่งเพราะว่าถ้าเล่นเกมอะไรหรือเอาเกมอะไรมาให้แล้วบอกเฮ้ยผ่านอันนี้ให้หน่อยผ่านอันนั้นให้หน่อยก็จะผ่านง่ายเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ประถม อา แล้วก็ อืม มัธยมตอนมัธยมก็เล่นร้านเกมเพื่อนก็บอกว่าเชี่ยมึงเล่นโหดจังวะอยู่ดีกูเพิ่งมาเล่น2 วันมึงเก่งกว่ากูได้ไงอะไรประมาณเนี้ยตอนร้าน เรา เกมก็ เรา จะ รู้ ฟี สึ ล ก ค ไหม ล้ายๆอ ว่า ย่าง เรา นั้น เก่งกว่าคนทั่วไปหรือว่าเรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยคนอื่นมันก็พอๆกับเราแล้วก็สูสีแต่ว่าหรือว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยทำไมคนรอบตัวกูแม่งกระจอกจังวะเนี่ยมันเป็นความรู้สึกยังไงตอนเด็กๆอะที่เล่นเกมมา ตอนแรกๆอะไม่ตอนแรกๆอะไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่คือ พอเริ่มมัธยมอะเริ่มแอคแล้วแบบเชี่ยกูแม่งเล่นเกมเก่งว่ะเชี่ยคนอื่นแม่งมานั่งให้กูสอนหมดเลยทำไมกูต้องมานั่งสอนพวกแม่งวะทั้งๆที่แม่งเป็นเรื่องที่ควรรู้อยู่แล้วแล้วตอนนั้นก็คือเริ่มรู้แล้วว่ากูเก่งเพราะว่ามันมีเล่นดอทเหมือนเล่นดอทในห้องอะ อาๆ ก็คือ10 คนน่ะอา แล้วเมื่อก่อนมันจะมีคนหนึ่งเลยชอบเล่น Klinks แบบเล่นKlinks ทุกเกมแล้วคือโหดมากๆแล้วเมื่อก่อนคนเนี้ยแม่งเป็นแบบคนครองแบบใครอยู่คนเนี้ยอยู่ทีมใครคนนั้นแม่งชนะฟีลเหมือนพี่บ่วงอะ เชี่ แล้ว ย ผม ก็ ก็เพิ่งเริ่มเล่นดอท ค ใช่ไห ล้ายๆ ม พี่บวงเลยเนี่ย อย่างงั้นเลยแล้วพอผมไปเล่นได้สัปดาห์หนึ่งผมก็ชนะแล้วทุกคนบอกเชี่ยมึงเล่นสัปดาห์หนึ่งมึงตบไอ้นี่ได้ไงเนี่ยเหี้ยทั้งๆที่แม่งโหดสัสผมก็เลยแบบเชี่ยกูแม่งเก่งว่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากลองทำอะไรเกี่ยวกับเกมดูแล้วกันในอนาคตแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือค่อนข้างขี้เกียจเรียนมากแล้วก็ติดเกม อื อื ม ม ก็ติดเกมพอควรแล้วก็เลยโดนส่งไปอินเดีย อืม เป็นเหตุผลที่ แล้ว ทำให้ ตอน เราโดนส่งไปอินเดียปะเนี่ยเพราะว่าเราติดเกม หนึ่ เห ง รอ ในเหตุผลหนึ่งในเหตุผล หนึ่งใน ที่ต้องไป เหตุผล อินเดีย ติดเกมมาก ใช่ ความรู้สึกเหมือนพี่บวงตอนเด็กก็ฟีลประมาณนี้ป่ะพี่บวงตอนที่พี่บวงแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองมันกระเจียวสวยสัสเลยแบบโอ้โหถ้ากูนี่เป็นก็อดเลยนะพี่บวงเป็นอย่างนั้นไหมฟีลเดียวกันไหม ๆไม่แต่คือส่วนหนึ่งอะกูเข้าใจว่าดอทอะคือกูเริ่มเล่นก่อนคนอื่นไง อ่า อืม กูจำได้ว่ากูเริ่มเล่นดอทถ้ายุคเราอะนะ คือกูเริ่มเล่นตอนกูอายุ14ใช่ปะตอนม.2 คือกูจำได้ว่าตอนนั้นอะกูเข้าไปอะแม่งบางทีเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าคนออนไม่ถึง10 คน คือมันเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้เล่นจริง ๆ แต่ว่ากูก็ใช้เวลานานกว่าจะแบบเริ่มรู้เรื่องนึกออกใช่ไหม เพียงแต่ว่ากูเริ่มเล่นก่อน พอกูจำได้ว่ามันมาเริ่มดังตอนอยู่ม.4 ก็คือกูเริ่มเล่นม.2 กูเล่นมา2 ปีแล้วอะคือกูรู้หมดแล้วว่าสกิลไหนแม่งทำอะไรได้ไอเทมไหนแม่งทำอะไรได้ คนอื่นแม่งยังไม่รู้เลยว่าไอเชี่ยมึงผสมของกันยังไงวะ เพราะฉะนั้นน่ะคือเล่นยังไงมันก็ชนะนึกออกใช่ปะมันไม่เชิงว่าเราเล่นเก่งกว่าคนอื่น แล้วก็อาจจะกี้ที่ไฟบอกว่ามันจะมีคนหนึ่งเก่งๆที่ชอบเล่นโบนอ่ะไอเชี่ยคือแม่งเป็นตัวเดียวกับที่พี่เล่นเลย เฮ้ยใช่เหรอพี่ คือเวลาเล่นอ่ะ คนอื่นแม่งลัดช็อตดีนายไม่เป็นใช่ปะ อย่างนั้นเลยพี่ ถ้าสมมติว่าถ้าเราเป็นคนเดียวในห้องที่ลัดช็อตดีนายเป็นอ่ะกดโบนมาใช่ปะแล้วไม่ซื้ออะไรเลยไปยืนอยู่เลนกลางแล้วก็ลัดช็อตดีนาย10 นาทีแล้วซื้อดีวายแล้วก็ไปไล่ยิงคนอื่น2 ที 2 ทีตายแล้วไอ้เชี่ยมึงทำได้ไงวะแต่จริงๆมันเป็นแค่แบบเบสิกสกิลอ่ะที่คนอื่นมันไม่รู้ว่ามันทำได้แค่นั้น ใช่ ผมอยาก แต่ว่าต้องรู้ threshold ว่าตัวเองเก่งจริง ๆ ประมาณไหน พอเริ่มเล่นเกมไปเยอะแล้วเพราะว่าถ้าเกิดแบบพูดอย่างนั้นก็คือเราอยู่ในระดับเก่งกว่า beginner หน่อยยังไม่ intermediate ถูกไหมเราเก่งกว่าคนที่เล่นแบบเบสิกหมดแต่เราอาจจะไม่ได้เก่งจริงๆเก็ทไหม ใช่ มันต้องใช้เวลาสักพักถึงจะรู้ ตอนนั้นน่ะจำได้ว่าประมาณม.5 ม.6 อ่ะก็ฟอร์มทีมกับเพื่อนแล้วลองไปแข่งมันเลยทำให้เรารู้ไงว่าจริงๆคนที่เขาแบบว่าแข่งขันอยู่ในวงการอ่ะมันก็เป็นอีกระดับหนึ่งคือเราเล่นกับเพื่อนอ่ะเราเล่นในเน็ตมันก็ชนะบ้างแพ้บ้างอ่ะแต่ก็ชนะเยอะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้แข่งขันไม่ได้จริงจังเราก็จะไม่รู้เมตาว่าในแข่งเขาเล่นตัวอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยตอนนั้นวิเศษกลางเป็นเมตามั้งวิเศษกลางก็แบบออกฮาร์ดแล้วก็ออกเรเดียนแล้วก็คือทำอะไรแม่งไม่ได้แล้วแม่งก็ บินเผาไปเรื่อยเมื่อก่อนพี่บวงใช้ชื่อ ลึกๆเหมือนกัน พี่บวงใช้ชื่อ Killer List เมื่อก่อนอ่ะแต่พี่ไม่เคยได้ยินพี่บวงพูดถึง List เลยว่ะแล้วไอชื่อ Killer List พี่บวงมาจากไหน ตอนแรกกูเล่นลิชคือกูเล่นลิชอย่างเดียวเลยเมื่อก่อนอ่ะถ้าสมมติเล่นจริงจังนะกูจะเล่นลิชเลนกลางแล้วก็คือจำได้ว่าตอนไปแข่งอ่ะก็นั่นแหละไปแพ้ให้กับไอวิเศษแต่อันนั้นมันรอบลึกๆแล้วเหมือนกันนะคือมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเราก็พอสู้คนอื่นได้เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รู้เมตากูจำได้เลยว่าคนที่ทีมที่แพ้ชื่อว่าทีมระยำที่กูแพ้
เมื่อก่อนมันจะมีระยำมีแก๊งซิ่งมีอะไรก่อนที่ อ๋อ จะเป็นแบบ Beyond Godlight อ่ะเนี่ยโอ้งั้น ล้อ พี่ ฟ ไป รี ไกล แก๊ อง ยู่ ซิ่ นะ งพวกนั้นน่ะ ใช่ ก็คือเมื่อก่อนอ่ะ มันจะเล่นคอมแนวแบบเบิร์สกูเล่นลิชใช่ปะแล้วก็มีคนเล่นเวนฟูลสปิริตเมื่อก่อนเวนฟูลสปิริตสกิล1มันซันแรง อืม และอีกคนหนึ่งเล่น Shadow Shaman อีกคนหนึ่งเล่นเชคเกอร์แล้วก็คือแบบแผนคือง่ายๆ เข้าไปแบบสกิลใส่ตัวหนึ่งพร้อมกันปุ๊บให้มันตาย แล้วเมื่อเหลือ4-5ก็ชนะแล้วแต่ว่าพอไปเจอไอ้วิเศษแล้วเบิร์ดไม่ตายปุ๊บก็คือแบบไอ้เชี่ยพวกเราทำไงดีวะ สกิลหมด อะไรเหี้ย จะเป็นประมาณนั้น แล้วชื่อมิคาสะ ก็ ล่ะชื่อมิคาสะมาจากไหนฮะ อันนี้คิลเลอร์ลิสรู้แล้ว เอาจริงๆชื่อมิคาสะเนี่ยคือตอนนั้นผมเล่นดอทกลับมาไทยแล้วเล่นดอทได้ประมาณปีกว่าแล้วก็เริ่มแข่งแล้ว ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร แล้วคือตอนนั้น Attack on Titan แม่งมาใช่ไหมผมก็ดูผมก็ผมชอบแต่ยังไม่ได้ก๊อปชื่อนะ ก็คือมันมีเพื่อนผมที่อยู่ในเกมคนนึง มันก็บอกว่าไอ้เชี่ยกูจะตั้งชื่อนี้ว่ามึงตั้งชื่อมิคาสะเปล่าแบบเหมือนเป็นแก๊งเดียวกันอ่ะผมก็ตั้งชื่อเอเลนผมก็ตั้งชื่อมิคาสะแล้วก็ไปก๊อปรูปในเน็ตมาแปะในโปรไฟล์ดอทอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดอทมันเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ตลอดถูกไหมผมก็ใช้ชื่อมิคาสะนั้นอยู่ในเกม แล้วคราวนี้มันมีเหมือนห้องซ้อมแบบเหมือนคล้ายๆฟีลแบบสคริมหรือแบบไปเล่นล็อบบี้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าไปเล่นห้องนั้นเพราะเพื่อนชวนแล้วคนมันก็เรียกผมว่ามิคาสะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มีซ้อมทีมแล้วก็มีเริ่มไปแข่งนิดหน่อยผมก็เลยใช้ชื่อนั้นยาวเลยแค่นั้นเลยแล้วตอนเราเล่นเป็นโปรเพลเยอร์ตอนเด็กเนี่ยมันมาถึงจุดไหนที่มันเรียกว่ามันจะเป็นอาชีพแล้วเรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยอันนี้กูเอาเป็นอาชีพได้แล้ววะในตอนสมัยก่อนที่เริ่มเป็นโปรเพลเยอร์นะถ้าเอาจริงตอนแรกๆก็คือเหมือนแค่ไต่แรงก็แรงเยอะแล้วก็เริ่มทำทีมกับเพื่อนก็เริ่มสู้ได้ก็ได้ไปท็อป4ท็อป2อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจอทีมท็อป1สู้ไม่ได้เพราะว่าเขาที่1ประเทศแล้วเขาแบบมีแต่คนเก่งๆหัวกะทิรวมตัวเลยถูกไหมดอทก็ทีมทรัสคือถ้าเป็นคนปกติสู้ได้ยากมากเพราะว่ามันคือจุดสูงสุดของในประเทศแล้วก็ตอนที่ได้ที่2หรือที่3แล้วเนี่ยก็เริ่มคิดว่าเราจะเริ่มแบบตั้งใจจริงจังเพื่อจะสู้พวกนี้แล้วแบบมองดูลู่ทางในชีวิตต่อหรือเปล่าเพราะว่าในใจจริงๆส่วนใหญ่ผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากแบบเอาง่ายถ้าเกิดมี10คะแนนความขี้เกียจผมน่าอยู่ประมาณ9.5โอ้พอพี่บวกเลยแข่งกันได้อันนี้แต่ผมว่าความขี้เกียจมัน define ได้หลายแบบแต่ว่าถ้าพูดตรงๆถ้าแบบพี่บิ๊กรู้จักคนสัก100คนในชีวิตผมน่าจะเป็นอันดับที่สัก97-98ในชีวิตพี่ที่แบบขี้เกียจที่เหี้ยพี่ใกล้ๆพี่บวกผมบอกเลยเชื่ออยู่ใกล้พี่บวกแล้วพอผมขี้เกียจผมว่าแบบเหมือนอยากหาทางลัดคนขี้เกียจมันอยากหาทางลัดถูกไหมใช่ประสบความสำเร็จผมคิดว่าเชื่อถ้ากูเล่นเกมเก่งนะแล้วกูแบบพอหาลู่ทางอะไรได้แล้วแบบกูว่ากูก็ไม่ได้โง่ลองแบบเล่นเกมไปเรื่อยไหมเผื่อเป็นโปรเพลเยอร์ได้แล้วแบบลองเรียนไปด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำทั้งคู่มาดูแล้วสุดท้ายไม่เวิร์กเพราะว่าไม่ไปเรียนเลยแบบพอถึงเวลาเรียนแล้วแบบโอ้ง่วงไอ้เหี้ยโอ้กูขี้เกียจบางทีมันก็เป็นคาบที่ต้องเข้าก็เข้าไปแล้วก็แบบง่วงไม่อยากเรียนอะไรเงี้ยบางคาบก็เข้าไปมันก็เป็นวิชาที่ง่ายเกินก็แบบเบื่อก็ไปนั่งช่วยสอนเพื่อนแล้วก็อยากกลับบ้านเล่นเกมก็บางทีก็โดดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสุดท้ายมาถึงจุดหนึ่งก็เริ่มตัดสินใจว่าโอเคจะลองแข่งดูแบบลองใช้เวลาทบทวนอยู่ประมาณวันครึ่งว่าจะแข่งไหมเพราะว่ามันเป็นเหมือนจุดตัดสินหนทางชีวิตก็คือก็เลยเพราะคิดว่าเชื่อถ้ากูจะเรียนกูต้องเรียนถ้ากูจะเล่นเกมกูต้องเล่นเกมแล้วมึงก็ต้องทำให้เก่งด้วยก็ต้องประเมินตัวเองดีๆว่ามึงเก่งจริงไหมถ้าเก่งไม่จริงแล้วเป็นยังไงแล้วคำตอบเราหาให้ตัวเองยังไงพอเราถามคำถามนี้ก็คิดว่าก็พอได้ก็คิดว่าตัวเองสักประมาณ80เต็ม100ถ้า100คือแบบเก่งสุดของโลกนะผมคิดว่า80มันอาจจะลองอยู่ได้ก็เลยลองpursueแบบลองซ้อมทีมลองทำทีมนู่นนี่นั่นแล้วก็ลองแข่งไปต่ออันนี้คือตอนมหาลัย A-back ถูกไหมก็คือเวลาเราประเมินเราไม่ได้ประเมินกับเรากับสังคมรอบเราแต่เราประเมินกับโลกว่าไอ้เชี่ยโลกเราอยู่ตรงประมาณ80แล้วน่าจะพอทำมาหาแดกได้ไอ้เชี่ยเพราะว่าถ้ามองแบบเกมในณตอนนั้นเงินมันได้น้อยมากตอนนั้นผมมีทีมอยู่เขาให้เงินเดือนผมทีมละ 2,000 เดือนละ 2,000 ต่อคนต่อคนถ้าทั้งทีมเดือนละ400อยู่ไงพี่บอกแต่ก็2,000ตอนนั้นคือเยอะมากแล้วเพราะว่าเยอะสุดในไทยน่าจะคนละ 5,000 มาได้ 2,000 นี่คือแบบโอ้เชื่อดีใจมากได้ 2,000 แล้วคือแม่ก็บอกว่ามึงได้เงินเดือนละ 2,000 เนี่ยนะโอ้แล้วกูต้องให้มึงเท่าไหร่เนี่ยเรียน A-back เรียนนู่นนี่นั่นอีก
แล้วคือได้ อื ได้ ม เงินน้อย แล้วก็แบบก็ยังแบบเหมือนฝืนพยายามทำต่อ ก็โชคดีที่บ้านแบบมีค่อนข้างมีฐานะ เริ่ม อ่า เริ่ เขา มมี ดู ฐา แล นะ ได้ แล้ว อืม ใช่ เขา อื ก็พอดู ม แลได้ แต่ว่าก็มีช่วงบ่นอยู่ เพราะว่าช่วงนั้นไม่ได้ ที่บ้านไม่ได้สบายมาก อื อื ม ม ก็ แล้ว พาร์ต ก็ เรียน มี น่ะ ช่วงลำบากอยู่ พาร์ต เรียนเรา ก็ ทิ้ง เรเลียน ยเหรอ? มันก็มีไปมั่งไม่ไปมั่ง ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปถ้าพูดตรง ๆ อืม อืม ก็เหมือนพี่บแวตง ่ คล้าย ๆ กัน แต่ถ้าถามว่าเรื่องสอบอะมันไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าถ้าสอบจริงๆอะสอบได้ เอแต่บางอ วิชาเนี่ยคือมันไม่ให้เราไปสอบ เพราะว่าเราเข้า คลาส แม่งไม่พอ เออ อะไรอย่างเงี้ย มคัืน อเกร มั ด น แม่งชัดเลย แบบอังกฤษ แบบภาษาอังกฤษ หรือเลข อะไรอย่างเงี้ย แบบ Statistics อะ แม่ง A A A ที่เหลือแม่ง F F F คือแม่งไม่มี แทบไม่มีตรงกลางอะ เพราะว่าถ้า เอทำได้ก็อ ทำได้เลย ถ้าทำไม่ได้แม่งก็คือก็ไม่ไปด้ ทล่อยตก หรือไม่ได้ำ เกข้็าเรา คลาไส ม่ หรื ได้ อไม่ ทรู้ ำ เรื่เออง อ อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม มีความใกล้เคียงกับความเป็นพี่บวงมากเลย กับความเป็นคนที่หัวไว ผมพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งว่า มันเป็นลักษณะของคน type นี้ว่า หัวแม่งไว แม่งเรียนรู้เร็วมาก แต่ว่ามันเหมือนกับว่า มึงต้องแลกเลือดกับพระเจ้า ไอ้เหี้ย มึงได้ความขี้เกียจมาเป็นอีกด้านหนึ่งของหยินหยาง ไอ้เหี้ย แล้วแบบพี่บวงก็คือเปิดเรียนมา ก็คือโดดเต็มก่อน สมมุติว่าโดดได้ 6 ก็คือโดด 6 ก่อน แล้วที่เหลือก็คือไปเสี่ยงดวงเอา ถ้าเกิดว่าป่วยก็คือ ม. 2 ไอ้สัส ก็คือต้องไปรอลงเรียนใหม่ พี่บวงก็เป็นอย่างงี้ตลอด แล้วสุดท้าย เอา ไป ง่าย คือมหาลัยให้โควตามาใช่ไหม มึงให้โควตา เออ กู 6 กูก็โดด 6 มาดิ มึงรอให้โควตากูเยอะกว่านี้ กูก็โดดเยอะกว่านี้ ประมาณนี้ใช่ไหมพี่บวง? เอ เอ อ อ ใช่ อืม เป็น type เดียวกันนะ ซึ่งคนแบบนี้เนี่ย คือถ้าเกิดไม่ได้ความฉลาดนี่ชิบหายเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ใช่ มึงได้ความฉลาดมาเนี่ย มันก็คือใช้ตรงส่วนนี้ในการเอาตัวรอด ในการหาช่องทางลู่ทาง อะไรงี้ ชีวิตอะ แต่ว่าของพี่บวงเนี่ย เขา 6-7 ปีเปล่าวะ พี่บวงถึงจบอะ ยังไงกี่ปีนะ? 5 ปีมั้ง 5 ปีครึ่ง ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ พี่บวง 5 ปีครึ่ง ป เห ร ร ะมา อ? ณ ของไฟท์นี่ ประมาณ มันกินเวลาเราไปเยอะไหม? เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราตัดสินใจว่า กูจะเอาแรงกูไปลงกับการเป็น Pro Player เราเรียน พาร์ต เรียน ผ เราจบ เรียน ผมเรียน A-Back อยู่ ปีครึ่ง ไม่ถึง 2 เสียด้วยซ้ำ อืม ถึงเปล่า? น่าจะ 2 แล้วหลังจากนั้นก็แทบไม่ได้เข้า แล้วก็ปล่อยไปเลย ไม่ได้ไอ้นี่ต่อเลย อืม อืม ก็ตัดก็คือ สินใจว่าไปทางเล่นเกมเลย ไปสตรีมเมอใชร์่ เลย อ๋อ ใช่ ก็คือเหมือนลุงจีเหรอ? คือทิ้งเลย ใช่ ใช่ ก็อืช่างแม่ม งเลย เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบ ถ้าผมทำอะไรแล้วแบบไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองชอบ หรือแบบสนใจขนาดนั้น ผมแทบไม่สนเลย แบบบางคลาสเรียนอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมไปเรียนแล้วผมสนุกนะ แต่บางคลาสผมไปแล้วผมแบบ ผมคิดว่า ไอ้เหี้ย เราจะเรียนไอ้เหี้ยนี่ทำไมวะ? แบบบางทีแม่ง กูไม่รู้จะได้ใช้ในชีวิตหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอหันหลังมาดูอะ บางอันน่ะมันควรเรียนไว้ บางอันแม่งก็ไม่คิดว่า กูเรียนมากูจะได้ใช้ แบบผมคุยกับเพื่อนหลายคนที่ต่างประเทศอะ อืม อืม ผมกล้าพูดเลยว่า แบบเกิน 50% อะแม่งไม่ได้ใช้สิ่งที่ตัวเองเรียนมา แบอบา อาชีพแต่ละคนอะนะ อืม แต่คือ อืม ถ้าถามว่าเรียนไว้ก่อนได้อะมันดีกว่าไหม? ใช่ มันคือ อืม ตัวประกัน แบบว่าเรามีสกิลในตรงนี้ ๆ แต่ถ้าผมเป็นคนที่มองภาพแบบว่า ถ้าผมพัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ ไปอยู่ในจุดที่แบบมีคนต้องการเราแบบเรื่อย ๆ เพราะถ้าเราเก่งพออะนะ อเดืี๋ยวมัม นก็มีงานทำเอง ผมมองเป็นภาพอืม นั้นมากกว่า อืไม่ใช่แบม บว่าผมต้องเรียนไอ้จบปริญญาตรีเพื่อจะมีงานทำ มันไม่ใช่ภาพนั้น อืม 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 เฮ้ย นี่เป็นภาพที่มองต่างของคนต่างวัยไหม? เพราะว่าพี่บวงก็มีมุมมองคล้ายๆ ไฟท์ แต่สุดท้ายพี่บวงมันก็เอาจนจบไง อันนี้มันเป็นความต่าง หรือว่าไฟท์มองว่า มองย้อนกลับไป ถ้ามีโอกาสเราจะเคยถามตัวเองว่าแบบ หรือกูเล่นเกมไปด้วย แล้วกูเอาให้จบไปด้วย มันจะดีกว่าไหม? หรือว่ามันมี ออปชันไหน? ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอายุแบบ 30 กว่า แล้วย้อนกลับไปมอง 10 ปี ถ้าย้อนกลับไปได้ ถ้าเป็นตัวผมนะ อืม ผมก็คงไม่เรียนเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่น ผมคงแนะนำให้คนอื่นเรียน แต่กูไม่ทำนะ อ้าว! เพราะว่ากูรู้ว่ากูทำไปกูไม่สนุก ผมเป็นคนอย่างนั้นจริง ๆ แบบยิ่งเวลาเล่นเกมอะ แบบเล่นเกมเออ กับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมเล่นเกมแล้วผมรู้สึกแม่งไม่ใช่สิ่งที่กูชอบ หรือสิ่งที่กูสนใจอะไรขนาดนั้นน่ะ คือคนอื่นแม่งดูออกง่ายมาก แป๊บเดียวผมดีดตัวหนีไปแล้ว คืออืม มันจะเห็นชัดมาก อืม พี่บวงเป็นอย่างงี้ไหม? แลค้ววามก็ รู้สึกคล้าย ๆ กันไหม? อืม ของพี่บวงอะ คือจริง ๆ อะ กูเป็นคนเหมือนไฟท์ แต่ว่ากูว่าที่ต่างกันอาจจะเพราะว่าไฟท์เนี่ยแม่ไม่ว่าเปล่า? คือไม่เชิงไม่ว่า แต่ว่าไม่บังคับ ไม่ได้มีการทะเลาะ แม่อาจจะแบบ มึงอยากจะทำอะไรก็เรื่องของมึง อาจจะอารมณ์เอือมระอาไหม? มันเป็นแบบนั้นเปล่า? จริง ๆ เคยมีปัญหาเรื่องเรียนเนี่ย ตอนที่ออกมาจากมท. 1 ปี อืม ก็คือตอนที่ออกมาจากธรรมศาสตร์ เพราะตอนนั้นก็คือ ถ้าพูดตรง ๆ ตอนนั้นอาจจะเป็นข้ออ้าง ก็คือต้องเดินทางไกลมากจากบ้านผมไปธรรมศาสตร์ บ้านผมอยู่บางพลี อา ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แม่งอยู่แบบนู่นน่ะ แล้วผมต้องไปกลับทุกวัน อา อืก็คือ ม เอาตรง ๆ มันก็มีส่วนหนึ่งที่เหนื่อย แล้วก็ส่วนหนึ่งที่แบบ ไอ้เหี้ย กูขี้เกียจ ไม่อยากไปเรียนแล้ว กูอยากเล่นเกม อืม มันก็แบอืบครึ่ง ม ๆ ถูกไหม? แต่ว่าเอาจริงแบบ
เรียกว่าไงคือ Final Decision จริงๆอะคือคือแพรเป็นคนเหมือนขีดเส้นตายว่า เอ้ย เธอลองทำสตรีม หรือว่าลองแบบไลฟ์ให้คนดูไหมแล้วเพราะแพรเคยแบบเหมือนไลฟ์สตรีมมาก่อนก่อนที่ผมจะเริ่มสตรีมนะ แพรก็บอกว่าเราให้เวลาตัวเองดู6 เดือน ถ้า6 เดือนเนี่ยทำแล้วมันดูเป็นรูปเป็นร่างดูพอไปต่อได้อะไรเงี้ย เธอไม่ต้องเรียนก็ได้ เธอตัดสินใจตัดเรื่องเรียนไปไหมอ่า อ่ะก็คุยกันอย่างนั้น ก็ทำไปเริ่มมา2-3 เดือนแรก ช่วงนั้นเหมือน Twitch มันมีสัญญาเลยถูกไหม ก็ได้สัญญาตั้งแต่ประมาณ 2-3 เดือนแรกเลย มันก็เลยดูพอแบบมีอินคัมเข้ามา แล้วคือเกมที่ผมเล่นอ่ะ มันตอนนั้นมันกระแสมันกำลังดีเลยแบบโอ้โหเงินรางวัลเยอะที่สุดในโลกอะไรเงี้ยมันดูแบบดูรุ่งอ่ะ แล้วคือผมก็เล่นเก่ง แล้วผมเป็นคนที่รู้ภาษาอังกฤษ ผมเป็นคนเฟรนลี่ ผมเป็นคนค่อนข้างเฟรนลี่ ถ้าเกิดไม่รู้นะ ผมเป็นคนแบบคุยกับใครก็ได้ แล้วก็ตอบคำถามตลอด ถ้าไม่ปัญญาอ่อนนะก็คุยได้เสมอ แล้วก็ผมชอบเสือกเรื่องชาวบ้านแบบเรียกว่าไงอ่ะ คือคนไทยอ่ะเนาะแบบเมื่อก่อนมันจะมีกลุ่มถามคำถามโดต้าอย่างเงี้ยแบบแล้วก็มีโดนทูดราม่าเวลามีคนถามอะไรถ้าผมว่างหรือผมอัลติเนทแท็บไปเจอผมก็ไปนั่งตอบคำถามเขานั่งคุยกับคน แล้วคือแล้วคือผมเป็นคนที่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนโน้ตฮาวตั้งแต่ต้นยันจบรู้ว่าเกมไม่ต้องเล่นอย่างนี้ตัวไม่ต้องอย่างนี้แบบทุกตัว เพราะฉะนั้นมีอะไรผมก็ไปตอบคนแม่งก็เลยรู้จักผมจากในนั้นว่าในกลุ่มแบบว่าไอ้เหี้ยเนี่ยถ้ามึงถามคำถามไอ้เหี้ยนี่มันมาตอบเว้ยแบบแล้วคือ MR แม่งเยอะมึงเถียงแม่งไม่ได้เพราะว่าตอนนั้น MR เยอะสุดในเกมมัน 7,200 มั้ง 7,100 ผมประมาณ 6,400 คนไทยปกติมัน 3-4,000 ไงก็ถ้าเกิดมีใครบอกว่าไอ้เหี้ยนี่พูดไม่จริงบอกกู MR เยอะกว่ามึงไม่ต้องมาสอนกู โอ้เชี่ มัน ย ประมาณนี้เลย ใช่เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีคนบอกว่าเอ้ยอันนี้ไม่จริงครับ อันนี้ไม่จริงครับ ผมก็จะถามว่า อันนี้คุณ MR เท่าไหร่ครับ คุณถึงจะมาสอนผม โอ้ ผม6,400 ครับคุณมี 2-3,000 คุณจะมาสอนผมได้ยังไง พี่บวงเท่าไหร่นะพี่บวง ผมบัว5,000 กว่า 5,500 มั้งสูงสุด เชี่ยอะไรพี่บวงยังไม่ถึง6,000มิคาซายมันโหดสัตว์เลยวะ ไม่แต่อันนี้คือนานมากนะมันตั้งแต่แบบยุค MR มาแรกๆ 6,400 นี่คือเยอะสัตว์เลยพี่ เพราะใน Leaderboard อะคนไทยแม่งมีอยู่ประมาณ 20 คนแล้วคือแบบเยอะสุดแม่งก็คือ 6,700 อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมอยู่ตรงแถวๆนั้นมันก็คือเอาง่ายถ้ากูตอบคำถามในกลุ่มมึงไม่มีสิทธิ์เถียงกูถ้าไม่ใช่โปรเพลเยอร์จริง เชี่ ๆผมก็อาศัยจาก ย จุดนั้นแล้วก็เริ่มทำเพจตอนแรกเป็นเพจถามตอบปัญหาโดต้าโดยเฉพาะชื่อ Ask More Dog Ask More Dog ถามหมา ก็คือมึงอ่ะเป็นหมาแล้วมึงก็ถามอยู่นั่นอ่ะ อ๋อหมาถามอีกเนี่ยมึงถามไปเลยมึงมีอะไรอยากถามแล้วก็มีอะไรก็คนก็จะมาถามผมก็ตอบแล้วก็เริ่มสตรีมไปด้วย นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้ามาในวงการสตรีมเล่นเกมคือไม่ได้เป็นแค่โปรเพลเยอร์แล้วแต่ว่าเรามาอยู่หน้ากล้องเอนเตอร์เทนคนด้วยเล่นแบบ2 อย่างควบคู่กันไปใช่ผมอยากทราบพาร์ทนี้พาร์ทที่พี่บวงกับไฟเนี่ยเคยปะทะคารมกันเรื่องว่าใครโปรกว่าใครในเรื่องของ .A ตอนเหตุการณ์มันเป็นยังไงความรู้สึกพี่บวงเคยเล่าเกิดมานิดนึงแต่ว่าไฟจำได้ไหมนะหน้าเรางงๆนะผมจำได้มันไม่เชิงปะทะคารมว่าเก่งหรือไม่เก่ง แต่ผมเคยบ่นพี่บวงเพราะพี่บวงเวลาไม่ได้เล่นแครี่จะเล่นเวทคิงฟาร์มป่า เพราะว่าเวทคิงเมื่อก่อนมันฟาร์มป่ามันตีติดคีย์คือคีย์แม่งตายเลยแต่ว่าเวลามีคนฟาร์มป่าแม่งจะไม่มีซัพพอร์ตและแครี่แม่งยืนคนเดียวแม่งจะโดนยำตีนแล้วผมก็เคยถามพี่บวงว่าพี่บวงพี่ไม่เล่นไอ้เวทคิงฟาร์มป่านี่ไม่ได้ผมเป็นคนที่แบบชอบเล่นแบบตามแบบแพทเทิร์นธรรมดาไงแบบมีตำแหน่งอะไรปกติอย่างเงี้ยเล่นแบบตามเกมปกติแบบสไตล์พี่บวงมันเหมือนโยนเกมไงเพราะว่ามึงมาฟาร์มป่าแล้วคนอื่นแม่งลำบากพี่บวงไอ้เด็กเหี้ยแล้วผมก็เลยคอนฟรอนต์พี่บวงตรงว่าพี่เลิกเล่นไอ้เบรคิงฟาร์มป่านี่ได้พี่บวงก็บอกแต่พี่ชอบอ่ะก็พี่บวงก็แบบเชิงปัดเพราะว่าตอนนั้นเริ่มเป็นเพื่อนกันแล้วแต่ท้าคารมมันตรงๆได้ป่ะพี่ประมาณนี้ป่ะประมาณนี้พี่บวงใช่ประมาณนั้นไม่ได้แบบว่ามีแบบฉุนเฉียวไม่พอใจท้า1-1กับกูเปล่าเลนกลางอะไรเงี้ยไม่มีเหรอฟีลประมาณนั้นอ่ะมันไม่ได้ทะเลาะกันแบบนั้นอ่ะแต่ว่าเคย1-1กับไฟอยู่ใช่ป่ะวะใช่มันมีทัวร์แบบขำๆแล้วลองทัวร์ขำๆแล้วเป็นไงพี่บวงให้พี่บวงในมุมของพี่บวงก็ได้คือผมอ่ะมองพี่บวงเล่นเกมเก่งกว่าผมเยอะแล้วแต่พอพี่บวงเจอมิคาสาเนี่ยเป็นยังไงครับพี่บวงฝีมือมิคาสาเนี่ยโหดไม่โหดอะไรยังไงคือผมว่าจุดเด่นของไฟท์มันคือการสื่อสารเว้ย .A มันเป็นเกมเล่นเป็นทีมใช่ไหมต่อให้บางทีมึงเล่นคนเดียวเก่งแค่ไหนแต่ว่าถ้ามึงสื่อสารไม่เก่งมันก็แพ้ถ้าสมมุติว่าอยู่ใน MMR ต่ำๆคนเดียวมันอาจจะแบกได้แต่ว่าถ้าสมมุติมึงไปเล่นแบบ
MMR สูงๆอ่ะทุกคนมันเป็นงานกันหมดเพราะฉะนั้นวัดกัน ใช่ ที่ว่าทีมไหนอ่ะมันสามารถสื่อสารกันได้ดีกว่า ซึ่งผมว่าจุดเด่นของไฟท์อ่ะเป็นเรื่องนี้ที่แบบว่าไฟท์สามารถบอกได้ว่าให้ใครทำอะไรบ้างเพื่อให้ทีมชนะอะไรแบบเนี้ยโอ เห เค มือนกับบางทีคนมันแบบต่างคนต่างเล่นมันต่างคนต่างโฟกัสหน้าที่ของตัวเองอยู่ แต่ว่าไฟท์จะพูดมาประโยคนึงว่าแบบเฮ้ยเกมนี้นะ ในฐานะของทีมเนี่ยเราต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะชนะ แล้วทุกคนมันก็จะโอเคกูเก็ตแล้วว่ากูไม่ได้ดูแลแค่หน้าที่ของกูอย่างเดียวนะกูต้องทำยังไงเพื่อที่จะร่วมมือกับคนอื่น ให้แบบว่าทีมมันชนะมันจะเป็นแบบนั้น คือไม่ใช่ว่าฝีมือส่วนตัวไม่เก่งนะแต่กูว่าที่โดดเด่นคือตรงนี้ ตรงนั้นคือส่วนที่พี่บวงไม่มีคือพี่บวงจะเป็นแบบว่าสายโซโล่เดี่ยวเพราะว่ากูไม่รู้จะคอมมูนิเคทกับคนเยอะๆไงกูไม่อยากมีปัญหากูแบบอยู่ในเลนของกูอย่างนั้นนั่นคือพี่บวง ใช่มันเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือกูไม่เห็นภาพใหญ่ด้วย คือคนในทีมอ่ะ ใช่ เมื่อก่อนตอนที่เล่นกันอ่ะมันจะมีปัญหานี่เหมือนกันก็คือ แต่ละคนอ่ะมันก็จะมีในหัวตัวเองว่าต้องทำยังไงทีมถึงจะชนะ แต่ว่ามันไม่มีใครที่เห็นภาพใหญ่นึกออกป่ะนอกจากไฟท์คือกูก็อาจจะมองในฐานะแครี่ว่าแบบเฮ้ยเชี่ยกูต้องทำแบบนี้นะ เพื่อที่จะชนะ หรือว่าแทนเล่นซับใช่ป่ะแทนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันต้องทำแบบนี้นะเพื่อที่จะชนะ แต่ว่ากูกับแทนอ่ะมองคนละมุม แต่ว่าพอไฟท์มามองภาพใหญ่ไฟท์ก็จะบอกว่าแบบพวกมึงอ่ะไม่ใช่ทั้งคู่ พวกมึงต้องฟังกูมันต้องทำแบบนี้ ภาพมันจะเป็นแบบนั้น อ๋อคือได้สกิลของเหมือนแบบว่า Bird Eye View ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น ต้องพี่ แล้วถ้าเกิดเป็นสกิลแบบว่าเหมือนกับดวลคาวบอย1-1แบบตื้อแนวอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าสูสีกันไหมพอวัดพอวาก็ได้ไหมถามไฟก็ได้ว่าพี่บวงเป็นยังไง ถ้าเอาตรงๆนะ ผมเคยพูดตอนพี่เป็นโปรเพลเยอร์อยู่ช่วงหนึ่ง ถ้ามองสกิลเพย์ผมจริงๆอะแบบตอนอยู่ในวงการนะสกิลเพย์ผมไม่ได้ดีกว่าคนอื่นเยอะเลย แต่ว่าผมอาศัยที่ผมรู้เยอะกว่าแบบแล้วก็การสื่อสารดีกว่า แล้วก็รู้ว่าควรทำไงถึงจะชนะ ไอตอนที่ผมแข่งอยู่พักหนึ่งผมก็เลยคิดว่าเชี่ยจริงๆกูไม่ได้อยากแข่งขนาดนั้นกูอาจจะอยากไปเป็นโค้ชมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ทำสักที เชี่ยนั่นคือ เลย สาเห คิด ตุ อยู่พักหนึ่งเพราะถ้าเกิด คือ พูดตรงๆอะถ้าเกิดดวลอะแบบสมมติว่าโปรเพลเยอร์มันประมาณ9 คะแนนถูกไหมผมเคยบอกว่าผมประมาณ8ใช่ไหมผมว่าผมอะคิวเพอาจจะไม่ถึงโปรเพลเยอร์จะได้ซ้ำพอแบบเล่นแบบจริงจังเวอร์เพราะผมอะเป็นคนที่เรียนรู้ไวแต่ว่าไม่ค่อยสุด แต่ว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆคือปุ๊บแป๊บเดียวได้ประมาณ8เกือบตลอดแต่ว่าจะไม่ค่อยไปถึง10ถ้าคิดภาพมองดวงกับพี่บวงนะก็สมมติว่าพี่บวงไม่ใช่โปรเพลเยอร์ใช่ไหมพี่บวงจะประมาณ7.5อะไรอย่างเงี้ยแล้วผม8มันก็อาจจะดีกว่าถูกไหมแต่ถ้าเกิดแบบเกมอื่นอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่ดอทเนี่ยพี่บวงน่าจะสกิลเพย์ดีกว่าผมอีกถ้าพูดตรงๆเพราะผมแค่เรียนรู้ไว ใช่ แต่ว่าสำหรับดอทอะคือถ้าไปถึงจุดหนึ่งอะมึงจะรู้เลยว่า บางทีแค่มึงรู้ว่าต้องทำอะไรแม่งก็ชนะแล้วอะบางทีมันไม่ได้วัดกันที่สกิลเพย์แล้วซึ่งไฟอะมันจะมีตรงนี้เยอะมาก บางทีแบบคนอื่นแม่งเล่นกันอยู่ไฟมาบอกเอ้ยมึงทำงี้ดิแล้วคนอื่นมันจะแบบเฮ้ยเชี่ยมันทำงี้ได้ด้วยเหรอวะแล้วก็ลองไปทำแล้วมันก็ชนะ มันคือคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้มันเป็นแค่คนที่รู้กับคนที่ไม่รู้อ่ะเพราะว่าทุกคนมันทำเหมือนกันได้หมดทุกคนมันล้านช็อตคีปมันดีนายคีปได้มันล็อกเลนได้มันรู้ว่าต้องไปปักวอร์ดตรงไหนแต่ว่ามันไม่รู้ว่าแผนคืออะไรนะตอนเนี้ยคือมึงต้องไปคุมโลชานมึงต้องไปโยกเลนมึงต้องแบบว่าไปแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนั้นมากกว่าเชียแล้วคนอื่นถ้าเกิดว่าอันนี้วิจารณ์พี่บวงแล้วเพราะว่าในคอเย็นเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้ตามแก๊งคอเย็นทั้งหมดนะมันก็มีสมาชิกหลักๆ 6-7 คนโดยประมาณผมไม่แน่ใจว่ามันนับใครบ้างตอนนี้แต่ว่าเอาตัวหลักๆเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เล่นเกมกับทุกคนแล้วซึ่งผมก็ต้องชมว่าคอเย็นเนี่ยส่วนใหญ่เล่นเกมเก่งกันหมดเลยคือมันเป็นเกมเมอร์โดยสายเลือดมีแค่น้องว่านคนเดียวแล้วมันที่คล้ายๆกูอ่ะคือเล่นเกมเอาความสนุกอ่ะน้องว่านนี่เราก็โอเคเก็บแล้วไม่นับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวไฟมิคาสะลุงจีไอ้ชื่อลุงจีเล่นเกมเก่งไอ้เหี้ยคือผมว่าเกมเพลย์เขาดีมากถ้าไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นคนแปลเก่งหรือว่าอะไรเงี้ยคือลุงจีผมว่าเป็นคนที่มีสกิลการเล่นเกมไม่ธรรมดาโดยเฉพาะตอนที่เราเล่น .A กันล่าสุดแต่ว่าผมไม่ได้ไลฟ์นะคือจังหวะลุงจีเล่นอินิกมาเขาแบบแบล็คโฮแล้วก็แบบ2 ทีอะคือแบบเปลี่ยนเกมอะกูแบบโหเหี้ยลุงจีไม่ธรรมดาว่ะช็อตแต่ละช็อตไอทุกคนในไอเนี่ยในดอทอะมีแค่ว่านคนเดียวที่ MMR น้อยกว่ากูคนอื่น MMR เยอะกว่ากูหมดเชี่ยจริงเลยอะเยอะกว่าทุกคนไอ้เชี่ย MMR น้อยสุดในกลุ่มแทนนี่ก็เล่นเก่งลุงจีก็เล่นเก่งพี่กิฟต์ทาคูสก็เล่นเกมเก่งคือมันเล่นเกมเก่งหมดเลยอันนี้ถามในมุมของมิคาสะภาพใหญ่แล้วกันวิจารณ์การเล่นเกมของแต่ละคนในคอเย็นหน่อยเดี๋ยวผม define ทุกคนให้แบบเอาเรียงตัวเลยเอาไนท์ก่อนนะไนท์ลุงจีไนท์เป็นคนที่เล่นเกมเก่งถ้ามีเวลาเป็น slow learner
เหร เอา อ ง่ายคือถ้าเป็นปกติไนท์จะเป็นประมาณแบบ 6.5 7 คะแนน แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆมันจะคะแนนมันจะขึ้นมาเรื่อยๆจะไปถึง 8 ถึง 9 ได้ อ๋อ อันนี้คือไน เป็น ท์นะ เป็นจูเลือด มันคือฟีลอย่างนั้น อา คืออาจจะต้องเรียนรู้ก่อน อาจจะแบบมาเล่นเลยแบบอาจจะยังไม่เก่งเลยแบบอ๋อถ้าอย่างงี้ต้องทำอย่างงี้ถ้าอย่างงี้ต้องทำอย่างงี้ อืม ไนท์จะเป็นเหมือน slow learner อืม พี่กิฟต์จะเป็นคล้ายผม พี่กิฟต์จะเป็นพวกแบบหมกมุ่น พี่กิฟต์ถามว่าเล่นเกมเก่งไหม ผมว่ากลางค่อนดีไม่ได้เก่งเลย แต่พี่กิฟต์เป็นคนหมกมุ่น พี่กิฟต์จะลง detail ไปที่ข้อมูลส่วนใหญ่ อืม พี่กิฟต์จะลง detail ไปที่ข้อมูล ถ้าไนท์เริ่มมาประมาณ 7 แล้วไปถึง 9 ได้ใช่ไหม พี่กิฟต์อะช้ากว่า พี่กิฟต์จะเริ่มมาประมาณ 6.5 อืม แต่ว่าพี่กิฟต์อะกราฟอะจะเร็วกว่าไนท์ก็คือมันจะหมกมุ่นแล้วมันจะรู้เยอะขึ้นเรื่อยๆ มันจะเลิร์นเร็วกว่าไนท์ อืม ถ้าเป็นพี่บ่วงก็จะประมาณ ถ้าไนท์เริ่มมา 7 พี่บ่วงจะเริ่มมาจะประมาณ 8.5 เลยคือแบบไอ้เชี่ย เกมเพลย์ แป๊ ดี บ เล เดีย ยว เร็วมาก เนี่ยพวกกูเล่นเป็นแล้ว พวกน้องๆแม่งก็เท่านี้นี่หว่า ไอ้ สู้กู เชี่ ไม่ ย ไหวหรอก โอ้โฮสั อะ ต ไร ว์ อย่างเงี้ย แล้วก็ อา แล้วก็นั่งสอนเชิงคนอื่น แล้วก็บุลลีคนอื่นในเกม Minecraft อะไรอย่างเงี้ย พี่บ่วงจะเล่นเป็นเร็วมาก เฮ้ย วง พี่ เร็ บ่ว ว งคือ เหี้ย fast learner เออ ใช่ พี่บ่วง fast learner เลย แต่ว่าถ้าถามว่า flaw ของพี่บ่วงมีอะไร ก็คืออาจจะแบบอย่างคล้ายๆผม ก็คืออาจจะไม่ถึงจุดสูงสุดได้ เพราะแบบบางทีก็แบบจะติดอยู่กับความคิดแบบเดิมๆ ว่าถ้าเริ่มมาทำอย่างงี้ก็จะทำอย่างงี้เรื่อยๆ อาจจะไม่ได้ บางทีต้องเรียนรู้สิ่งใหม่แบบเฮียกูขี้เกียจว่ะกูทำแบบเดิมของกูเนี่ยแหละ ประมาณนี้ อ๋อ คือเหมือนกับว่าเรามีวิชาของเราอยู่แล้ว แล้วก็เราก็มั่นใจความรู้สึกของเราอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันจะต้องมีปรับปรุงอะไรอะมันยากมากที่มันจะแบบไอ้เชี่ยกูทำแบบนี้ก็ได้กูฟังคนนี้ก็ได้อันนี้ตรงนี้เป็นจุดยากของคนอีโกสูงประมาณนี้ ใช่ เอาจริงคือพี่ ใช่ บ่วงอะทำได้ แต่บางทีไม่ได้อยากทำ แล้วแบบเล่นของกูแบบเดิมไปแหละไอ้สัตว์ เออ อันนี้เก่งกูก็ขี้เกียจท อา ำ แล้วก็แทนอะเมื่อก่อนเป็น Pro Player Dot แทนเป็น Pro Player Dot มาก่อน แต่ว่าแทนอะจะฟีลคล้ายๆไนท์ก็คือจะ slow learner แต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าแทนไม่เอนจอยอะกราฟแม่ง stuck เลยแบบเหี้ยเกมแม่งไม่สนุกเลยว่ะเฮ้ยกูไม่อยากเล่นแล้วอะแบบไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้วดีกว่า แล้วกราฟมันอยู่อย่างนั้นเลย อืม แต่ถ้าเกิดมันชอบนะเชี่ยเกมนี้สนุกว่ะแม่งเล่นยาวเลย แล้วมันก็เก่งเร็วด้วย แต่ ทำได้ อาจจะ ดี แบบ อาจจะทำได้ดี แต่ว่าไม่ได้เรียนรู้เร็วเท่าคนอื่น แต่ว่ามันต้องชอบก่อน ต้องมีจุดสปาร์กก่อนว่าเฮ้ยกูชอบเกมนี้ว่ะ แล้วกูจะเริ่มเรียนรู้ ไม่งั้นแม่งก็แบบไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยวันเดียวกูไป แล้ว ประมาณนี้ ไฟท์มีมุมมองอยากจะเป็นโค้ชหรือว่าอยากจะเป็นคนคุมทีมเนี่ย ไม่เคยคิดอยากจะจัด5คนนี้ไปเหรอทำไมถึงไม่มีไอเดียนี้หรือเคยมีไอเดียแต่รู้สึกว่าไอ้เชี่ยทีมนี้คุยยากไปไม่ได้หรือยังไงปัญหามันอยู่ตรงไหนกับไอ้5คนนี้เพราะว่าทุกคนเล่นเกมเก่งหมดเลย หมายถึงในคอเย็นอะนะ นี่ไงไฟ หมายถึง ท์ รวมทีมอะนะ ไฟท์พี่บ่วงลุงจีแทนที่คาคูสเนี่ยคือจริงๆแล้วมันสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ไหมไม่เคยมีไอเดียนี้เลยเหรอหรือว่าเนี่ยประมาณไหน มันถ้ามองแบบ realistic มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว เพราะ ใช่ การที่จะอยู่ในทีมเดียวกันได้เนี่ย ต้องมีเป้าหมายเดียวกัน หรือใกล้กันมากๆ สมมุติว่ามีไนท์พี่กิฟต์แทนพี่บ่วงแล้วเล่นเกมอย่างเงี้ย คิดว่าเป้าหมายของแต่ละคนคืออะไร บางคนก็บอกแค่อยากเก่งขึ้น อยาก บาง เอา ค ช น นะ อาจจะบอกอยากไประดับโลก บางคนบอกว่ากูแค่อยากเก่งกว่าไอ้เหี้ยแทน มันจะได้ไม่เหยียดหยาม กู ไอ้พี่บ่วงก็อาจจะแบบกูจะได้เก่งกูจะได้มาเหยียดหยามน้องๆแต่ละคนเป้าหมายไม่เหมือนกัน เออ ใช่ แต่ถ้าในโลกของ e-sport อะเป้าหมายต้องใกล้กันก่อน ถึงจะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันจะมีบางคนขี้เกียจบางเวลา บางคนขี้เกียจบางคนขยัน แล้วพอมันไม่เท่ากันน่ะ มันจะเริ่มตีกัน แล้วทีมจะอยู่ได้ไม่นาน สุดท้ายมันก็จะบึ้ม แล้วอันนี้เราย้อนกลับไปตอนที่Pro Player Fight เข้ามาโลกสตรีมแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็ยังอยากจะเป็น Pro Player อยู่คือเรายังอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วก็เอาชนะ แล้วตอนที่เราเริ่มฝึกเริ่มซ้อมเป็นสมาชิกของทีมเนี่ยแล้วไปเจอตัวเก่งๆเนี่ยพอเขาทำลายอีโก้เราเนี่ยมันเปลี่ยนความรู้สึกเราฟีลตอนนั้นมันเป็นยังไงว่าไอ้เชี่ยหรือว่ากูเป็นที่หนึ่งไม่ได้วะกูต้องแบบฉีกไปทางอื่นนะว่ากูไปเป็นโค้ชแทนหรือกูไปเป็นสตรีมเมอร์ธรรมดาแทนไอ้จุดจากที่ว่าความฝันอยากจะไปเป็นโปรเพลเยอร์มันหักลงตอนไหนความรู้สึกเป็นยังไง คือเอาจริงๆอะไอตอนที่เจอทีมที่1แล้วแพ้อะอย่างที่บอกผมเป็นคนเรียลลิสติกเนาะเวลาแพ้อะมันจะมาดูว่าเราแพ้เพราะอะไร มันจะมอง2อย่างก็คือ1มึงอ่อนกว่ามันไหมหรือ2มึงไม่ได้รู้เท่ามัน ถ้ามึงอ่อนกว่ามึงต้องไปฝึกเรื่องสกิลเพลย์เพิ่ม อืม ถ้ามึงไม่ได้รู้เท่ามันก็แสดงว่ากัปตันดิฟกัปตันอาจจะสั่งแผนไม่ดีหรือดราฟไม่ดีหรืออย่างอื่นไม่ดี ต้องแยกก่อน เวลามีปัญหาเนี่ย ต้องรู้จริงๆว่าปัญหาคืออะไรไม่ใช่บอกว่าแพ้เพราะว่าไอ้แค่ทีมเราอ่อนกว่าแค่นั้นใครๆก็พูดได้เพราะมึงแพ้นี่ถูกไหม อืม เวลาจะแก้ปัญหาต้องรู้เพนพอยต์
แล้วก็แยกมันออกมาว่าตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างตอนเลนเราแพ้เพราะอะไร เพราะว่ามึงทำผิดเหรอถ้าเป็น human error ก็มึงก็ไปแก้เอง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่รู้แล้วเราเล่นผิดแบบ ก็ต้องมานั่งแก้ทีละอย่าง ซึ่งผมจะเป็นคนมองอะไรอย่างนี้ ตอนที่แพ้ทีมที่หนึ่งถ้าพูดตรงๆก็คือสกิลเพย์เริ่มสูสีแล้ว แต่ว่าแผนเขาดีกว่า และเขารู้เยอะกว่า แล้วเราประสบการณ์น้อยกว่า เลยสู้ไม่ค่อยได้ก็เริ่มรู้แล้วว่าอาจจะต้องศึกษาต่อแล้วคือตอนนั้นมันยังอายุน้อยกันอยู่ มันไม่มีโค้ชไม่มีอะไรอย่างนั้นต้องทำกันเองถูกไหม เล่นกันเอง แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถอดใจ เพราะยังคิดว่าถ้าเล่นไปน่าจะสู้ได้ไม่งั้นหรือยังอยู่ในวงการต่อได้เก็ตใช่ไหมแต่ที่เริ่มหยุดเป็นโปรเพลเยอร์คือมันมีช่วงที่เหมือนเริ่มไปแข่งต่างประเทศ ตอนนั้นผมได้ไปแข่งที่สิงคโปร์กับทีมที่ผมสนิทมากไปแข่งทัวร์ AS มันคือทัวร์ของ AS PVP ได้ไปแข่งที่สิงคโปร์แล้วทุกคนในทีมตอนนั้นก็คือค่อนข้างสนิทมาก แต่ว่าสุดท้ายหลังจากที่แพ้ไอ้ทัวร์นั้นใช่ไหมก็คือมันก็ได้มีการเปลี่ยนเพลเยอร์นู่นนี่นั่นแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สนิทเหมือนเดิมแล้วคือ ถ้าดูคนอื่นในวงการแบบตอนนั้นก็แข่งมาประมาณ3-4-5 ปีแล้วก็แข่งมานานแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดจบทีมนี้ไปผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้อยากแข่งต่อแล้วมันไม่ได้มีคนที่สนิทใจหรือว่ามันมีคนที่แบบสกิลเพย์ดีเวอร์แล้วแบบอยากไปกับเราเหมือนเมื่อก่อน มันมีแค่คน2 คนที่ยังดูอยากไปต่อแล้วคือ ตอนนั้นก็เลยแบบตัดสินใจก็สตรีมยาวไปเลยแล้วก็แข่งน้อยลงทีมแยกย้ายไม่ได้เป็นจากตัวเราแต่ว่ามันไม่เจอทีมที่ดีเหมือนกับว่าคนที่มันชอบเล่นดนตรีแต่ว่าวงมันแตกเขาก็ไปแยกย้ายกันไปมีลูกมีเต้าไปเรียนหนังสืออะไรกันมันก็เลยแบบไม่ได้ต่อความฝัน แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าเป็นคนทิ้งไปอะไรประมาณนี้เอาฟิลถ้าเป็นตัวเลขนะตอนผมเริ่มแข่งผมอาจจะประมาณสัก65 คะแนนถูกไหมแล้วตอนผมก่อนเลิกแข่งผมอาจจะเก่งขึ้นมาถึงประมาณ80แล้วแต่ว่า90คือโปรเพลเยอร์ระดับโลกแบบโลกเลยนะแบบในระดับท็อปทีจริงๆแล้วโดตา2ไม่มีคนโหดเยอะมากเพราะคนเล่นเยอะ ก็คือเราเก่งขึ้นมาแล้ว แต่มันอาจจะยังเก่งไม่พอสำหรับระดับโลก และเราจะต้อง sacrifice อีกเท่าไหร่กว่าเราจะไปถึงตรงนั้นเราต้องเลือกถูกไหมผมก็เลือกคิดว่าเราแข่งมานานขนาดเนี้ยแล้ว growth rate เรายังดีไม่พอที่จะไปตรงนั้นได้ มันอาจจะเสียเวลาหรือเปล่าแล้วคือพอมาดูจริงๆวงการ e-sport มันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นมันมีความเครียดความกดดันตอนแข่งแบบการเมืองเบื้องหลังวงการดำมืดโอ้โหมันมีเยอะมากเอาตรงคือข้างหน้ามันดูดีข้างหน้ามันดูดีมากการแข่งเกมเนี่ยแต่จริงๆมันมีอะไรน่ากลัวกว่านั้นเยอะทั้งการรับความกดดันอันนี้ผมเป็นคนที่พูดได้ว่ารับความกดดันได้ค่อนข้างดีแล้วนะยังรู้สึกเครียดเลยบางทีถ้าแบบเป็นแบบคนอายุน้อยๆเพิ่งมาเจอแข่งเดี๋ยวแม่งมีเรื่องปวดหัวเยอะแล้วล่าสุดอันนี้ตัดมาเป็นฉากปัจจุบันแล้วล่าสุดเนี่ยถ้าใครได้ติดตามคุณไฟท์มิคาสะเนี่ยไปเป็นโค้ชทีมแข่ง MLBB Mobile Legends Bang Bang รีวิวหน่อยฮะหลังจากที่ได้โค้ชเวทีใหญ่ไปมีคนติดตามมากมายแล้วก็สุดท้ายไปถึงไหนอะไรยังไงรีวิวการเป็นโค้ชของทีม e-sport ครั้งนี้หน่อยก็ได้ไปเป็นโค้ชทีมวลีไทยทั้งที่ผมเพิ่งเล่น ML มาได้2 เดือนผมเล่น Mobile Legends ได้2 เดือนเริ่มพร้อมๆพี่บ่วงเลยใช่ป่ะน่าจะพอพี่บ่วงชวนใช่หรือใครชวนนั่นแหละผมเริ่มเล่น2 เดือนแล้วก็เรียกว่าไงตอนนั้นผมไปจีนผมมีงานเล่น TFT ใช่ไหมแล้วคือผมเหมือนขอพรกับวัดว่าเชื่อเบื่อว่ะแบบอยากหาอะไรใหม่ๆทำเพราะว่าดอทช่วงนี้มันน่าเบื่อมันไม่ค่อยอัปเดตอะไรมันเอาคนไปทำเกมอื่นหมดแล้วคืออัปเดตแม่งแบบติงต้องแบบบรรทัดนึงเขียนแบบเพิ่มก่อน1ลดก่อน1 damage บวก1ลด damage 1แบบเหมือนไม่ใช่ real patch เราก็ไม่มีคอนเทนต์มานานมากแล้วแบบเพราะผมสตรีมตั้งแต่ Twitch ย้ายไป Facebook แล้วก็มาอยู่ YouTube เนี่ยผมเล่นดอทมาตั้งแต่ก็คิดดูตั้งแต่กลับไทยมาก็ม.6 ยันตอนเนี้ยก็เป็นเวลาประมาณแบบ10 ปี10 ปีบวกมันก็เริ่มเบื่อเพราะว่าผ่านมาแบบไม่รู้กี่ TI กี่ทัวร์กี่ภาคกี่เล่นแล้วเล่นมาเยอะมากแล้วตอนนี้ดอทมันอยู่ในช่วงเอื่อยๆมันก็เลยได้ลองมาเล่นโมบายผมเพิ่งเคยเล่นเกมมือถืออะไรอย่างนี้ครั้งแรกเลยเพราะว่าโมบายในมือถือแน่นอนมากโดตา2แม่งซูเปอร์กว่าอยู่แล้วถูกไหมเกมแม่งดังกว่าเยอะเกมแม่งยากกว่าทุกอย่างยากกว่าแต่ว่าโมบายเนี่ยมันเพิ่งมาแล้วผมก็เพิ่งเล่นได้2 เดือนแล้วตอนนั้นผมมีไปภาควันหนึ่งมั้งแบบมีคนชวนไปดูแข่งอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าทำไมไอ้นี่มันไม่ทำอย่างนี้วะทำไมมันดันคีปแล้วมันยังสู้อยู่แบบ4-5อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันไม่คุยกันก่อนการสื่อสารมันไม่ดีเหรอวะผมก็บ่นไปในสตรีมแต่ว่า
พอ พอเรียกว่าอย่างนั้นน่ะ ก็ เรียกว่าไง คือคนก็ไม่เห็น เหมือนมีเจ้าของทีมอื่นมาเห็นแล้วบอกว่า เฮ้ย ไอ้นี่มีแวว เฮ้ย แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้ไปจีนนะ แล้วพอไปจีนเสร็จผมขอพรกับวัดว่า อยากหาอะไรใหม่ ๆทำ อยากมี opportunity แบบอยาก explore อะไรใหม่ เออ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามี ๆ ๆ ๆ ถ้ามีอะไรใหม่ ๆ แล้วดูน่าสนใจเดี๋ยวกูทำเลย ผมคิดในใจอย่างงี้ เออ แล้วพอกลับจีนมาสตรีม 1 วัน เจ้าของทีมก็ทักมา แล้วผมก็แบบ เชี่ย อย่าบอกนะว่าเขาจะชวนกูไปเป็นโคชอะ เชี่ย เพราะว่า แล้วเขาก็ชวนผมไปเป็นโคช และทีมเขาติด MSL ก็คือติดแบบเหมือนลีกสูงสุดของไทยที่เพิ่งมาเนี่ย อืม แต่กูเพิ่งเล่นได้ 2 เดือนนะ คือสกิลฮีโร่ยังรู้ไม่ครบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วดูแข่งมานิดหน่อย เขาถามว่าสนใจไหม อืม เพราะเขาคิดว่าประสบการณ์ที่เคยเล่น MOBA มาเนี่ย สามารถช่วยเราได้ ออะไรา พวกนี้ โอเค ผมก็ตอบตกลงเลย เชี่ย ใช้เวลาคิดปอืม ระมาณ 5 นาที จากที่ฟังเขาถามว่าสนใจมาทำไหม เออ เพราะว่าคิดในใจว่า อืม ถ้ามีโอกาสอยากทำ และ อืม คิดว่าทำได้ อืม มันไม่ใช่แบบ กูบนกับวัดไว้แล้วกูต้องทำ อา ผมประเมิๆ ๆ นก่อนว่า ในสกิลเพลย์ของผมและการมองเกมอะสามารถทำได้ไหม ผมมองว่า ทำได้ พัฒนาอย่างอื่นได้ แล้วพอรับไปก็โอเคเข้าทีมใช่ไหม อืม มีเวลา 2 เดือน 2 เดือนก่อนลีกเริ่ม โอ้โฮ มันน้อยมากเลยนะ ในมุมของการเป็นโคชอะ ไม่ 2 เดือนด้วย 1 เดือนครึ่ง 1 เดือนครึ่ง 1 เดือน 15 วัน ประมาณ 40 ไม่ถึง 45 40 วัน เหมือนทดลองงานอะ เอก็ อ ๆ ใช่ แล้วช่วงนั้นปกติผมสตรีมใช่ไหม ปกติผมเป็นคนเล่นเกมผมสตรีมเกือบทุกวัน อืม ผมหายไปเลย 40 วัน แทบไม่ อืม สตรีม แทบไม่อะไรเลย แต่คือโพสต์ประกาศในเพจไว้ว่า ช่วงนี้จะสตรีมน้อยหน่อยนะครับ อืม ก็ๆ คือ routine ผมตื่นมา 11 โมง เที่ยง เริ่มอืม ซ้อมบ่ายโมงยัน 5 ทุ่ม อืม ทุกวัน เกือบ 40 วันอะ นั่งดู replay นั่งดูน้อง ๆ แข่ง พยายามปรับความคิด ปรับวิธีเล่น อะไรอย่างเงี้ย โดยที่พยายามเรียนรู้ไปด้วย อืม ซึ่งอันเนี้ยคือการคุยกับทีมเขาว่า ผมอาจจะยังไม่รู้ทุกเรื่องนะ ก็คือกูเพิ่งเล่น 2 เดือนอะ อืม เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันได้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย อา ๆ เขาบอกได้ไม่มีปัญหา เขาใจดีมาก อืม ทีมวลีไทย ก็ค่อนข้าง flexible ก็ทำมาได้ แล้วพอลีกเริ่มเนี่ย ตอนลีกเริ่มไป 2 วีกแรก สกอร์ 3-0 หัวตารางเลย แล้วคือผมเป็นโคชที่ทุกคนรู้ว่าเป็นหน้าใหม่ใช่ไหม แบบมาจาก DOT แล้วบอก เชี่ย โคชแม่งโหดสัสเลยว่ะ 3-0 ไอ้เหี้ยเข้ารอบ Play-off แน่นอนครับผม เชี่ย ไอ้เชี่ย สุดท้ายจบสกอร์ 3-6 โอ้ สุดท้ายไม่ได้ไป Play-off ได้ที่ 7 ที่ 6 ได้ไป Play-off เชี่ย อืม แล้วไอ้เหี้ย 6 คะแนนทีหลังมันมาจากไหนวะ จาก 30 ด้วยเป็น 36 นี่มันยังไงวะ มันเกิดอะไรขึ้น มีคนแบบเมาเหล้าเหรอ? ไม่ใช่ เอาจริง มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ แบบทั้งแบบเกมเพลย์แล้วก็ทั้งในและนอกเกม เรียกว่าปัญหาเยอะมาก ต้องมานั่งเคลียร์ปัญหาแบบนู่นน่ะ จริง ๆ ปัญหามันมีตั้งแต่ก่อนเริ่มแบบวีกแรก ๆ แล้ว อืม แต่ว่าเหมือนพยายามแบบผลัดปัญหาให้มันผ่านไปได้ก่อนในวีกแรก เพราะวีกแรกแต้มมันสำคัญ เพราะว่าในไทยแทบไม่มีลีกอย่างงี้เลยถูกไหม อืม ถ้าเกิดโกยแต้มมาได้ก่อนแรก ๆ อะ มันจะได้เปรียบ คนอื่นจะกดดันถูกไหม อืม ถ้าเรามี อืม 3 แต้มก่อน ไอ้เหี้ย กูชิลแล้ว คนอื่นแม่งอะต้องกดดัน แม่งต้องมาสู้ทีมกู อืม แต่ว่ากลายเป็นหลังจากวีกนั้นน่ะ ก็คือทุกทีมแม่งก็ศึกษาแผนทีมเรา แล้วแม่งมีแบบ คือแต่ละวีกแม่งมีอิเวนต์ตลอด อิเวนต์ทั้งในและนอกเกมนะ แบบบางทีคนนั้นเปลี่ยน player นู่นนี่นั่นหมด อืม เปลี่ยน line up นู่นนี่นั่นหมด แล้วก็แพตช์เปลี่ยน แล้วเขาก็เปลี่ยนคน mid season อะไรอย่างเงี้ย อืม โดยที่ทีมเราอะยังแก้ปัญหาไม่เสร็จ พอเป็นภาพนั้นแล้วอะ พอทีมเรายังแก้ปัญหาไม่เสร็จ แล้วทุกทีมมันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ อะ แล้วมันก็มีสะดุดบ้าง บางทีจะชนะแล้วก็ไปแพ้เองมั่ง แบบ human error เองมั่ง อืม มันก็เลยรวม ๆ กัน สุดท้ายก็ไม่ได้ไป Play-off มีหลากหลายปัจจัย อืม ไม่ได้เป็นแค่ เยอะมาก ตัวเรา เยอะมาก ก็คือในตัวของทีมด้วย อะไรอย่างงี้ด้วย ซึ่งเราก็แบบใหม่มากอะ มันไม่ได้แบบอยู่กันมานานอะ ใช่ไหมล่ะ มันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง อันนี้ไม่ได้แบบโทษคนอื่นหรือโทษอะไรนะ อา ๆ ถ้ามันแพ้ที่ ผมเป็นโคชใช่ไหม ผมรับผิดชอบ เอาจริง อันนี้โคช อันนั้นมันรวม Analyst ด้วย ผมรับผิดชอบเกือบทุกอย่างเลย ก็คือการเล่น การดราฟต์ การนู่นการนี่ ผมรู้ว่าเกมไหนมันดราฟต์แพ้ เกมไหนมันดราฟต์ชนะ ถ้าเกมไหนดราฟต์แพ้ ผมก็พูดเลยขอโทษ ไอ้เหี้ย เกมนี้ดราฟต์แพ้ว่ะ ก็ยอมรับ มันทำให้เล่นยากถูกไหม อื อืม ม มันก็ต้องยอมรับตรง แต่ถ้าเกมไหนดราฟต์ชนะ มันก็คือดราฟต์ชนะ แต่ว่าถ้าเกิดแพ้มันอาจจะเป็นที่การเล่นเองถูกไหม อืม อืม ซึ่งถ้ามองตรง ๆ ก็คือคุยในทีมอะมันคุยกันตรงอยู่แล้วว่า เฮ้ย เกมนี้ดราฟต์ชนะแต่เราแพ้ว่ะ มันทำไมวะ ต้องมานั่งดูวิธีแก้ปัญหาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็มองแบบ realistic ก็คือต้องรู้ปัญหาที่แท้จริงก่อนว่ามันคืออะไร แต่ว่าถ้า อืม ถ้าถามให้พูดตรงเนี้ยมันอาจจะค่อนข้างยาว ก็มองไว้ตรง อา นั้น ก็จบที่ 3-6 ไม่ได้ไป Play-off อืแล้วก็ ม สุดท้ายผมก็ตัดสินใจออกทีมมาเอง เขาไม่ได้เตะ อา ผมรู้สึกตัดสินใจออกทีมมาเอง เพราะคิดว่า เป้าหมายหรือว่า mentality ในหัวในทีมอะอาจจะไม่เท่ากัน อื อืม ม
โอเคเข้าใจแล้ว เราเห็นปัญหา มั ต น รง มี นี้ มันมี มันมีตื้นลึกหนาบางเยอะ เพราะว่าเอาจริงสกิลเพลย์น้องๆในทีมอะคือดีมาก มันดีมาก ไม่งั้นเขาไม่ผ่านเข้ารอบคัดมาได้ เขาผ่านเข้ารอบคัดมาในลีกไม่ได้ถูกเชิญนะ อืม ก็คือสู้แบบมา 1,000 กว่าทีม แล้วเป็นท็อป 2 เลยได้ อื มาม เล่นในลีกใหญ่ อืม ก็คือทุกคนมีสกิลเพลย์อยู่แล้ว แต่ว่าต้องปรับพวก macro อะไรพวกเนี้ย ก็ที่ผมออกก็อาจจะครึ่งหนึ่งเป็นเหมือนแสดงความรับผิดชอบว่า โอเค กูทำมึง 3-0 แต่แรก แต่ว่าไอ้เหี้ยพามึงเข้า Play-off ไม่ได้ ก็รับผิดชอบไปครึ่งหนึ่ง อ๋อ แต่อีกครึ่ง โอ หนึ่ เค งก็คือ นั่นแหละ พูดตรง ๆ ว่า ถ้าเกิดความคิดอะไรในหัวไม่ตรงกัน หรือว่าเป้าหมายไม่ตรงกัน มันจะอยู่กันยาก mentality มันไม่ตรงกัน ก็เลยไม่ได้อยู่ต่อ อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของไฟท์ในการเป็นเหมือนกับว่า professional coach ด้วยไหม? หรือว่าเคย ใช่ ถ้าใช่แล้วนี่ครั้งแรกนะ ใช่ เชี่ เพราะ ว่า แล้ว เอาตรงเมื่อก่อนน่ะแข่งอะ คือรู้ว่าโคชทำงานยังไง แล้วเคย อา เห็นแบบพวกนักแข่งระดับโลก แล้วมีโคชอยู่ ก็เคยฟัง เคยนู่นเคยนี่ รู้ว่าต้องพยายามปรับอารมณ์คนในทีมยังไง ให้ต้องคุยยังไงให้มันโอเค อะไรพวกเนี้ย ก็คือไม่เคยทำเอง อืม ไม่เคยทำเอง แต่ว่าเคยเห็นมาก่อน แล้วเคยเจอโคชดี ๆ มาเยอะ โคชเหี้ย ๆ ก็เยอะ อืก็พยายามม ปรับให้มันเป็นของตัวเอง อืม แล้วตอนนี้เราแม้จะถอนตัวออกมาเป็นการลองงานครั้งแรกในฐานะโคชเนี่ย แล้วความรู้สึกคืออยากไปต่อในเส้นทางตรงนี้ เส้นทางของการเป็นโคชทีม e-sport เนี่ย ในมุมของความรู้สึกเรารู้สึกว่า ไอ้เชี่ย กูอยากทำให้ดีกว่านี้ว่ะ หรือว่าแบบ ไอ้เชี่ย แม่งปัญหาแม่งเยอะเว้ย ในมุมเราตรงนี้มองเรื่อง passion ยังไง? แล้วเรามองเรื่องอนาคตยังไงว่า ไอ้เหี้ย ตรงนี้มันมีตังค์ไหม? การที่มึงมาเป็นโคชทีม e-sport เนี่ย มันได้ตังค์ไหม? อนาคตมันมีไหม? 2 ส่วน เอาตรง ๆ นะ โคชทีมอันเนี้ยได้เงินน้อยมาก ถ้าเทียบกับที่ผมสตรีมปกติ แล้วผมก็รู้อยู่แล้วด้วยตั้งแต่รับงานโคชอันนี้ อา ๆ แต่ผมก็ยังเลือกที่จะรับ เพราะว่า ผมอยาก อย่างที่พูด ผมอยาก explore อะไรใหม่ ๆ ถูกไหม? แล้วผมก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินขนาดนั้น แต่ว่า อืม ผมก็ต้องทำงานทุกเดือนถูกไหม? เพื่อให้ได้เงินอยู่ไปเรื่อย ๆ อืม ถึง แล้วผมมีแบบมีแมว มีแฟน อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้อง อืม ดูแล ก็เรื่องเงินน่ะได้น้อย แต่ผมไม่ได้ซี ผมอะอยากทำโคช แล้วก็ผมเห็นวงการ mobile อะมันดูน่าสนใจ เพราะว่าปกติคนเขาเล่นอีกเกมถูกไหม? อา ๆ คนเขาเล่นอีกเกมเยอะ เพราะว่ามันครองตลาดในประเทศไทยไปแล้ว คนที่เล่น mobile มันดูไม่ได้เยอะ แล้วโคชมันก็ดูไม่เยอะ ผมก็เลยแบบว่า อยากทำ เพราะว่าถ้าเกิดคิดว่ามันผลักดันวงการไปได้เนี่ย ผมเป็นคนที่ค่อนข้าง ใช้คำว่าอะไร nationalist พอสมควร เพราะว่าตอนอยู่วงการ DOT อะ เวลามีทีมชาติ มีอะไร หรือภาค ผมเชียร์ทีมคนไทยตลอด อืม เพราะว่ารู้จักกัน อะไรพวกเนี้ย เอาง่าย ๆ คือแบบเพื่อชาติอะ ถ้า เชพูีด่ย แบบภาษาบ้าน เพื่อๆ ชาตินะ คือมัน มันฟีลแบบมันดูเบียว ๆ หน่อย แต่ว่าเป็นคนที่เอนจอยกับการดูแบบไอ้เชียร์ทีมชาติไทย อะไรอย่างเงี้ย เวลาแข่ง DOT อืม ก็เป็นฟีลนั้น ก็อันนี้ก็เป้าหมายก็คล้าย ๆ กัน อยากให้วงการ mobile ในไทยมันไปได้ไกลกว่านี้ ก็ดูว่าตัวเองอยากทำอะไรได้บ้าง อืม ก็คือตอนนี้ เพราะคิดว่า ล่าสุดนี้ อืม ไฟท์มา เหมือนกับพยายามมา set up ทีมใหม่แล้ว ที่ผมเห็นคร่าว ๆ จริงไหม? ไม่เชิง set up ทีมใหม่ ช่วงนี้ก็เทสต์ทีมอยู่ ยังไมอ๋่รู้ว่าอ จะได้ไปอยู่ทีมไหน หรือว่า ก็เอาจริง ๆ ก็ยังเป็นช่วงตัดสินใจอยู่ว่า อยากทำโคชต่อไหม? หรืออยากสตรีมต่อ? เพราะว่ามันมีเรื่องปวดหัวอย่างที่พี่บิ๊กบอกถูกไหม? อา แต่ว่าๆ ถ้าเกิดผมไม่มาทำตรงเนี้ย ผมก็เหมือนนั่งให้คนอื่นมานั่งปวดหัวเรื่องอันนี้แทน แล้วถ้าเป็นผมที่มีประสบการณ์เรื่อง MOBA หรือว่าการโคชมา อย่างเงี้ย ผมทำเองอาจจะดีกว่าหรือเปล่า? ดีกว่าไปโยนปัญหาให้คนอื่น ไม่งั้นเดี๋ยววงการมันพัฒนาช้า หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมมองเป็นอย่างนั้นนะ อืซึ่งก็ไม่รู้ม ว่าจะถูกต้องหรือเปล่า? แต่ก็อยากให้มันออกมาดีขึ้น แสดงว่าตอนนี้ถ้าให้ผมเดา คือมิคาสะอยู่ในทาง 2 แพร่งว่า ใช่ ไอ้เชี่ย เราก็ยังต้องสตรีมอยู่ว่ะ แต่ว่าไอ้ใชทาง่ เนี้ย แม้มันจะไม่ได้เงินเยอะ แต่ว่ามันก็น่าท้าทาย น่าลองดู มันก็เป็นออปชันใหม่ ๆ ก็ลองดูว่า ใช่ มันจะแบบเซตทีมได้ไหม? หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะมอบทีมอะไรที่ดีมาให้ ก็ต้องรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งถูกไหม? ผมเดาถูกไหม? ประมาณนี้ ไม่ แต่คือถ้าพูดตรง ๆ อะ ผมไม่ได้อยากแบบไปเป็นโคชทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดขนาดนั้นนะ อืม อืม บางทีอะอาจจะอยากแบบเหมือนแบบมีเด็ก ๆ ที่มีไฟอายุประมาณ 16, 17, 18 อะไรอย่างเงี้ย แบบอยู่กัน 5 คนน่ะ ถ้าเขาตั้งใจกันจริง ๆ เขาแบบมีเป้าหมายกันจริง ๆ ชัดเจน แล้วแบบไม่ได้มีปัญหาเยอะ ผมเลือกที่จะโคชเด็ก ๆ พวกนั้นมากกว่าทีมที่อยู่แบบลีกสูงสุดดีกว่าอีก เพราะว่า เพราะว่า โคชทีมที่อยู่ลีกสูงสุดอะ มันไม่ได้เงินเยอะขนาดนั้นสำหรับผม แต่ว่าถ้าทำอะ ผมก็จะเก่งขึ้นเรื่อย ๆ ถูกไหม? เพราะว่าได้อยู่กับคนเก่ง แต่ถ้าได้อยู่กับน้อง ๆ อะ มันก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่ง คือเหมือนมาปั้นเด็ก อืม แล้วก็ปั้น mindset ให้คนที่ยังอายุไม่เยอะอะ จะได้รู้ว่าในอนาคตอะเราจะต้องเจออะไรบ้าง จะได้รับมือถูก ดีกว่าปล่อยเขาไปเจออะไรแปลก ๆ เองในอนาคต แล้ อื ว ม ในเรื่องของเงินทุนสนับสนุนซัปพอร์ตล่ะ เพราะว่าผ
ผมเคยคุยกับคุณอู๋ Tales Runner เคยเชิญมาออกเป็นแขกที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว อือฮึ คุณอู๋ก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการทำทีม e-sport แล้วแกบอกว่าแกมีความฝันเยอะ passion แกแรงมาก แต่ว่า อืม ตอนนี้แกหยุดไปแล้วเพราะว่ามันใช้เงินเยอะมากเลย แล้วมันไม่คุ้มเสียกับ ใช่ รายได้ที่มันกลับมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมหรือเอ่อผลตอบแทนในแวดวงคนไทยตอนเนี้ย แล้ว อืม ในมุมของเรา เรามองเรื่องนี้ยังไง เรื่องผลตอบแทน หรือว่าการเลี้ยงทีม เลี้ยงเด็ก อะไรอย่างเงี้ย เราต้องมองถึงขนาดนั้นไหมในมุมโคชอะ? ผมมองว่าการทำทีม e-sport ในยุคเนี้ย ค่อนข้างผลาญเงินมาก ๆ คนที่ทำเนี่ยไม่ต้องใจรักจริง ๆ อา เพราะว่าผมว่านับหัวได้เลยว่าทีม e-sport กี่ทีมที่แม่งจะกำไรเนี่ย อืม น้อยมาก คนที่ทำเนี่ยต้องรักจริง ๆ แล้วก็ต้องแบบเห็นหนทางในอนาคตค่อนข้างชัดเจน อืม ไม่งั้นทำได้ครึ่งปี ปีหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องยุบแล้ว เพราะว่ามันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ แล้วก็เม็ดเงินที่หวังว่าจะได้เนี่ยมันต้องชัดเจน ถ้าเกิดไม่เห็นเม็ดเงินในอนาคต แล้วอยากทำต่อมันก็คือการผลาญเงินเรื่อย ๆ ถูกไหม? เออ ก็คือคุณต้องรวยจริงอะถึงจะทำอย่างนั้นได้ อืม ซึ่งถ้าสำหรับผมอะ ผมมีแพลวพิมพ์ครับ แพลวพิมพ์เลี้ยงผม เชี่ย! ถ้าเกิด เรามี ถ้า อะไร เกิด คุ ไม่ ณ ได้สตรีมก็มีแพลวพิมพ์ครับผม ตอนนี้เป็นคนขับรถให้ ใช่ครับ เรียกว่าซ้อแพล ใช่ครับ อก็ถ้าผมมีปัญา หาเดี๋ยวผมขับรถให้ซ้อแพล แล้วก็เดี๋ยวซ้อแพลเอาเงินโปรยใส่แล้วบอก "นี่ตังค์ของแกเอาไปซะ" เชี่ย โหดฉาดนะ ก็โอเค ตรงนี้เป็นส่วนสนับสนุน เข้าใจแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องใช้เงิน ทีเนี้ย ในมุมของโคชหรือว่าเจ้าของทีมเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้เงินเยอะ แล้วโอกาสในการทำเงินมันก็ยังไม่ได้แบบว่า ไอ้เชี่ย มันสนับสนุนเพียงพอให้เหมือนกับว่าเหมือนกับทีมกีฬาอย่างเงี้ย กีฬามันมีทีมเยอะได้ มีหลากหลายรูปแบบ เงินมันหมุนไง แต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าโลก e-sport มันยังไม่ได้ใหญ่ขนาดกีฬาขนาดนั้นไหม? หรือว่ายังไง? ถ้าเกิดเราเทียบกับอุตสาหกรรมกีฬา โลก e-sport กับกีฬาเนี่ย ถ้าถามว่าฟีลมันคล้ายกันไหม? มันคล้ายกัน เพราะว่า ไอ้เกมอะมันอยู่ได้ทุกที่ทั่วโลกถูกไหม? อืม แต่ว่าถ้าพูดตรง ๆ ตลาดของมันน่ะ พอมันแบบมันเป็นเกมอะ เกมแม่งมีได้เยอะมาก แบบมาก ๆ กีฬาเรายังจำแนกอยู่ได้ บอล บาส นู่นนี่นั่น แล้วเราก็แบ่ง section ของมันได้ชัดเจนใช่ไหม? อา ๆ พอเป็นเกมอะ เกมแม่งเยอะขี้เหี้ย อืม พอแม่งเยอะมาก ส่วนแบ่งแม่งก็เยอะตาม อ๋อ ทำให้ ecosystem ที่จะ sustain หรือว่าทำให้คนอยู่ได้ในระบบนิเวศนั้นน่ะ อืม มันต้องเลือกดี อืม ๆ ไม่ใช่ทุก ecosystem หรือทุกระบบนิเวศที่เราจะอยู่ได้ เข้าใจ ขนาดเกม DOT ที่เงินรางวัลเคยเยอะที่สุดในโลกอันดับ 1 ตอนเนี้ย อืม คือทีมแบบระดับ Tier 2 มันจะมี Tier 1 คือสูงสุดถูกไหม? อืม Tier 2 คือรองลงมา Tier 3 คือแบบเหมือนมือสมัครเล่นเริ่มหัดเนี่ย ตอนเนี้ย Tier 2 ยังแทบอยู่ไม่ได้เลย อยู่ได้แค่ Tier 1 นั่นขนาดเกมที่อดีตเงินรางวัลเยอะที่สุดในโลกนะ อืม เพราะฉะนั้นต้องดูระบบนิเวศดี ๆ ว่าในระยะยาวมันจะอยู่ได้ไหม? ถ้าเกิดกระแสมันมาแรงอะก็น่าสน น่าลงไปเล่น แต่ว่าเกมมันมีสิทธิ์ตาย แล้วระบบนิเวศมันไม่ได้ยั่งยืนทุกเกม หาได้น้อยมากที่แบบมันจะทำได้ดี ๆ อะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกลงไปเล่นในสังเวียน หรือในระบบนิเวศนั้นดี ๆ ว่าจะลงไปเล่นในไหน หรืออะไรยังไง ไอ้นี่น่าสนใจมากนะ เพราะว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย โอ้โฮ โลกของการแข่งเกมมันแบบว่ามันมาขาขึ้นในที่ผ่านมา 10 ปี แล้วนึกว่าแบบมันจะขึ้นแรงแล้วไปแซงกีฬา แต่ไม่ใช่นะ ตอนนี้มันมาเหมือนจุด ไม่ใช่เลย โอ้โฮ พลุแตกปลายนะ ตอนนี้คือแบบว่าเริ่มกระจัดกระจ๋านซ่านเซนกันไปหมดใช่ไหม? หรือยังไงพี่บวง? คือถ้าจะให้พูดตรง ๆ เกมแม่งเป็นเหมือน 1 ใน 10 หรือ 1 ใน 100 ของกีฬาด้วยซ้ำนะ ยังน้อ ถ้ ย าพู มา ด ก ในเชิงของเม็ดเงินน่ะ มันน้อยกว่ามากเมื่อเทียบกัน คือปัญหาของวงการเกมเนี่ยแม่งมีอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้เปล่า? คือ คือถ้ามึงจะเป็นนักแข่งเกมอะ มึงเป็นสตรีมเมอร์รวยกว่า มันไม่เหมือนนักกีฬาไง คือนักกีฬามึงไปเป็นนักกีฬาฟุตบอลน่ะ มึงไม่มีทางเลือก มึงก็ต้องไปเล่นกีฬา นึกออกใช่เปล่า? อืม แต่ๆ ว่าในวงการเกมอะ เม็ดเงินมันไม่ได้อยู่ที่นักกีฬา อืม เม็ดเงินมันไม่ได้อยู่ที่การแข่งขันเท่าไร แต่ว่าเม็ดเงินน่ะมันอยู่ที่สตรีมเมอร์ แล้วก็ค่ายเกม พอมันเป็น 2 อย่างที่ มันเป็นวงการการแข่งขันเหมือนกัน แต่ว่าเม็ดเงินมันอยู่คนละที่อะ มันก็เหมือนว่าคนมันก็ไปตามเงินน่ะส่วนใหญ่ ต้องใช้คำว่าต้องอยู่ Top of the pyramid ถ้าแข่งก็ใช่ ต้องอยู่ Top 1% หรือ อืม 0.5% มันจะมีแค่ส่วนน้อยมาก ๆ ที่เอาชีวิตรอดออกมาได้ คนจะโดน เชี่ย trap แบบว่า "ไอ้เชี่ย คุณเป็นนักแข่งเกม" เด็กอายุ 12-14 "ไอ้เชี่ย อยากเป็นนักแข่งเกมว่ะพี่ ผมจะเล่น ROV เก่ง แล้วผมแบบ" คิดแค่นั้นแล้วบอกกูจะเป็นนักแข่งเกม โดยที่ไม่ประเมินตัวเองว่าจะเก่งได้ในระดับไหน เพราะว่า คิดง่าย ๆ ถูกไหมว่ากูอยากเป็นนักแข่งเกม
คิดว่ากูเก่งแล้ว แต่คุณรู้จริงๆหรือเปล่าว่าคุณอยู่ในระดับไหนเหมือนที่ผมบอกอะ อืม คุณอาจจะอยู่ในระดับ40คะแนน เพราะว่าเพื่อนๆคุณอยู่30แล้วคุณแบบไอ้เหี้ยไม่มีใครสู้คุณได้เลยถูกไหม เออ พอไปเจอโลกแห่งความจริงคุณสู้คนอื่นไม่ได้ อืม อ้าวแล้วคุณลงทุนลงแรงกับเกมไปแล้วทำยังไง เออ สิ่งที่ต้องผมเลยบอกว่าสิ่งที่ต้องรู้ก่อนตอนแรกคือต้องประเมินตัวเองให้ถูก แล้วต้องเป็นคนที่เรียลลิสติกต้องมองโลกแห่งความเป็นจริงว่าถ้าสู้ได้ก็สู้ได้ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องรู้ตัวเอง ไม่ใช่ฝืนทำอะไรที่มันเกินตัวตัวเอง อันนี้น่า ไม่ สน งั้น ใจ ไม่งั้น มาก แพ้คนอื่น อัน ใช่ นี้เป็นคำแนะนำที่ผมอยากจะให้มิคาสะและพี่บวงเนี่ยแนะนำไกด์เผื่อผู้ชมทางบ้านทั้งในมุมของผู้ปกครองที่มีลูกเนี่ยกำลังเสพติดเกมไม่ว่าจะเป็นโลบอกหรือเชียอะไรก็ตาม แล้วก็ในมุมของตัวเด็กเองด้วยว่าเชี่ยมันก็มีหลายคนที่มันอยากจะจ้ำเข้ามาในโลกของอุตสาหกรรมเกมในฐานะของแบบโปรเพลเยอร์ทั้งในมุมของผู้ปกครองที่กำลังมองดูลูกแล้วไม่เข้าใจเลย แต่เห็นลูกกำลังเมามันกับการเสพติดเกมมากแล้วลูกก็ดูมีแพชชั่น ดูมีความสนใจอะไรอย่างเงี้ยเราจะตัดสินใจหรือให้คำแนะนำเด็กรุ่นใหม่หรือผู้ปกครองยังไง ที่เขาอาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์อุตสาหกรรมแบบเราว่าแบบอย่างเช่น ในตัวเด็กเองว่าแบบ กูเหมาะจะไปทำเป็นอาชีพไหมเนี่ยกูเก่งขนาดนั้นไหมแล้วในตัวผู้ปกครองเราควรจะให้โอกาสเด็กหรือว่าจะสอนเขายังไง เพราะว่ามันไม่ได้สวยหรูเหมือนกับที่เราอาจจะเข้าใจผ่านการเราดูสื่อตรงเนี้ยฝากคนทางบ้านฝากน้องๆฝากผู้ปกครองหน่อย เอาพี่บอกก่อนนะพี่ ขอคิดก่อนนะ คือถ้าในมุมนี้จริง ๆ มันแนะนำยากเหมือนกันนะ เพราะว่าอาจจะต้องบอกว่ามันมีแค่ไม่กี่เกมด้วยซ้ำอย่างที่ไฟท์บอกอ่ะ อืม มันมีแค่หยิบมืออะที่ถ้าเข้าไปในวงการการแข่งแล้วมันยังพออยู่ได้อ่ะ แบบเป็น อืม เทียร์ 2ก็ยังพออยู่ได้มีน้อยมาก อื อื ม ม มันก็เลยเหมือนว่า ไม่รู้จะให้คำแนะนำยังไงเลยนอกจากแบบว่า ถ้าสมมุติคุณเป็นพ่อแม่อาจจะต้องใจร้ายนิดนึงแล้วก็บอกกับลูกตรงๆว่ามึงไปทำอย่างอื่นเถอะ จริงเหรอ ผมคิดคำในหัวพี่บวงอยู่ตอนนี้ มันโอกาสมันน้อยมาก คือเรียกว่าแม่ง 0.1% นี่ยังไม่ถึงเลยมั้ง กับคนที่แม่งจะแบบว่าประสบความสำเร็จได้ อันนี้คือพูดถึงในไทยนะเพราะว่าถ้ามันจะพูดตามตรงคือในไทยเนี่ย มันไม่มีใครที่มันจะมาพร้อมดันมึงอ่ะ เอาง่ายๆว่าวงการกีฬาไอ้เชี่ยในไทยแม่งยังโกงกินกันอยู่เลยอะคนที่แม่งได้แชมป์มาแม่งยังแบบว่าโกงเงินกันอยู่เลย เดี๋ยว แล้วแบบไอ้เชี่ยวงการการเงินนี่มึงไม่ต้องคิดเลยอ่ะ สรุปมันเป็นปัญหา ไม่ใช่การเงินการวงการเกม มันเป็นปัญหาที่วงการอีสปอร์ตหรือมันเป็นปัญหาที่ประเทศไทยคือ ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองนอกอ่ะผู้ปกครองเมืองนอกสมมติว่าลูกกูอยู่กูเป็นแบบกูเป็นคนจีนกูเป็นคนฮ่องกงสิงคโปร์เงี้ยถ้าลูกกูอยากเจริญรอยตามเป็นแบบโปรเพลเยอร์เนี่ยมันมีอนาคตเหรออย่างนั้นเขาดันได้แต่ว่าพอมึงมาเป็นประเทศไทยมึงก็ไม่สนับสนุนมันเป็นเพราะปัญหาประเทศไทยเหรอหรือยังไง กูว่ามันทั้งสองอย่าง คือมึงอยู่สิงคโปร์มึงอยู่จีนอ่ะมึงจะเป็นโปรเพลเยอร์มันก็ยากแล้วอ่ะแต่พอมึงมาอยู่ไทยก็เลยเรียกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ไม่บอกใช่ไหมเอาง่ายเหมือนอีโคซิสเต็มเขาดีกว่าถูกไหม อ่า ใช้คำประมาณนั้น ว่าแบบเขาพร้อมกว่าเรา พอของเราแม่งเลยเหมือนใช้ชีวิตแบบฮาร์ดโหมดแบบการจะมันเริ่มแข่งเกมอะไรอย่างเงี้ย ต้องผ่านด่านแบบครอบครัวต้องผ่านด่านฝีมือเพราะว่าการที่คุณจะเป็นนักแข่งได้คุณต้องมีหลายอย่างถูกไหม หนึ่งที่บ้านอาจจะต้องพร้อม พอสมควรถ้าที่บ้านได้พร้อมเขาต้องแบบยอม sacrifice หรือว่ายอมเสียสละอะไรหลายอย่าง เพื่อให้คุณได้ไปแข่งถูกไหมถ้าบ้านตัวเองจนลำบากแน่นอน อย่างที่สองฝีมือต้องมี และต้องรู้ด้วยว่าฝีมือตัวเองจริงอยู่ในระดับไหน ถ้าเก่งพอจริงไประดับโลกได้ แล้วคนสนับสนุนมันก็จะไปได้ แต่ว่าก็มีหลายคนที่คิดว่าเฮียกูไม่ไประดับโลกได้วะแต่ไม่ได้เก่งจริงๆแล้วที่บ้านแล้วดูคอนดิชันแรกที่บ้านอาจจะจนหรือรวยก็ได้ถูกไหมถ้าที่บ้านเสือกจน แล้วมาทุ่มทุกอย่างให้ทั้งที่ลูกไม่ได้เก่งจริง ไม่ได้ไประดับโลกชิบหายเลยเพราะว่าได้เงินไม่เยอะอาจจะต้องไปทำอาชีพอื่นในอนาคตถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดที่บ้านรวยเนี่ยก็ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เพราะฉะนั้นถ้าที่บ้านรวยหรือจนเนี่ยก็คือตัวเลือกแรกแล้วตัวเลือกที่สองคือเก่งจริงไหมหรือไม่จริง อย่างที่สามคือคุณเป็นคนยังไงพร้อมพัฒนาตัวเองหรือเปล่าพร้อมที่จะเก่งกว่าเดิมหรือเปล่าคือผมเคยพูดว่าคุณสามารถอีโก้ได้ถ้าเก่งจริงๆพอถ้าตัวเองเก่งไม่จริงจะอีโก้อะไรขนาดไหนมันก็จะอยู่ที่เดิมแต่ถ้าเก่งจริงๆมันจะถีบตัวเองขึ้นมาได้แล้วมันจะมีโอกาสที่จะเก่งขึ้นไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้ถ้าอีโก้และกากก็ชิบหายเลยก็จะเหมือนบ้านจนด้วยคือเอาง่ายทุกอย่างมันจะรวมกัน3ข้อนี้ผมมองหลักๆแค่3ข้อนี้อย่างที่4เป็นสิ่งที่เราคอนโทรลไม่ได้ก็คือแบบอาจจะ
ไอสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวไอสังคมเกมสังคมทีมที่ไปแข่งมันอยู่ที่เราเลือกแบบสมาคมหรือว่าไอเกมนั้นๆแบบหลายอย่างมันเป็นสิ่งที่คอนโทรลไม่ได้แล้ว แต่3อย่างเนี้ยเรายังดูเองได้ อืม อืม แล้วถ้าเกิดว่าผม คือ สรุป พี่บวงต่อ แล้วก็ประเทศไทยมันมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือ มันไม่เก่งอังกฤษ คือพอมึง อ่า พูดถึงคำว่าระดับโลกอะอย่างน้อยๆคือมึงต้องเป็นภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารได้ อ่า แล้วถ้าสมมุติว่ามึงแค่อังกฤษมึงยังจะอีโก้ว่าแบบเฮ้ยกูไม่เรียนหรอก อ่า เพราะมันก็แทบจะไม่มีทางไประดับโลกได้แล้วอะมันจบแค่นั้นเลยอะ คุณภาพการศึกษา ใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือมึงก็ต้องไปสื่อสารกับคนอื่นอ่ะเกมส่วนใหญ่มันเป็นเกมเล่นเป็นทีมอ่ะ อืม มึงสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้แม่งเล่นไงวะไม่ก็จบแค่ตรงนั้นแล้ว อืม ผมมองเป็น opportunity หรือว่าเป็นโอกาสมากกว่า เพราะว่าสมมติว่าถ้าสมมติว่าคนหนึ่งนะ เอาแบบสมมติว่าเป็นพี่บวงไป อืม อยู่ดีพี่บวงได้ไปอยู่ในวงการแข่งเกมเนี้ย อืม แล้วอยู่ประมาณท็อป8ท็อป7ของโลก อืม อยู่ทีมไทยนะ อืม สมมุติก่อนว่าพี่บวงพูดอังกฤษได้ปลอเลย อืม พี่บวงมีสิทธิ์ได้ไปทีมยุโรป อาจจะเป็นโซนที่เก่งที่สุดในของเกมนี้เพื่อไปพัฒนาตัวเอง พี่บวงพูดอังกฤษได้พี่บวงไป ก็ได้อัปเกรดตัวเองได้พัฒนาฝีมือตัวเองได้อยู่ในวงการต่อเรื่อยๆอันนี้คือทางเลือกที่1นะทางเลือกที่2พี่บวงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไปทีมต่างชาติไม่ได้ ต้องเล่นอยู่กับคนไทยตลอดทั้งชีวิต เพราะว่ากูไม่ได้อยากเรียนภาษาอังกฤษ อ่า ถ้าอยากอยู่วงการนี้ต่อยาวๆหรือว่าอยากโกยให้ได้เยอะที่สุดอยากประสบความสำเร็จที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่านักกีฬาอีสปอร์ตมันมีไลฟ์สเปนของมันเนาะมีช่วงเวลาของมันว่าอายุเกินเท่านี้อาจจะแบบเริ่มยากแล้วถูกไหม นักกีฬา อาจจะต้องกอบโกยภายใน3 4 5 6 7 8 ปี อืม ต่อให้เก่งสัสๆยังไง ถ้าพูดอังกฤษได้ยังไงก็ได้เปรียบกว่าถูกไหม ใช่ เพราะว่ามีโอกาสได้ไปทีมอื่นได้ทำอย่างอื่น แต่ว่าถ้าเกิดเก่งสัสๆแล้วพูดอังกฤษไม่ได้ ก็ต้องสตั๊กอยู่กับทีมไทย ไม่งั้นอาจจะต้องเล่นกับคนอื่นแล้วต้องให้คนอื่นมาปรับตัวเข้ากับเรา เอาง่ายคือมันคือโอกาสที่ถ้าเราทำตัวเองแล้วเราอยู่ในจุดๆนั้นแล้วเราพูดอังกฤษได้ มันก็จะได้เปรียบกว่าเยอะ มันภาพคล้ายๆกับคนสมัยก่อนเลยเว้ยเวลากูฟังเนี่ยคือ โลกของคนที่ครอบครัวที่พ่อแม่เขาผลักดันลูกให้เป็นนักกีฬานึกภาพไหมคือ หลายครอบครัวสมัยก่อนเนี่ยเขาให้ลูกทิ้งเลยนะว่าเฮียมึงไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วเพราะว่าโลกของกีฬาแม่งแบบผลตอบแทนแม่งเยอะมากมึงไปฝึกเลยแบบชีวิตมึงไปเป็นนักกีฬามึงเป็นนักบอลมาเป็นนักบาสอย่างเดียวเลย แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยหลายครอบครัวที่พยายามจะผลักดันให้เข้าวงการกีฬาเขาก็ไม่ให้ทิ้งเรื่องเรียนนะเขาก็อยากจะให้มีพาร์ทเรื่องเรียนไปด้วยณปัจจุบันนี้เนี่ยวงการ e-sport มันก็ประมาณนั้นไหมว่า คือมึงจะเล่นหรือมึงจะทดสอบมึงจะเทสตัวเองก็ได้ มันก็ต้องแบ่งเวลาจะต้องมีพาร์ทชีวิตในส่วนของการเรียนอยู่ด้วยประมาณนี้ไหมหรือว่ามันจะต้องกลับไปเหมือนกับว่าทุบหม้อข้าวพระเจ้าตากคือ เอาเชื่อแต่ถ้าเกิดว่ามึงอยากจะขึ้นไปอยู่บนไอ้เหี้ยสามเหลี่ยมยอดพีระมิดอันเล็กๆอ่ะมึงก็ต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อแบบ sacrifice ตัวมึงอ่ะมันจะต้องเป็นแนวทางไหนว่าในปัจจุบันถ้าให้เรามองแบบแนะนำคนอื่น ถ้ามองภาพรวมนะสำหรับผมนะ คนที่ทุบหม้อข้าวแล้วทิ้งทุกอย่างมาสมมติว่ามี100 คน ถูกไหม คิดว่าจะมีสักกี่คนที่ไปถึงยอดพีระมิดได้ ชินวุฒิไปได้2 คน กูให้ครึ่งตัวเลยเผลอๆไม่ไปได้แค่ครึ่งตัว ครึ่งตัว แล้วถ้ารู้จำนวนอย่างเงี้ยผมให้3 คนเลย ถ้ารู้อย่างเงี้ย คุณจะแนะนำคน100 คนให้ทุบหม้อข้าวเหรอ ไม่ปะ ก็ใช่ คุณก็ต้องแนะนำให้เขาเลือกทางที่เซฟกว่า ถูกไหม คนที่อยากเลือกทุบหม้อข้าว ก็แล้วแต่เขา มันเป็นช้อยส์ที่เขาต้องเลือก แต่ถ้าให้มองภาพรวมก็ต้องแนะนำว่ามึงอย่าทุบหม้อข้าวมึงไปเรียนปกติ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะทำไปได้ถึงจุดสูงสุดจริงๆมันมีไม่กี่คน แต่คือเอาจริงๆอ่ะมุมมองของกูมันเป็นแบบนี้นะคือ จริงๆแล้วอ่ะคนที่มันไปถึงแบบระดับที่ดูแลตัวเองได้หรือว่าเริ่มมีฐานะแล้วอ่ะมันก็พอสมควรนะคือมันไม่ได้น้อยขนาดนั้น ถ้าสมมุติว่ามึงจริงจังจริงๆแต่ปัญหาของการไม่เรียนคืออะไรรู้ป่ะปัญหาของการไม่เรียนคือปัญหาของการที่พอมึงไปถึงจุดนั้นอ่ะแล้วมึงยังรักษาเงินที่มึงได้มายังไงมันเหมือนคนถูกหวยอ่ะอยู่ๆมึงได้เงินมาแต่ว่ามึงไม่รู้วิธีที่มึงจะรักษาเงินไว้หรือว่าจะทำให้เงินมันงอกเงยอ่ะมึงก็จะใช้ไปแล้วเงินมันก็จะหมดคือถ้าสมมุติว่าทั้งชีวิตอ่ะมึงไม่ทำเชี่ยอะไรเลยนอกจากมึงตีกอล์ฟอย่างเดียวคือมันก็ไปถึงจุดที่มึงเป็นโปรเพลเยอร์มึงมีเงินมึงมีชื่อเสียงมึงมีฐานะได้เว้ย
แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะพอมันหมดไลฟ์ส p ปนของมึงแล้วพอร่างกายมึงเริ่มโรยลาแล้วอ่ะมึงจะรักษาเงินที่ได้มายังไงมึงมีความรู้อย่างอื่นไหมที่จะแบบไปลงทุน หรือว่าเก็บตังค์แล้วต้องมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยแต่ละปีใช้เงินได้เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยถ้าเทียบกันอ่ะกับการที่แบบว่ามึงไปเรียนศาสตร์อื่นด้วยอะมึงฝึกกีฬามึงฝึกเยอะมากแต่มึงไปเรียนศาสตร์อื่นมาด้วยมึงมีความเข้าใจมากกว่าว่าโอเคกูไม่ได้ทั้งชีวิตกูไม่ได้มีแค่กีฬาอย่างเดียวนะหลังจากกีฬาแล้วกูยังต้องมีอย่างอื่นด้วยกูจะทำยังไงให้แบบว่าเงินที่กูหามาได้ตอนที่กูไปลงกับกีฬาเนี่ยแม่งยังอยู่หรือแม่งยังงอกเงยไปได้กูมองว่ามันเป็นมุมนั้นมากกว่ากับการที่มึงต้องไปเรียนอย่างอื่นมึงต้องไปเรียนเลขมึงต้องไปเรียนวิทยาศาสตร์ให้แบบว่ามันไม่เป็นการพัฒนาสมองแต่เป็นการเปิดมุมมองมากกว่าคิดว่ามันเป็นอารมณ์นั้นคือการที่มึงจะเข้าไปในอุตสาหกรรมที่มันต้องแข่งขันสูงเนี่ยมันบางทีกูสับสนกับไอเดียที่พี่บุ๋งเคยพูดมานานแล้วซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะผมก็เห็นด้วยเพียงแต่ว่ามันขัดกันนิดนึงก็คือเรื่องของพรสวรรค์กับพรแสวงเราจะพูดกันเสมอว่าไอ้เหี้ยพรแสวงเนี่ยแม่งสำคัญหมดการที่มึงจะขึ้นไปอยู่ข้างบนไงมึงต้องใช้พรแสวงเป็นตัววัดแต่ในความเป็นจริงอะพี่บุ๋งทุกวันเนี่ยคนสุดคือมันเหมือนกับว่ามันมีผู้เล่นเยอะมากแล้วการที่มึงจะหาคนที่มันมีพรแสวงก็คือคนที่มันแบบว่าบากบั่นฝึกฝนอดทนอ่ะมันมีเยอะเว้ยแต่จุดตัดอ่ะมันไปจุดตัดกันที่พรสวรรค์มาไว้วงอย่างไอ้วงการอีสปอร์ตหรือการเป็นโปรเพลเยอร์เนี่ยมันไปวัดกันในตรงกลืนลึกๆของมึงไหมถ้าเกิดว่าผมพูดเงี้ยพี่บุ๋งเห็นด้วยหรือปฏิเสธกูคิดว่าอันนั้นมันเป็นการวัดกันที่ระดับแบบว่าใครจะเป็นที่1หรือที่2ละแต่ว่าถ้าเป็นระดับที่เรากำลังพูดถึงว่าเฮ้ยมึงอยู่ในระดับโปรเพลเยอร์ที่มึงเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวได้มึงสร้างชื่อเสียงมึงสร้างเงินทองได้กูว่ายังไงพรแสวงก็ชนะยังไงมึงก็ต้องฝึกยังไงมึงก็ต้องทุ่มเทแต่ว่าผมสรุปให้สั้นๆดีกว่าขอแทรกพี่บุ๋งนิดนึงพรสวรรค์กับพรแสวงอ่ะผมเทียบง่ายๆเลยพรสวรรค์คือ entry level พรสวรรค์คือการเข้ามาแบบในจุดเริ่มต้นถ้าเรามีพรสวรรค์น่ะเราจะเริ่มง่ายเลยเก็ตไหมเพราะว่าทุกคนเลยรู้ว่าเรามีพรสวรรค์ดีเหี้ยไอ้เหี้ยนี่มีของ เราจะเข้ามาได้ก่อนแล้วพรแสวงอ่ะคือหลังจากนั้นคือการอยู่ระยะยาวโอเคยังเป็น แต่ ภา ว่า พเดิมอยู่ การแข่งที่1ที่2อ่ะก็คือมันต้องผสมอยู่แล้วทั้ง2อย่างทั้งความคิดทั้ง mentality แบบแล้วก็การประเมินอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้พรสวรรค์มันคือการเปิดทางให้ตัวเองมากกว่าว่าจะเห็นได้ชัดว่าตัวเองเก่งในเรื่องอะไรแต่พรแสวงยังไงก็สำคัญกว่าถ้าให้ผมมองดีๆเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีพรสวรรค์ถูกไหมแต่ว่าคนที่มีพรแสวงส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จแล้วในมุมของไฟท์ที่ตอนนี้เริ่มมาดูทางโค้ชแล้วเนี่ยเรามองหาโปรเพลเยอร์เนี่ยเรามองคุณสมบัติแบบไหนอะไรที่เป็นใครที่เดียสำคัญที่เรารู้สึกว่าไอเชี่ยถ้ามึงจะเป็นโปรเพลเยอร์มึงต้องมีอันนี้เหมือนว่าอันนี้คือมองแชร์ในมุมไฟท์ด้วยแล้วก็เหมือนกับรีเฟล็กคนทางบ้านด้วยเผื่อแบบมีน้องๆเขาดูอะไรเงี้ยอะไรคือโปรเพลเยอร์ในมุมมองเราและอะไรคือโปรโค้ชในมุมมองเราถ้าเอาเพลเยอร์ก่อนนะแน่นอนว่าพรสวรรค์น่ะคือมันไม่สามารถเลือกได้มันเกิดมาพร้อมกับมันถูกไหมถ้าเลือกได้ถ้าเพลเยอร์ในทีมมีพรสวรรค์มันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีก็ต้องมีพรแสวงแล้วมีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาตลอดเวลาโดยที่เราต้องเห็นภาพด้วยนะว่าเขาสามารถเติบโตได้ขนาดไหนและคิดว่าจะเป็นได้เท่าไรเราก็มีหน้าที่ดูแลเขาให้ไปถึงจุดสุดท้ายให้ได้แบบสุดท้ายก็คืออาจจะแบบที่1ของโลกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าเราทำมันจะไปได้ถึงจุดเท่าไรก็หลักๆก็แค่อยากดูความพยายามแบบความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะทำได้ระยะยาวไหมเพราะบางคนมันแบบไฟมาเลยเว้ย3วันแม่งแบบโอ้เหี้ยกูไม่อยากซ้อมแล้วว่ะไอ้เหี้ยแพ้อีกแล้วกูเจอคนเก่งไอ้เหี้ยแพ้อีกแล้วไม่อยากเล่นนู่นนี่นั่นมันระยะสั้นใครๆก็เป็นได้เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบฮึดว่ะเหี้ยสัปดาห์หนึ่งแล้วแบบพอเริ่มเอื่อยๆเปื่อยๆมันก็หมดพลังแล้วผมรู้สึกว่าคนที่ทำได้ดีจริงๆในวงการเท่าที่ผมเห็นแล้วผมรู้จักมาก็คือคนที่ grind คนที่ทำทุกอย่างมันเป็นแบบชีวิตประจำวันแล้วแบบเห็นภาพเห็นอนาคตตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทุกวันไม่ได้มีแบบมีไฟแค่แป๊บเดียวเพราะผมก็เป็นคนที่แบบมีไฟแป๊บเดียวใช่มี passion ถูกต้องประมาณนั้นอันนี้คือโปรเพลเยอร์พี่บวงมองโปรเพลเยอร์สมมุติพี่เป็นโค้ชบวงควงกระโปงเนี่ยโปรเพลเยอร์ที่โค้ชบวงอยากจะเลือกเข้ามาเทรนเนี่ยพี่บวงใช้ไครเทเรียอะไรว่าต้องแบบนี้ผมคิดแบบเดียวกับไฟนะ
ก็คือถ้าจะเอาคนที่เพอร์เฟกต์เลยอ่ะมันก็ต้องเป็นคนที่แบบว่า มึงทำทุกอย่างเป็นรูทีนในชีวิตประจำวันอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้อารมณ์ดีก็มาทำช่วงนี้แบบว่าเอ้ยแม่งแพ้ว่ะมันไม่มีไฟเลย มันก็เลิกทำคือมึงต้องแบบ จะบอกว่ามึงต้องตัดอารมณ์ออกแล้วมึงต้องทำตัวเป็นหุ่นยนต์เลยอะกูว่าจุดตัดมันอยู่ตรงนั้นแหละ คนที่มันจะพัฒนาต่อไปได้อะเพราะว่าถ้ามึงมัวแต่มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยวันนี้กูอารมณ์ดีกูทำวันนี้อารมณ์ไม่ดีพัก แต่คนอื่นที่เป็นคู่แข่งอ่ะ มันไม่พักไง มันก็พัฒนานำมึงไปแล้วอ่ะมันแค่นั้นไหม แพชชั่นและระเบียบวินัย ใช่ กูว่าระเบียบวินัยอ่ะมันมาก่อน อันนี้น้องอะไร น้องสโมกน้องบุกโต๊ะ พี่น้อง โทษ ส ที โม ครับ กโอ้โห my god สโมกอะมีกี่ตัว ไม่ เนี่ย แมวไฟท์นี่มาจากดอทหมด มีสโมก ใช่ มีโลชานมีสเวนอะไรอย่างเงี้ยสโมกคือไอเทมอ่ะ โอ้ยเชี่ยตั้งชื่อตามคนนี้คลั่ง .a จัดโหด แล้วคำถามอีกอันหนึ่งโปรโคช อืม โค้ชที่ ก็ แบบว่าคุณเป็น professional จริงๆอ่ะแบบไหน อืม ก็เอาจริงๆอ่ะผมเคยเห็นพวกโปรระดับโลกมาแล้วหลายคน เพราะว่าเคยเล่นดอทถูกไหม อืม มันมีแบบเวลามีแข่งมีอะไรอย่างเงี้ยก็เคยฟังความคิดการสื่อสารอะไรของเขาแล้วก็เคยคุยด้วยนิดหน่อย อืม ผมรู้สึกว่าคนที่เป็นโปรโค้ชได้จริง ๆ ก็คือคนที่สามารถอดทนรอสิ่งที่ตัวเองบ่มเพาะมาให้ประสบความสำเร็จได้แบบไม่มองความสำเร็จชั่วคราว อืมพอพูดอย่างเงี้ยมันดูตรงข้ามผมใช่ไหมที่คุมทีม2 เดือนแล้วก็ดีดตัวเองออกมาถูกไหม แล้วมันยังไง อ่า เราจะอธิบายยังไง ผมว่าคนที่เป็นโค้ชอะต้องอดทน และต้องเป็นคนที่มองภาพรวมได้แบบ เรียกว่าไงดี คือเวลาเรามองภาพรวมอะมันจะมี flaws หรือว่ามีสิ่งที่ผิดปกติหรือผิดพลาดอยู่แล้ว ถูกไหมในบางจุดเราต้องพยายามไปแก้จุดนั้นจุดนี้ อืม ถ้ามันแก้ไม่ได้ เราก็ต้องมองภาพต่ออีกว่าถ้าเราแก้ไม่ได้อันเนี้ยทีมเราจะไปต่อยังไงถูกไหม ก็คือต้องดูว่ายูนิตทั้งหมดอะใน situation หรือในสถานการณ์นั้นอะมันออกมาเป็นภาพไหน แล้วมันดีที่สุดในสถานการณ์นั้น ก็คือเอาง่ายไม่ว่าจะมีอะไรแย่ๆขนาดไหนอะต้องทำ outcome หรือว่าทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าสำหรับผมนะ เพราะแบบบางทีเพลเยอร์ในทีมดี4 คนคนหนึ่งอาจจะแบบง้องแง้งงุ้งงิ้งแบบติงต๊อง เราก็ต้องปรับให้ผลงานตอนนั้นอะออกมาให้ดีที่สุดให้ได้ อืม ไม่ว่าคนนั้นไม่จะเป็นยังไงก็ตาม มันคือข้อมูล เช่น บวกกับความอดทนไหม มี2 อ ใช่ ย่าง ข้อมูลความอดทนใช่ครับหลักๆ2 อย่าง อืม พี่บวงอะโค้ชบวง ผมคิดว่าที่ไฟพูดมาเนี่ยก็พูดถูกต้องเลยนะ คือมันต้องเป็นคนมีความอดทนจริงๆผมว่าบางทีเป็นโค้ชแม่งเหมือนปลูกต้นไม้อ่ะคือเรารู้ว่าโอเค อันเนี้ยมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี แต่มันไม่ได้หมายความว่าแบบว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วมันจะผลิดอกออกผลอ่ะมันเหมือนมึงลองนึกภาพว่ามึงเป็นคนที่ไปเจอไม้ไทสันตอนที่แม่งยังแบบว่าชกมวยไม่เป็นอ่ะ คือแต่มึงเห็นแล้วว่ามึงมีมุมมองกว้างไกลแล้ว มึงเห็นแล้วว่ามันมี potential แต่มันไม่ได้หมายความว่ามึงเอามาฝึกแค่แบบอาทิตย์1 2 อาทิตย์แล้วแม่งจะเป็นแชมป์โลกเลย คือมึงก็ต้องอดทนอยู่กับมันอะแล้วมึงก็ต้องค่อยๆแบบว่าเหมือนใส่ปุ๋ยรดน้ำมันไปเรื่อยๆอะจนมันโตขึ้นมา มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของมึงไงว่ามึงมองขาดแค่ไหนว่ามึงมองได้ตั้งแต่แรกแค่ไหนว่าไอ้เชี่ยเนี่ยมันคุ้มค่าที่มึงจะเอามาปลูกนึกออกใช่ไหม ก็คือข้อมูลมึงก็ต้องเป็นคนที่แบบว่ามึงต้องมองมึงต้องมองทะลุมากคือมึงเข้าใจว่าไอ้เชี่ยโลกแห่งการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยมันขาดปัจจัยอะไรในการเป็นแบบว่ายูนิตที่มีคุณภาพ มันเป็นข้อมูลมันเป็นเรื่องของข้อมูลมุมมอง ใช่กูคิดว่ามันเป็นแบบนั้นส่วนอีกเรื่องนึงก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบว่ามึงก็ต้องไปเก็บข้อมูลมาให้เยอะที่สุดว่าในสิ่งที่มึงกำลังเป็นโค้ชอยู่เนี่ยในวงการของมึงอ่ะอย่างเช่นแบบเกมดอทเนี้ยมันมีอะไรที่มันจะทำให้แบบว่าผู้เล่นของมึงมันพัฒนาขึ้นไปได้โอเคก็คือกูว่ามันต้องทำ2 ส่วน คำถามในส่วนของเกมส่วนสุดท้ายคือ อันนี้เราตอบเผื่อคนที่อยู่นอกวงการเกมหรือว่าอาจจะเป็นผู้ปกครองทั่วไปด้วย อุตสาหกรรมเกมโดยภาพรวมเนี่ย อนาคตข้างหน้าเนี่ย เงินมันอยู่ตรงไหนครับอะไรคืออนาคตของวงการนี้ คนที่เข้ามาเอาทำตังค์เนี่ยนอกจากสตรีมเมอร์มันมีตังค์อยู่ตรงไหนอีก
ก็แทบไม่มีแล้วนะ จะพูดตามตรง จริงไม่ได้ ถ้า พี่ จะ บวง พูดกันแบ เชื่ บ อ จริงๆอ่ะเม็ดเงินมันอยู่ที่สตรีมเมอร์หมดแล้วอ่ะ ไอ้เชี่ยเศร้าดิว่างั้นน่ะไอ้เชี่ยมันก็แบบว่ามันก็เหมือนกับวงการกีฬาที่ ใครมันจะไปฝึกกีฬาถ้างั้นใครมันจะไปเตะบอลนะมึงเอาตัวเองไปอุทิศตัวแบบถวายให้กับทีม แต่ว่าเชี่ยไม่มีตังค์ไม่มีอนาคตอ่ะใครมันจะไปอยู่วะ ไม่แต่วงการบอลอ่ะเงินมันอยู่ที่นักกีฬาไง วงการบอลวงการบาสอะไรพวกเนี้ยเงินมันอยู่ที่นักกีฬา แต่ว่าวงการเกมเงินมันอยู่ที่เจ้าของเกมกับสตรีมเมอร์มันแค่แบบว่ามันต่างกันตรงเงินมันไหลไปตรงไหนอ่ะ เนี่ยไฟว่าไง ผมรู้สึกว่าเงินเกมเงินทั้งหมดมันอยู่ที่เจ้าของเกมถูกไหมส่วนใหญ่ อืม เพราะว่าคนที่ขายเกมได้คือเจ้าของเกม และมันอยู่ที่ว่าเจ้าของเกมจะสเปนเม็ดเงินตรงนั้นให้คนมาได้เท่าไหร่ เพราะว่ากลับมาตรงจุดแรกเลย เราเล่นเกมเพื่ออะไร ตอนแรกเราเล่นเพื่อความสุขส่วนตัวถูกไหม ความสุขของตัวอยากฆ่าเวลาเอาชนะอะไรอย่างงี้ใช่เราบางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นเกม เพราะว่าการแข่งขันจริง ๆ ก็ได้ ดูอย่างเกมท็อปๆเดี๋ยวนี้แม่งเป็นเกมมือถือส่วนใหญ่ถูกไหมมันเป็นเกมที่แบบมันขึ้นแอดมาแล้วเล่นง่ายๆโง่ๆไอ้เกมบวกเลขอย่างนั้นเดินซ้ายขวาแบบเอาให้แบบให้ตัวเองโดพามีนพุ่งแล้วมีความสุขเกมเดี๋ยวนี้แม่งเป็นอย่างนั้น เราอาจจะเล่นเพื่อแค่ความสุขอย่างเดียว ถ้าเราเล่นเพื่อความสุขอย่างเดียว แล้วถ้าเกิดเจ้าของเกมมันไม่สเปนเงินมาให้เรา มันไม่มีการแข่งขันเราจะได้เงินจากเกมพวกนั้นได้ไง ไม่ได้ถูกไหม ก็ใช่ เพราะฉะนั้นเกมที่จะให้เงินเราได้คือเกมที่ค่ายนั้นโยนเงินมาให้แบบเหมือนให้ระบบนิเวศนั้นว่าใครสามารถเก็บเกี่ยวได้บ้างอย่างที่พี่บวงบอกมีสตรีมเมอร์ถูกไหมแต่ในวงการเกมมันไม่ได้มีแค่เจ้าของเกมสตรีมเมอร์แล้วก็คนเล่นมันมีเรียกว่าไงมันมีแค่มันมีส่วนเล็กส่วนน้อยหลายส่วนอาจจะมีแบบฟีลคนทำเกมมีคนรีวิวเกมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะนิชเข้าไปอีกมันไม่ได้เป็นภาพรวมส่วนใหญ่ ก็ต้องดูว่าเราอยู่ตรงไหนก่อน เราเป็นคนเล่นเหรอ หรือเราเป็นนักแข่ง หรือเราเป็นสตรีมเมอร์ต้องแยกให้ถูก เราถึงจะหาเงินได้ถูก เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอยากทำอะไรถูกไหมถ้ากูเล่นเกมอย่างเดียวกูก็เล่นเกมอย่างเดียวกูไม่ได้คิดจะไปหาเงินอะไรกับเกม แต่ถ้าคิดจะหาเงินก็ต้องเลือกเป็นดีๆว่าอยากเป็นสตรีมเมอร์เหรอ หรืออยากสร้างเกมเหรอ หรืออยากเป็นคนเป็นอาร์ตไดเรคเตอร์อยากวาดรูปให้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีลู่ทางอยู่แล้ว ซึ่งค่อนข้างนิชก็แค่ต้องอยู่ให้ถูกที่ แล้วก็ถูกเกมแค่นั้นเพราะถ้าอยู่ผิดเกมไปอยู่ทั้งชาติก็ไม่ได้ตังค์หรอกถ้าเกิดสมมุติว่าเอาแบบนั่งเทียนสบายๆนะสมมุติว่าทางคณะรัฐมนตรีประเทศไทยรัฐบาลไทยเนี่ยมันนั่งฟังพี่บวงกับไฟมิคาสะนะบอกว่าเนี่ยเชื่ออยากจะให้วงการนี้แม่งระบบนิเวศมันดีขึ้นหน่อยเงินมันสะพัดหน่อยเชื่อคนมันจะได้แบบว่ามีอนาคตเด็กๆน้องๆมีความคาดหวังเนี่ยรัฐบาลมันควรจะผลักดันอะไรยังไงที่มันแบบทำให้ระบบนิเวศมันดีขึ้นได้ไหมมันมีส่วนที่รัฐบาลมันเข้ามาแทรกแซงเข้ามาช่วยได้ไหมช่วยตรงไหนเอาแบบว่าไม่ต้องทำได้จริงก็ได้แต่ในความรู้สึกมึงควรจะทำแบบเนี้ยเพราะว่ากูรู้ว่าแม่งไม่ทำหรอกอันนี้ไฟอาจจะพูดไม่ได้เพราะว่าเกรงใจแต่ว่าผมไม่เกรงใจอยู่แล้ว ก็ถ้าสมมติว่ารัฐบาลฟังอยู่แล้วอยากจะพัฒนาก็มึงเอาไอ้ตัวที่แดกอยู่เนี่ยออกไปก่อนรู้อยู่แล้วว่าตัวไหนมึงเอาออกไปก่อนคือถ้าสมมุติว่ามึงเอาตัวนี้ออกไปไม่ได้มึงไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเพราะว่ามันแดกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มึงเอาไปให้มันแล้วก็คือไงไม่ลงมาสู่ระบบนิเวศมันแดกไปคนเดียวอย่างเงี้ยแดกหมดเลยคือมึงให้มัน5 บาทมันแดก5 บาทมึงให้มัน5 ล้านมันแดก5 ล้านไอ้เหี้ยมึงให้มัน10,000 ล้านมันก็แดก10,000 ล้านแล้วมึงจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาวะเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยมันเป็นใครวะไอ้เหี้ยเนี่ยโหสมมติว่ารัฐบาลฟังรู้อยู่แล้วว่าใครรัฐบาลรู้ด้วยแล้วทำไมรัฐบาลปล่อยไว้ให้แม่งแดกงั้นมันยังไงวะเนี่ยมันผมไม่เข้าใจผมคนนอกไงผมไม่รู้ว่ามันก็ก่อนที่มันจะมาถึงคนนั้นรัฐบาลมันก็แดกมาก่อนแล้วด้วยไงคุณได้บอกนะว่ามันแดกมาเป็นทอดๆแล้วมันพูดเหี้ยอะไรไปไม่ฟังหรอกว่ามันแดกอยู่คุณมีคำถามถ้าเป็นผมนะมองในประเทศกับต่างประเทศนะแบบต่อให้ต่างประเทศแม่งเคยมีแข่งดอทอันหนึ่งแข่งที่ฟิลิปปินส์มั้งจะไปจัดแข่งที่ประเทศมันรัฐบาลเก็บตังค์ 10% มั้งฟีลเหมือนแท็กไม่รวมค่าจัดทัวร์ค่าพื้นที่อะไรทุกอย่างหรอกคือกูเก็บตังค์มึง 10% ที่มึงได้จากการแข่งขันหรืออะไรทุกอย่างเข้าประเทศแม่งเลยบอกว่ากูต้องได้เม็ดเงินนี้เอาง่ายคือถ้าเป็นค่าเกมก็บอกเฮียอยู่ดีกูต้องจ่ายตังค์เพิ่ม 10% เพื่ออะไรวะ
เพื่อมาจัดเกมในประเทศมึงอะนะถ้าเป็นพี่ทำไงถ้าพี่เป็นเจ้าของค่ายเกม ก็ย้ายประเทศด้วยที่ใครไม่รอ ไม่เก็บ ที่อะไรครับ ใครจะมาอ่ะแล้ว อ่า แล้วงั้นวิธีแก้คืออะไรถ้าผมถามพี่บิ๊กวิธีแก้คืออะไรครับอันนี้ ก็ต้องซัพพอร์ตให้เขาดึงดูดทำอะไรแบบว่าดึงดูดให้เขามาจัดที่เราอ่ะเราถึงจะเพิ่มระบบนิเวศเราได้แล้วก็ต้องเปย์เขาอ่ะก็เหมือนก็ต้องไปซื้อเข้ามาอะไรประมาณนี้ไหม แล้วถ้าประเทศอื่นดีกว่า เราก็ต้องบิดอะบิดแข่งไม่ใช่บิดแบบพี่บวงนะแต่บิดหมายถึงว่าบิดเงินสู้หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ไหมมันช่วยได้ไหมวิธีนี้ ก็อาจจะสู้ได้แล้วถ้าเกิดทำทุกนู่นนี่นั่นแล้วคือบอกว่าแค่10%นี่กูไม่อยากจ่ายให้มึงต้องทำไงครับ ทำไงแล้วอันนี้ไม่รู้หรอก เอาง่ายๆคือมึงไม่ต้องมายุ่ง มึงไม่ต้องทำให้กูต้องจ่าย10%เพิ่มไอ้เหี้ยรัฐบาล อันนี้ไม่ใช่รัฐบาลไทยนะครับ แต่รัฐบาลนั่นแหละมึงไม่ต้องมาเสือกกูไม่อยากให้ต้องจ่ายตังค์ให้มึงเพิ่มกูจัดเกมของกูแค่นั้นแหละ ไอชีผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจเลยพอแชร์มุมนี้ปุ๊บมันมีอนาคตได้นี่หว่าไอ้ที่วงการเนี้ยแต่ว่ามันโดนความเป็นไทยดูดจุ๊บจัวไปในพี่บวงจุ๊บจัวมา ใช่มันแดกไปหมดแล้ว โอ้เชื่อ ต้องถามก่อนว่าเวลาค่ายเกมเข้ามามันต้องผ่านอะไรบ้าง แล้วก็ทำไมถ้าสมมติว่าถ้าเข้ามาต้องจ่ายค่าอะไรแบบ operation cost หรือว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม อืม ทำไมต้องจ่ายอะไรเท่าไหร่ ทุกอย่างต้องเห็นชัดเจน ว่าเราจ่ายตังค์อันนี้ เพื่อได้อะไรมันคือการทำงานของคนตรงนี้เหรอตรงนั้นเหรอ ถ้ามีอะไรไม่ชัดเจน มันก็ไม่อยากจ่ายถูกไหมแล้ว ก็ มัน ใช่ จะมาทำที่ประเทศเราทำไมมันก็อาจจะไปประเทศอื่น ก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันดูชัดเจน เพราะว่าเท่าที่ผมดูก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรชัดเจนเท่าไหร่เวลาแบบค่ายเกมลงมาหรือแบบไอ้ค่าเงินแบบอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเราดูยาก หรือไม่เห็นเลยซะมากกว่า คือถ้าเกิดว่าจะพูดเรื่องความโปร่งใสประเทศไทยเนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำขี้ของผมอะที่เป็นขี้สเปลชนั่นก็คือความโปร่งใสของ ประเทศไทย ผมบอกเลยเหี้ยขี้ท้องเสียผมอะนั่นคือความโปร่งใสอะแล้วอันนี้อีกถามนี่เป็นการส่วนตัวอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องวงการเกมละไอเกมแนวโรเพลย์เนี่ยไอเหมือนกับที่น้องว่านเล่นเนี่ยทั้งน้องว่านเขาเล่นอยู่ป่าวะไอเกมแนวแบบอะไรอะไรพวก โร นี้ เพ ไอ้โลกตรงนี้มันมี potential เปล่าวะเพราะว่าในฐานะของคนที่ไม่เคยเข้าไปกับผมเนี่ยแต่ผมดูภาพยนตร์อย่างไอ้ Lady Player One อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยโลกตรงนี้มันดูเหมือนมีอนาคตนะเว้ยแต่ว่าเหมือนทุกวันนี้มันยังเป็น niche market มันยังเป็นโลกกลุ่มเล็กๆอยู่อะในมุมมองของไฟผมไม่รู้ว่าไฟเล่นเกมแนวนี้หรือเปล่าอะที่มันจะมีโล เค ก ยเล่นอยู่นิดหน่อย เรารู้สึกว่ามันมีอนาคตไหมไอ้เส้นทางตรงเนี้ยแล้วทำไมมันมีหรือไม่มีถ้ามันมีแล้วทำไมมันถึงยังไม่ไปไกลมันรออะไรอยู่ในมุมมองไฟ ผมว่าไม่อยากใช้คำว่าเหมือนมันยังไม่แบบไปไกล เพราะว่าเกมมันมีทั้งให้กลุ่ม niche แบบส่วนใหญ่อยู่แล้ว ผมมองว่าการ role play เนี่ย มันก็คือการเล่นเกมประเภทหนึ่งเกมมันมีหลายประเภทถูกไหม มีเกมแบบออนไลน์ มีเกมออฟไลน์ มีบอร์ดเกม มีการ์ดเกมอะไรพวกเนี้ย คือการ role play เนี่ย มันก็คือเหมือนฟีลแบบอาจจะฟีลคล้ายๆการแสดงการ acting ถูกไหมรู้สึกมันมีการเรียนแบบการละครอะไรพวกเนี้ย ในต่างประเทศเพื่อที่จะเรียนเพื่อที่จะไปทำบรอดเวย์หรือว่าไปแสดงละครเวทีแสดงหนังเขาต้องไปเรียนถูกไหมผมว่าไอการโรลเพลย์เนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดี เข้าใจ ถ้าถามผมตรงนะการโรลเพลย์ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีมันอาจจะเป็นการฝึกซ้อมการเป็นใครสักคนการเป็นตัวตนใดตัวตนหนึ่งที่ตัวเองไม่สามารถเป็นได้ หรือแบบตัวตนในฝันที่เราเคยแบบคาดหวังไว้มันคือการซ้อมแล้วแบบเอาตัวเองไปแบบเหมือนเป็นอย่างนั้นได้มันก็ฟีลคล้ายๆการแสดงถูกไหมการโรลเพลย์ ไม่คือไอ้ส่วนของโรลเพลย์เนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นจริตของคนที่เล่นสนุกแต่ผมกำลังพูดในมุมมองของคนที่เคยมี expectation กับอุตสาหกรรมนี้ว่าไอเชี่ยมันสามารถมีโลกจำลองอีกโลกหนึ่งอะที่มึงสามารถเข้าไปทำมาหากินอยู่ในนั้นได้แบบคนปกติ นอกจากที่ว่าทุกวันเนี้ยมึงใช้ชีวิตอยู่ในโลกกายหยาบมึงแล้วเนี่ยมึงต้องออกไปทำงานหาเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะมีโลกจำลองอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกเสมือนโลกเกมอะแล้วเราไม่ได้อยากจะโรลเพลย์แต่เราอะมี identity อยู่ในนั้นแล้วเราอยากจะเข้าไปทำมาหากินอยู่ในนั้น เพื่อที่จะเอาเงินในนั้นมาแลกเป็นโลกแห่งความเป็นจริงแล้วใช้จุนเจือผมเคยมีภาพแบบนี้ตอนดูภาพยนตร์เนี่ยผมพูดถึงมุมนี้มันเป็นไปได้ไหมหรือว่าเชื่อผมปัญญาอ่อนเกินไปแบบมุมเด็กเกินไปพี่ผมไฟมองเข้าใจคำถามกูไหมเนี่ยเข้าใจผมว่ามันคือจุดเริ่มต้นมากกว่ามันคือจุดเริ่มต้นเพราะว่าอันเนี้ยมันคือเหมือนซ้อมการแสดงในเกมแล้วคนที่มาดูถามว่าได้เงินจากไหนมันก็จะมีสตรีมเมอร์เป็นใช่ไหม
คนที่มาดูสตรีมเมอร์แม่งก็เหมือนแม่งมาดูฟีลคล้ายๆละครคุณธรรม TikTok อะไรอย่างเงี้ยแม่งคือมาดูสกิทอาจจะดูสิ่งที่แบบถูกจัดฉากมาแล้วหรือถูกสร้างมาแล้วหรือแค่มาดูสังคมนั้นน่ะก็คือเราใช้เกมเป็นตัวสื่อในการดูละครเก็ทไหมเข้าใจการโรลเพลย์ก็คือเหมือนการละครหรือการใช้ชีวิตพอเป็นเกมเป็นตัวสื่อเราก็ใช้เกมดูเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเม็ดเงินได้ถูกไหมด้วยการอาจจะเสกของปั๊มของเสกรถอะไรอย่างนี้ถูกไหมก็แล้วก็มีกาชาเพราะกาชาแม่งอยู่ได้ทุกที่มันมีได้หลายอย่าง แต่ผมคิดว่าถ้าใช้คำว่าเกมมาเป็นตรงเนี้ยเกมคือตัวดูเหมือนเป็นแว่นขยายให้เราไปดูว่าโลกตรงเนี้ยมันดูยังไงแล้วต้องใช้เกมเข้าไปดูคอมมูนิตี้ตรงนี้โอเคเข้าใจคิดว่ามีอนาคตคือกูว่าส่วนตัวกูจะนานหน่อยสิ่งที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยากมากคืออะไรรู้ไหมคืออะไรคนจีนทำไมไอ้โคพี่บวงโดนแล้วไม่ได้ไปแล้วมึงโดนตัดกระดอแล้วถ้ามึงไปประเทศจีนตอนเนี้ยคือสมมติมึงบอกว่ามันจะมีเกมหนึ่งที่มึงจะเข้าไปเล่นเกมแล้วมึงก็สามารถแบบหาของในเกมมาขายเป็นเงินจริงได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคือมึงก็เจอคลื่นของบอทจีนที่แม่งเข้ามาฟาร์มของฟาร์มแล้วแม่งก็ขายจากที่แบบว่าของชิ้นหนึ่งตอนแรกๆเปิดเกมอาจจะขายได้แบบว่า 20,000 50,000เป็นของที่หายากมากไอ้เหี้ยบอทจีนแม่งมาฟาร์ม2 วันต่อมาแบบราคาเหลือบาทนึงอันนี้น่าสนใจมากวันก่อนมีคนส่งไอ้ทักซ์บายฮีโร่อะคือเรื่องอะไรทักซ์บายฮีโร่เป็นแบบนี้เลยคือมันเป็นเกมไอดอลที่แบบว่าตอนแรกเปิดให้เล่นคนแม่งก็ไม่ค่อยรู้แม่งก็เข้าไปเล่นแล้วแม่งก็เปิดให้แบบว่าเอาของในเกมมาขายเป็นเงินจริงในสตรีมได้ขายในตลาดสตรีมเลยแม่งก็ขายกันเป็นแบบว่าบางชิ้นแม่งเป็นพันเป็นหมื่นหายากไอเชี่ยแล้วบอทจีนแม่งเข้ามาเป็นเหมือนแบบว่าคลื่นสึนามิแม่งฝ่าแม่งเอามาขายบาทนึงคนแม่งก็แบบไอสัตว์แล้วแบบว่าแล้วกูจะเข้าไปเล่นเกมแล้วก็ไม่ใช่เกมเดียวด้วยนะพี่มันมีแบบเกมอื่นมันก็โดดถ้าบุกได้มันก็บุกแบบพร้อมบุกตลอดเวลาแสดงว่าไอ้จริงเพราะฉะนั้นระบบบอทมันทำลายเกมมั้งพี่บวงมันทำลายมันคือมันไม่ได้ทำลายเกมแต่ว่ามันทำลายอีโคโนมีของเกมมันทำลายระบบเศรษฐกิจของเกมมันเหมือนมึงใช้ชีวิตจริงอยู่แล้วอยู่ๆแบบอเมริกาแม่งปั๊มเงินขึ้นมาแบบแสนล้านแล้วก็เงินของมึงมีมูลค่า0 บาทคือในชีวิตจริงเราไม่มีใครทำแบบนั้นไงแต่ว่าในเกมมันมีคนทำไงระบบเศรษฐกิจมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมล่ะถ้ามึงจะบอกว่ามันจะมีเกมหนึ่งที่คนมันจะเข้าไปใช้ชีวิตคนมันจะเข้าไปหาเงินจากในนั้นใช่มันก็ต้องมีอะไรที่มันมารักษาระบบเศรษฐกิจเอาไว้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอย่างแรกที่ถ้าใครมีความฝันอยากจะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงคือมึงต้องแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าบอทจีนแม่งไม่สามารถเข้ามาทำลายระบบเศรษฐกิจได้อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่2คือมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนแม่งมองข้ามกันก็คือเกมมึงต้องน่าเล่นด้วยมันไม่ใช่แค่ว่ามึงโปรโมทว่าเกมมึงเข้ามาเล่นแล้วมึงก็แบบว่าหาเงินจากในเกมได้แต่ว่าแบบถ้าเกมแม่งน่าเบื่อสัตว์เลยแม่งไม่มีอะไรเล่นสุดท้ายมันก็คือแล้วกูจะเข้าไปเล่นเกมทำไมวะก็แม่งก็ไม่ต่างกับกูมีชีวิตปกติของกูที่แม่งน่าเบื่อชิบหาย คือไอเดียนั้นมันคือการที่แบบว่ามึงมีโลกของเกมที่แม่งน่าสนุกเมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตจริงที่มันน่าเบื่อเนี่ยบอกว่าแบบมันสนุกจนถึงขนาดมึงยอมทิ้งชีวิตจริงเพื่อเข้าไปอยู่ข้างในแต่ว่ามึงยังหาเงินข้างในได้นะเพื่อที่จะมาจุนเจือร่างเนื้อของมึงจริงๆมันต้องเป็นแบบนั้นไงมันมี2ประเด็นนะอันนี้ก็คือว่าเรื่องของไอ้ระบบบอทซึ่งผมไม่รู้ว่าในมุมของคนสร้างเกมเดฟเนี้ยมันจะเลือกยังไงเพราะว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดว่ามึงเอาระบบบอทออกคนมันก็ไม่เล่นมาเพราะคนส่วนใหญ่มันชอบเปิดบอทกันหรือว่ามันไม่เกี่ยวถ้าเกิดว่ามึงสามารถควบคุมระบบนิเวศให้ไม่มีบอทได้เป็นเรียลฮิวแมนสุดท้ายแล้วมันจะได้รับการยอมรับมากกว่าไหมสมมติว่าเกมมันดีนะเนี่ยเราติดตามว่าเกมได้รับการยอมรับมากกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอีโคโนมีของเกมหรือว่าระบบเศรษฐกิจของเกมต่อให้ไม่มีบอทถ้าสมมุติว่ามันเทรดกันเป็นเงินจริงได้มันจะมีอยู่2อย่างที่มันทำให้ระบบมันรันไปได้อยู่แล้วก็คือ1คือสุลต่านคือเป็นแบบคนที่มีเงินที่แบบว่าพร้อมจะซื้อของส่วน2คือแบบเป็นพวกชาวนาที่แบบว่าฟาร์มของมาขายสุลต่านเพียงแต่ว่าชาวนามันถูกเปลี่ยนด้วยบอทไงถ้าเป็นเกมที่แบบว่ามันกำจัดบอทไม่ได้อีกอันนึงคือที่ผมเห็นคนส่งคลิปมาแล้วเริ่มพูดคุยกันในกลุ่มเราบิ๊กบ่วง Facebook อาทิตย์ที่ผ่านมาคือไอ้ระบบการที่สามารถเทรดเงินจริงกับเงินในเกมได้เนี่ยมันก็มีส่วนทำลายระบบนิเวศเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลับไปว่าถ้าเกิดว่ามันเทรดกันได้แบบง่ายๆเลยอย่างเงี้ยมันก็กลายว่าคนมีตังค์มันก็เข้าไปทำลายระบบนิเวศในเกมบริษัทประมาณนี้หรือพี่บ่วงมองว่ามันต้องปล่อยให้เป็นฟรีเทรดมันอยู่ได้พี่บ่วงเคยเห็นเรื่องนี้ไหมว่าสุดท้ายแล้วdeveloper มันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนรัฐบาลกลางหรือเป็นเหมือนแบบธนาคารกลางในโลกแห่งความเป็นจริงไง
คือมึงมี developer ที่มึงสามารถคุมมึงสร้างโค้ดเกมได้นี่มึงสร้างกฎขึ้นมาในเกมได้ว่าโอเค อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ถ้ามึงจะรู้ว่าแบบมันจะมีวิธีที่มีคนมาทุ่มเงินเพื่อจะพังเศรษฐกิจมึงก็แค่แบบว่าสร้างกฎขึ้นมาว่าโอเคมึงทำสิ่งนี้ไม่ได้นะเนี่ยมีคนพิมพ์มาว่า RMT Real Money Trade ใช่ป่าวว่ามันแย่มันแย่มันคือมันมีหลายเกมที่มันมี IMT แล้วตลาดมันไม่พังมันมีเยอะแบบโอ้โหอัลเบียนแลกนาล็อกแลกนาล็อกนี่มันอาจจะพังแต่ว่ามันใช้เวลานานแต่ว่าอย่างอัลเบียนเนี่ยเป็นเกมหนึ่งที่กูให้เลยว่ามันทำระบบมาค่อนข้างดีมันมีวิธีที่จะลดอินเฟลชันของเกมได้มันทำให้แบบว่าต่อให้มึงเอาเงินมาทุ่มแค่ไหนอ่ะมันก็ยากที่มันจะทำให้ระบบเศรษฐกิจในเกมมันพังมันทำได้เว้ยอันนี้น่าสนใจนะลึกโลกตรงนี้ไฟไม่ค่อยสนใจว่าไฟจะเล่นเป็นแบบแนวแบบโมบ้าเหรอไม่คือใช่เพราะว่าเอาจริงเกมที่ผมเล่นมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดแบบเวลามีอะไรเงี้ยผมก็จะเห็นมันผ่านว่าโอ้ยตลาดเกมนี้พังเพราะว่ามันมีคนทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือจะรู้แค่นี้มากกว่าแต่ไม่ได้รู้ลึกแบบไปถึงจุดเริ่มต้นแล้วแบบ process ในการทำมันเลยเท่าไหร่เราขาดเห็นมันผ่านมากกว่าเราขาดรัฐบาลกลางออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมีฝีมือมากพอที่จะควบคุมระบบแล้วก็เหมือนกับว่าคอยปรับระบบไปเรื่อยๆได้จนระบบมันดีเราขาดตัวแปรนี้มันเลยยังไม่มีโลกนี้ที่มันแบบมันแข็งแกร่งพอประมาณนี้ไหมใช่คือเอาตรงๆนะกูว่าบนโลกเนี้ยแม่งมีอยู่ประมาณ 2-3 บริษัทถ้าสมมุติว่าอยากจะทำให้แบบว่าฝันนี้มันเป็นจริงอ่ะที่พอจะทำได้กูว่าถ้าสมมุติว่าแบบคนพัฒนา PVE 2คนพัฒนา No Man's Sky แล้วก็คนพัฒนาไอ้ที่ Albion อ่ะมาแบบว่าร่วมมือกันแล้วแบบว่าตั้งเป็นอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมาเพื่อแบบจะทำอันนี้จริงๆอ่ะมันอาจจะทำได้แต่กูว่าถ้ามองในมุมของแบบการลงทุนอาจจะไม่คุ้มเพราะว่าถ้ามันไม่สำเร็จก็คือมึงต้องเสียเงินไปมหาศาลอ่ะมันใช้หลายส่วนมาก น่าสนใจมาก อันนี้เรื่องเกมเนี่ยผมมีแค่นี้พี่บวงกับไฟจะมีคุยกันแล้วเรื่องโลกของเกมไหมเดี๋ยวผมจะไปเข้าชีวิตส่วนตัวนะมีอะไรจะเติมไหมโลกของเกมไม่น่ามีแล้วแต่ถ้าพูดถึงไอ้ที่พี่พูดเมื่อกี้ถามเรื่องโรลเพลย์ใช่ไหมผมนึกถึง Metaverse พี่มาร์คใช่ไอแบบนั้นแหละคือไอเดียต้นทางผมเลยแต่ผมรู้สึกว่าพี่มาร์กมันอาจจะไม่ได้เป็นเกมเมอร์ไงมันก็เลยแบบโปรเจกต์มันก็เลยพับไปเพราะว่ามึงคิดแต่มุมมึงอย่างเดียวมึงไม่ดูสนใจในส่วนของยูเซอร์ส่วนที่พี่มาร์กมันขายก็คือส่วนของความสนุกที่กูบอกแหละคือมึงทำเกมแต่ว่าเกมมึงไม่น่าเล่นอ่ะเกมมึงเบื่อกว่าในชีวิตจริงอ่ะคนมันก็แบบไอ้ที่มันจะเข้าอยู่ในเกมตัวพี่อะไรวะใช่เนี่ยคือข้อพลาดของพี่มาร์กแล้วผมว่าทามมิ่งด้วยผมว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้แม่งมีไทมิ่งของมันผมว่าสิ่งที่พี่มาร์คทำอะถ้าในอีก20 30 40 ปีข้างหน้าเนี่ยทุกอย่างแม่งเจริญกว่านี้แล้วเกมแบบมันมี VR มีอะไรอย่างนี้ที่แม่งแบบอาจจะเวอร์กว่านี้เยอะถูกไหมแล้วมี Metaverse อะผมว่าแม่งอาจจะบ้าไปเลยก็ได้แค่ตอนนี้แม่งมี Metaverse แล้วก็คือเข้าไปแล้วบอกนี่คือพื้นที่ของกูนี่คือตึกแล้วก็คนแค่นั้นเหรอกูเข้าไปทำเหี้ยอะไรวะมันไม่รู้จะเข้าไปทำไมอะผมว่าเทคโนโลยีมันอาจจะยังมาไม่ถึงไทมิ่งของมันก็เลยบึ้มเชี่ยนี่น่าสนใจมากเลยนะน่าสนใจมากผมว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้สมมุติว่า Metaverse นะแล้วคิดสภาพนะอีก40 ปีข้างหน้า AI แม่งจะขนาดไหนแล้วถูกไหมพี่คิดสภาพเมืองที่พี่เดินไปอะแล้วแม่งอาจจะมีแบบคนอยู่ประมาณ 20-30% ที่เหลือเป็น AI อย่างเงี้ยระบบ automation ใช่ไหมพี่เดินไปในเมืองพี่คุยกับคนแล้วพี่จะทำอะไรสักอย่างในเมืองแล้วมันมี AI จัดการให้หมดเพราะ AI แม่งน่าจะเจริญแล้วเพราะ AI ตอนนี้เพิ่งมาถูกไหมแม่งยังดูทำอะไรได้เยอะเลยอีก40 ปี AI แม่งอาจจะทำได้ทุกอย่างเราอาจจะถามอะไรมีอะไรไปตรงไหน AI อาจจะจัดการให้หมดแล้วมีคนช่วยอย่างเงี้ยระบบแม่งน่าจะดูน่าสนุกกว่าเดิมอาจจะเป็นเกมแบบขนาดใหญ่มากๆที่ทั้งโลกสามารถเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ผมมองภาพนะนั่นแหละที่ผมคิดว่า Metaverse แม่งต้องเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้แม่งไม่ใช่ไอ้เหี้ยคือผมคิดภาพนะไอ้เหี้ยเทคโนโลยี Neuralink อ่ะที่ไม่ได้มีแค่อีลอนมัสก์ทำได้ตอนนี้ที่เมืองจีนก็กำลังเริ่มใส่กันแล้วอ่ะมึงคิดสภาพว่าอีกหน่อยถ้าเกิดมึงเกิดมาโดยออโต้รัฐบาลแบบต้องใส่ Neuralink อยู่แล้วพี่บวงแล้วมึงมีชีวิตจริงแล้วมึงสามารถแบบว่าล็อกอินเข้าไปด้วยแล้วแบบชีวิตจริงพี่บวงอาจจะเป็นคนเป็นพนักงานหรือเป็นทนายอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพี่บวงกลับมาบ้านพี่บวงอาบน้ำเสร็จแล้วให้อาหารแมวปุ๊บพี่บวงก็เข้ามาล็อกอินปุ๊บเข้ามาพี่บวงก็เข้าไปร้องเพลงเป็นนักร้องใช้แบบว่าอวตารให้บวงแล้วเข้าไปเนี่ยแม่งมีบาร์มีร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วเงินแม่งแบบโอ้โหทะลักเลยคนแม่งยอมจ่ายเงินคนแม่งปี้กันมั่วในโลกในเนี้ยบอกเลยว่ามันปี้กันรัวๆแน่นอนอ่ะถ้าสมมติว่ามันอยู่ในนั้นอ่ะอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ Ready Player One มันทำได้ไม่สมจริงนะ
ทำไม คือถ้าสมมติว่ามีโลกแบบนั้นจริงๆคือคนแม่งปี้กันมั่วแน่นอน อ่ะเขาอาจจะให้เด็กดูพี่บวงไอ้เชี่ย เออ พาร์ทนี้ก็ต้องเก็บไว้หน่อยนะ คือกูบอกเลยว่าแบบไอ้เชียปี้อวตารเนี่ยคือความฝันของใครหลายๆคนเลยอะไอ้เหี้ยอวตารแบบตัวสีน้ำเงินอ่ะ ที่ผมเห็นภาพเลยว่ะพี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปฉี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องส่วนตัวของไฟท์มิคาสะพี่บวงกับไฟท์จะฉี่ไหมหรือจะนั่งคุยกันไหม เดี๋ยว อ๋อ ผมชิว อ่ะชิวๆนั่ง ๆนั่งอย่างนี้แหละ นั่งคุยกันไปนั่งคุยกันไป พี่ว่าพี่บิ๊กชอบไหมไอ้ปี้อวตารเนี่ยพี่บิ๊กไม่อยู่พี่ คิดว่าพี่บิ๊กน่าจะเป็นตัวแรกเลยแหละที่แปลงร่างเป็นอวตาร เนี่ยผมเห็นภาพนะแต่เอาตรงๆอ่ะ คือถ้าพูดตรงๆอ่ะไอผมคิดถึง2 เรื่องไอ้ที่พี่บอกไอ้ที่รวมบริษัทเกมกับไอ้เรื่องอวตารเนี่ย1คือเราแม่งเป็นมนุษย์ เราแม่งมีความโลภมีความอะไรอยู่แล้วถูกไหมแม่งห้ามยากยิ่งถ้าเป็นเรื่องเงินอ่ะถูกไหม ใช่ พี่ถึงบอกว่าไม่มีกี่บริษัททำได้ แต่ว่าต่อให้ขนาดเป็น3 บริษัทนั้นนะมันก็ยังทำยากเลยเพราะว่าสุดท้ายเราก็เป็นมนุษย์มันจะคุมอะไรอย่างนั้นได้จริงๆเหรอพี่ ใช่พี่ว่ามันยาก อืม ตรงที่เทคโนโลยีมันยังไม่ถึงนั่นแหละ คืออย่างที่ไฟบอกถ้าสมมุติว่าเทคโนโลยีมันถึงอ่ะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่แบบว่าบริษัททั่วไปมันก็ทำได้ไง อืม และทีนี้มันก็จะแข่งกันเรื่องคุณภาพแล้วว่าใครทำเกมออกมาได้น่าเล่นกว่ากันอะไรเงี้ย เออ เอางี้พี่บิ๊กพี่บิ๊กยังไม่ใส่หูฟัง พี่บิ๊กผมมีเรื่องสำคัญจะถาม อ่า เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง VR แล้วปี้ได้ถูกไหม พี่ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ไปอยู่ในโลก VR เนี่ย อืม แล้วพี่โดนปี้เนี่ย อืม พี่อยากรู้สึกได้ไหมหรืออยากรู้สึกไม่ได้ อยากรู้สึกได้ดิวะ ก็คือพี่อยากโดนปี้ใน VR แล้วก็รู้สึกในโลกจริงเหรอพี่ ผมบอกให้เลยว่าสิ่งที่มันจะโอเพนมากเลยก็คือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มนุษย์จำนวนมาก ไม่กล้าที่จะลองทดลองอยู่ในโลกความเป็นจริงอ่ะมึงจะไปลองกันในโลก VR เพราะว่ามึงก็ต้องเปิด identity ตัวเอง พี่บวงเนี่ย อาจจะเป็ คื น อหลายๆคนอาจจะอยากโดนตุ๋ยตูดก็ได้ แต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะถ้าสมมติจะโดนตุ๋ยตูดอย่างน้อยๆคนที่มาตุ๋ยเรามันต้องรู้ว่าเราเป็นใคร แต่ว่าถ้าใน VR เนี่ยคือเราแบบว่าเราฟรีเลย แบบโอเพนเลย ไม่มีใครรู้ อ้าวผมไม่แน่อาจจะแบบว่าสมมติมึงเดินอยู่ในโลก VR อย่างเงี้ยมึงอาจจะไม่เห็นไอ้เหี้ยตัวใส่ชุดสีม่วงๆคนหนึงแม่งนอนอยู่กลางถนนแม่งนอนให้คนปี้เฉยๆอาจจะเป็นพี่บวงก็ได้เป็นล็อกอิน ID พี่บวงอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ก็คือ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะกูเป็นมนุษย์บนโลกกูอยู่ในห้องเฉยๆกูก็เอาดิวโดมาแยงรูตูดตัวเองแบบไม่ต้องบอกใครไม่ให้ใครรู้ก็ได้บอกว่า ไม่เหมือนไอ้เชี่ยพี่บวงกับการที่มึงไปนอนกลางถนนแล้วมีใครเดินไปเดินมาทักมึงแล้วก็แบบปี้มึงได้กับดิวโดอยู่ในห้องอะคนละฟิลมันเปิดโอกาสให้มนุษย์มัน explore experience อีกเยอะแยะมากมาย ถ้ามึงรู้สึกได้นะ แล้วยังไม่ได้นับ พี่บิ๊กพูดเหมือนพี่บิ๊กเชี่ยวชาญเรื่องนี้เหมือนพี่บิ๊กเคยทำยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามึงพยายามยัดเยียดว่าให้มันเป็นเรื่องที่กูคิดอ่ะ ผมไม่ได้เคยทำเพียงแต่ว่าพี่บวงอะไม่เคยดู Black Mirror ตอนหนึ่งมันจะมี Black Mirror ซีรีส์ใน Netflix อ่ะมันจะมีตอนหนึ่งที่มันทำเกี่ยวกับโลก VR ที่มันสามารถรู้สึกได้ อ๋ออันนี้อ้างอิงจากแบ็คเมลเลอร์นะ ผมได้ไอเดียมา ผมได้ไอเดียมาพี่บวง อ๋อโอเคเข้าใจได้ แล้วล่ะมันเป็นไปได้นะคือมึงในความเป็นจริงอ่ะมึงอาจจะไม่ได้เป็นต้องรู้สึกกับตัวกายหยาบมึงก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าอีกหน่อยไอตัว Neuralink มันสามารถคอนเนคกับต่อมความรู้สึกมึงอ่ะคือกายหยาบมึงอ่ะมึงไม่ได้มีรู้สึกว่ามีอะไรแทงเข้ามาที่ตูดมึงยังในความเป็นจริง แต่มึงรู้สึกมึงแค่รู้สึกเฉย รู้สึกว่าแบบว่ามีอะไรเข้ามาแต่ว่ารูตูดไม่ได้ขยาย ๆกูบอกให้ว่าวันๆอะคนแม่งอยู่ในนั้นหมด 90%ไอสัตว์วันๆก็ตื่นขึ้นมาแค่มึงก็แค่ล้างจักรแล้มึงเดินไปเยี่ยวหน่อยนึงหรือไม่ก็ไม่ต้องเยี่ยวแล้วมึงต่อท่อมึงเจียวเลยก็คือมึงนอนเยี่ยวไหลไปเลยแล้วก็อยู่ในโลก VR แบบเซอร์โลเกตอะพี่บวงไม่รู้ไฟทันเปล่าเซอร์โลเกตนี่หนังเก่าของบรูซวิลลิสที่มันเป็นทำเกี่ยวกับโลกจำลองในเนี้ยจริงๆอ่ะไอภาพยนตร์นี่แนะนำนะไปดูได้ เดี๋ยวผมต้องไปดูรูปเพราะว่าเอาจริงเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ดูหนังเยอะ แบบแต่ว่าไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดู เซอร์โลเกตนี่คือคอนเซปต์นี้เลยพี่บวงจำได้ใช่ไหมก็คือ มึงไม่รู้หรอว่าไอ้เหี้ยผู้หญิงสวยๆเดินนมตุมๆอยู่ในโลกเนี่ยความเป็นจริงมันก็เป็นเชี่ยอาแปะอ้วนๆคนนึงที่นอนเกาพุงกรกอยู่ที่บ้านน่ะแต่ว่าข้างในนั้นเขาเดินสวยเซ็กเลยนะเนี่ยคือเซอร์โลเกตไปกดดูได้นะ เริ่มไม่อยากดูเลยพี่ เฮ้ยดูได้ พี่บอก เชี่ย เป็นแฟนเดินไปเดินมาไม่อยากดูแล้ว คอนเซปต์มันดีมากแล้วผมคิดว่าไอ้เรื่องตรงนี้นะมันอาจจะเป็น
อีกเม็ดเงินหนึ่งที่คนมองไม่เห็นก็คือในมุมของ developer เกมในอนาคตโอเค ใช่ แน่นอนว่าการแข่งขันอาจจะต้องเรื่องของรัฐบาลเข้ามาแก้ไขหรือต้องเปลี่ยนอะไรยังไง แต่ว่าไอ้สตรีมเมอร์เนี่ยมันมีเม็ดเงินอยู่แล้ว แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่คนอาจจะมองน้อยคือ developer ไหมพี่บวง จริงๆมันมีอยู่เกมหนึ่งที่กูว่ามันมีความทะเยอทะยานอยากจะเป็นอะไรแบบนี้แต่มันไม่ถึงขนาดว่าเป็น VR ให้คนแบบว่าเข้าไปเล่นในเกมแต่ว่าเล่นผ่านคอมเนี่ยแหละไม่รู้พี่บิ๊กเคยได้ยินเกมชื่อว่า Light No Fire เปล่าไม่เคยคือมันเป็นเกมที่ยังไม่มากำลังทำอยู่แล้วก็บริษัทที่ทำก็คือบริษัทที่ทำ No Man's Sky พี่บิ๊กเคยได้ยิน No Man's Sky ใช่ไหม No Man's Sky เคยได้ยินคือตอนเนี้ยมันทำ No Man's Sky มาจนมันแบบว่าเงินมันล้นแล้วมันก็มาทำ Light No Fire แล้วมันบอกว่า Light No Fire มันจะทำโลกหนึ่งขึ้นมาซึ่งสเกลจะทำเท่ากับโลกจริงๆเลยคือสมมุติมึงล็อกอินเข้าไปแล้วมึงไปอยู่ในกรุงเทพใช่ปะมึงอยากจะเดินเท้าไปที่ดอนเมืองก็จะใช้เวลาเหมือนกับมึงเดินในโลกจริงๆจากบ้านกูไปดอนเมืองอะไรเงี้ยสเกลจริงคือเหรอสเกลมันจะเป็นมันจะเป็น1 โลก1 ต่อ 1ของโลกอะไรเงี้ยแต่ว่าในนั้นมันก็จะไม่ได้มีประเทศไทยอเมริกาอะไรนะมันก็คือเป็นโลกแฟนตาซีแล้วทุกคนก็จะอยู่บนโลกเดียวกันอะไรแบบนี้แล้วก็มีดันเจียนมีแบบว่าตัดไม้เอาไม้มาทำกระท่อมนู่นนี่นั่นมีมอนเตอร์มีเควสมี NPC และ NPC ก็จะเป็น NPC ที่แบบกูไม่รู้มันจะใช้ AI หรือเปล่าตอนนี้มันทำอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมเสียดายมากเลยคือเราคงไม่ได้อยู่ทันยุคที่ AI มันเข้าไปอยู่ในเกมแบบสมบูรณ์แบบเราเจอแต่ยุค NPC โง่ๆตอบคำถามเดิม พูดประโยคเดิมอยู่ท่อนเดียวมาตลอดแต่ว่าอาจจะดีกว่าก็ได้นะพี่ยังไงดีกว่ามองแบบคนอาจจะมองเกมคลาสสิกแล้วแบบเฮียกูบางทีกูอาจไม่อยากให้ NPC พูดเฮียอะไรแปลกๆกับกูก็ได้เพราะว่าอย่างไอแวร์วินสมิธที่ต้องคุยแล้วต้องพิมพ์คุยกับNPC ที่เป็น AI บางทีผมก็ไม่ได้อยากคุยนะพี่แบบไอ้เฮียกูต้องคุยอะไรกับมึงเยอะๆกูอยากนั่งเล่นเกมนิยมของกูคนเดียวอาจจะต้องเปิดปิดโหมดว่ามี AI หรือไม่มี AI อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จริตคนเรื่องนี้ใช่แต่ว่าเนี่ยมันมีคนบอกว่าช่องแชทบอกว่าทำไม่ได้หรอกครับชีวิตจริงจะหยุดนิ่งแบบไม่ไปไหนต่อเลยคือไม่อยากให้คิดว่าทำไม่ได้เพราะว่าสมมติว่าย้อนเวลาไปสัก40-50 ปีที่แล้วเนี่ยสมมุติเลยนะแบบก่อนเราเกิดอย่างเงี้ยสมัยพ่อแม่เราอย่างเงี้ยใครจะคิดว่ามันจะมีคอมแบบเล็กๆบางๆทีวีบางๆแบบเมื่อก่อนเราใช้ USB ใช้ floppy disk ถูกไหมแบบอันเท่านี้อันแบบเริ่มเนี่ยแม่งแบบใส่นิดเดียวแล้วก็มาเป็นยุค USB แล้วเดี๋ยวนี้แม่งเล็กนิดเดียวแม่ง2 TB คือทุกอย่างแม่งเปลี่ยนไปได้ใน time span ที่ไม่ได้เยอะมากเดี๋ยวนี้ exponential มากใช่คือเทคโนโลยีมันไปเร็วมากถ้าเราคิดว่าแม่งมีอะไรเป็นไปได้มนุษย์แม่งน่ากลัวตรงที่แม่งคิดจะพยายามทำอะไรแม่งแบบคนแม่งมีเยอะเนาะแบบกี่พันล้านคน7-8,000 ล้านคนมันก็ต้องมีสัก1 2 3 4 5 คนที่แม่งอัจฉริยะเหี้ยๆแล้วอยู่ดีแม่งปฏิวัติอะไรสักอย่างมาแล้วโลกเรามันก็จะเจริญแบบก้าวกระโดดผมถึงบอกไงว่าในอีก40 ปีเกมแม่งจะเป็นเกมแบบที่เราอาจจะนึกภาพไม่ออกเลยก็ได้เพราะว่าคนเมื่อ40 ปีที่แล้วก็ไม่ได้นึกภาพในปัจจุบันอย่างนี้เหมือนกันในยุคที่เทคโนโลยีแม่งก้าวหน้าขนาดนี้สำหรับผมนะเลยไม่อยากให้ใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้แค่มันยังไม่ถึงเวลาของมันมากกว่าสุดท้ายแล้วพอเรามาดูอย่างนี้ในยุค AI คือไอเกมพวกนี้มันก็ไม่ได้ดูเหมือนจะสร้างยากมากเพราะว่า AI มันก็พัฒนาไปเรื่อยไอเดียมันก็พอจะมีเหมือนกันหมดมันเหลือแค่2 อย่างคือใคร implement จริงกับอีกอันนึงก็คือผมว่าเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจคือถ้าเกิดว่ามึงคุมระบบนิเวศมึงได้มึงไม่ปล่อยให้ระบบนิเวศของเกมของมึงหรืออุตสาหกรรมมึงมันพังไปมันก็อยู่ได้นะอนาคตเอาว่าในโลกของ developer ก็มีความน่าสนใจนะพี่วงถ้าเกิดว่าลูกขอเรียนให้เรียนไหมล่ะสายอะไรเนี้ยมันก็ดูไซไฟนะเช่มึงลองนึกดูว่าถ้าสมมติว่ามันพอพี่บิ๊กพูดเรื่องการเมืองมามันก็น่าสนใจนะถ้าสมมติว่ามันเป็นเกมหนึ่งที่ประชากรบนโลกนี้ประมาณ 70% แม่งเล่นแบบเดลี่คือมันเป็นเกมที่มันโดมิเนตเลยมึงลองนึกดูว่าไอ้เชี่ยคนที่มีอำนาจในนั้นแม่จะมีอำนาจในชีวิตจริงแค่ไหนแบบอำนาจในนั้นแบบที่จะแบบว่าเผยแพร่ลัทธิบอกว่าแบบสมมุติมันเป็นคนหนึ่งที่มันเล่นเกมเก่งมากมันแบบว่าทุกคนไม่รู้จักแล้วมันบอกว่ามันนับถือศาสนาอิสลามคือมันแบบว่าทุกอย่างมันมีผลนึกออกใช่ป่ะถ้าสมมติว่าเป็นเกมที่แบบว่าถึงขนาดที่ว่าคนแม่งเล่นกันแบบเยอะขนาดนั้นแล้วใช่มันก็เหมือนกับวงการกีฬาอะไรอย่างนี้แหละพี่บวงก็ที่แบบว่าโอ้โหมันแบบมีลัทธิของมันเลยแบบอย่างฟุตบอลที่แบบว่าคนแม่บ้าไปเลยมันก็แบบมีอิมแพค
อยู่แล้ว แต่ความแตกต่างคือในนั้นมึงไม่รู้ว่าใครเป็นใครไง อืม อันนี้มันเป็นอีกเลเยอร์หนึ่งไงที่แบบว่า มันมาสร้างความซับซ้อน คือปัจจุบันน่ะต่อให้มึงจะเป็นคนดังแค่ไหนมึงอยู่ในวงการอะไร แต่ทุกคนมันรู้ว่าหน้าตามึงเป็นแบบนี้มึงเป็นคนประเทศนี้มึงมีความคิดแบบนี้อยู่แล้วอ่ะซึ่งกูว่ามันมีผลนะกับการที่ทำแม่งออกมาบอกว่าแบบ เอ้ยกูอเมริกาเว้ยกูโปรอเมริกาคนมันก็แบบไอ้เฮียแล้วไงวะแต่ว่าถ้าแบบมึงนึกออกว่ามึงเป็นคนที่แบบว่ามีอำนาจในเกมด้วยแบบมึงไม่รู้ไอ้เชี่ยนี่ใครอ่ะแล้วอยู่ๆแม่งก็บอกว่าเฮ้ยแนวคิดกูเป็นแบบนี้มึงเชื่อกูดีนู่นนี่นั่นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่อะไรเงี้ยกูว่ามันทำให้คนมันเปลี่ยนความคิดได้เยอะนะใช่ น่าสนใจ อิทธิพล เหี้ย ต่อ อันนี้น่าสนใจจริง ต่อคนอื่นโดยที่ identity มึงไม่เปิดอย่างนี้เหรอ อืม แต่การที่มึงจะเป็น แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าคนที่มีอำนาจก็คือเป็น developer ของเกมแล้วไม่ใช่รัฐบาลแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้ามึงอยู่ในยุคนั้นนะรัฐบาลอาจจะแบบต้องไปง้อ developer มันก็ต้องกูว่ามันโคกันละกูว่าการทำงานของรัฐบาลมันต้องมีความแทรกกันในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าคนมันเล่นแบบ 70% มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอ่ะมันไม่มีทาง ใช่ ที่มึงจะเป็นเอกชนอยู่อย่างเดียว ยังไงรัฐก็ต้องเข้าไปไอ้เชี่ยมันต้องบริหารร่วมกันในความเป็นจริงอะไม่งั้นมันทับซ้อนกันแหลกหรือว่าเรื่องคดีความเรื่องฟ้องร้องโกงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเงินจริงกับเงินในนั้นมันเริ่มแยกไม่ออกแล้วสัตว์มันเป็นหน่วยเดียวกันแล้ว ใช่ มึงนึกภาพ มัน ว่า อาจจะต้องเป็น currency เดียวกัน 4-50 ปีข้างหน้า อันนี้ผมแบบตีต่างสนุกเงินกระดาษแม่งไม่เหลืออะไรเหี้ยมันไม่มีเงินฟิสิกอลแล้วเงินทุกอย่างแม่งเป็นตัวเลขอยู่ในดิจิตอลหมดแล้วอย่างเงี้ย ใช่ ไอ้เหี้ยมันก็สามารถโคเงินในโลกนั้นกับเงินจริงของเราได้ไง อืม น่าสนใจ น่าสนใจมาก อ่ะทีนี้ ที่จีนตอนนี้ก็สแกนหมดแล้วเนาะใช่ไหมพี่ไปล่าสุดมาไฟเพิ่งไปมา ใช่แทบไม่ใช้เงินสดเลยพี่ แบบสแกนยับ ไปไหนมาเซี่ยงไฮ้หรือเบจิง ไปกวางโจวพี่ กวางโจวเหรอ ใช่ครับ ไปเที่ยวป่ะหรือว่าอันนี้งานด้วย ไปงานพี่ ไปงาน เกม TFT ใช่ น่าสนใจเดี๋ยวมาคุยเรื่องส่วนตัวดีกว่าไม้มันกูต้องไม้ตลอดเลยเฮียไฟพี่คาสะ พี่รวมไงพี่รวม ไม้พิคาสะ ไม้พี่คาสะคือผมรู้จัก พรุ่ง ไฟ นี้ไม่ให้อยู่บางนานะพรุ่งนี้ไม่ให้อยู่บางนา เอ้ยลิ้นมันพันนิดหน่อย มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะไฟ ยังไง ไม่พี่ ไฟแค่เปลี่ยนชื่อเป็นไม้แค่นั้นแหละทุกอย่างก็จบ โอ้เชื่อผมเป็นที่ไม้เหรอ เชื่อเท่นะ ไม่ขอบายเนี่ย ไม่เอาดีกว่า พูดถึงหรือบ้านเล็กน้อยขออนุญาตนะคนทางบ้าน อันนี้ส่วนตัวนิดนึงคือ ผมกำลังจะกลับไปเนี่ย สิ้นเดือนเนี่ยผมจองตั๋วกลับไปละ29 มิถุนาเนี่ย เดี๋ยวว่าชวนพี่บวงไปดูบ้านสักเล็กน้อยแถวแต่ว่าหลายคน พี่ขอขัดนิดนึงเดี๋ยวกูลืมกูลืมเลยว่ามึงจะมาสิ้นเดือนนี้แล้วเพราะฉะนั้นมีอยู่2เรื่องคือไนท์ฝากมาชวนวันศุกร์นี้เล่นเกมด้วยกัน20 ทุ่มว่างไหมวันศุกร์ ไอ้เฮียไอ้กิ้งก่าทาสีใช่ปะล่ะคุยกันแล้วเรียบร้อยคุยกันแล้วเรียบร้อย แล้วก็อีกอันนึงคือกลางเดือนหน้ามันมีรายการหนึ่งเขาชวนเราไปพูดคุยแบบเป็นรายการพอดคาสต์นี่แหละเขาชวนโอเคได้เดี๋ยวคุยถามนิดเดียวเดี๋ยวกูลืมกูขี้ลืมคุยกันหลังไม่ได้ไม่มีปัญหาโอเคประมาณนี้ผมจะไปดูบ้านแถวไอเนี่ยสุวรรณภูมิแล้วก็รู้ว่าลุงจีกับไฟก็อยู่ย่านนั้นมานานนะแต่ว่าผมอยู่บางพีตั้งแต่เกิดบางพีเนี่ยมันคือถ้าเกิดว่าเราดูตามแมปเนี่ยสุวรรณภูมิแล้วก็ถนนบางนาเนี่ยบางพีมันคืออยู่ใต้ถนนบางนาถูกไหมผิดไม่ใช่เหรอผมเข้าใจผิดอะสนามบินสุวรรณภูมิไม่ได้อยู่กรุงเทพแต่อยู่บางพีเดี๋ยวแสดงว่าทั้งแท่งทั้งโซนนั้นเป็นบางพีหมดเลยก็คือใช่สุวรรณภูมิลงมาใต้บางนาเป็นบางพีหมดล่ะถ้าผมจำถูกบางพีน่าจะเป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุดของสมุทรปราการแล้วโซนที่คือตรงนั้นไม่แทบจะรวมเป็นบางพีหมดเลยโซนที่ไฟกับลุงจีเชี่ยวชาญมันคือโซนใต้ถนนบางนาถูกไหมก็เชิงนั้นเพราะว่าข้างบนถนนบางนามันไม่ค่อยมีคนอยู่ครับแบบมันจะเป็นแบบเรียกว่าไงมันจะเป็นมันจะเป็นสนามบินถูกไหมแล้วเป็นอีกฝั่งหนึ่งคือมันมีคนอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีชุมชนเยอะเท่าข้างล่างที่มันเยอะกว่าแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมีคนเขาคอมเมนต์มาค่อนข้างเยอะว่ามันเป็นเหมือนหมู่บ้านเก่าพื้นที่เก่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นที่แบบนากุ้งนาปูนาหอยอะไรเงี้ยแล้วมันมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำซึมน้ำขังอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาอย่างนั้นไหมกับคนที่อยู่แถวนั้นอ่ะให้ข้อมูลมัน
อยู่ที่แอเรียเพราะว่าท่วมมันมีแต่ว่าถ้าอย่างตรงบ้านผมอะไม่ได้โดนน้ำท่วมเลยตอนที่ปีที่มันน้ำท่วมเยอะๆซึ่งถือว่าโชคดีมากเพราะว่าใกล้ๆก็โดนกันเยอะแล้วก็มันอยู่แถวไอ้บางพลีอยู่ใกล้บางปูเนาะบางปูคือติดทะเลมันก็มีโอกาสที่น้ำมันจะอะไรมาอยู่แล้วอืมแต่ว่าถ้าถามว่าไปอยากดูที่อยู่อะคือบางพลีอะมันติดบางนาแล้วบางนามันกำลังเจริญมากขึ้นเรื่อยๆคนก็เลยมองบางพลีเป็นตัวเลือกรองเพราะว่าราคามันถูกกว่าแล้วเดี๋ยวเนี้ยมันเจริญขึ้นกว่าเดิมเยอะมากจากที่ผมอยู่มานานนะมันมีเวิ้งที่มันแบบเจริญแล้วไปถนนใหญ่ง่ายเดินทางง่ายแล้วก็ราคายังไม่ได้แพงเวอร์ก็ถ้าถามว่าเรื่องอสังหาก็ซื้อไว้ก่อนมันก็ดีกว่าถูกไหมดีกว่าราคามันพุ่งคือช่วงเวลานี้เนี่ย ผมก็ฟังหลายๆท่านทั้งคุณตันหรือหลายๆคนคือตอนนี้มันเป็นช่วงแบบดาวสุดของอสังหาเมืองไทยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่มีบ้านแบบผมเนี่ยมันเป็นจังหวะนี่แหละเชี่ยจังหวะที่ดีที่สุดที่มึงรอมานานมากใครที่แบบก่อนหน้านี้ซื้อไป10 กว่าปีนะผมว่าจังหวะเนี่ยผมค่อนข้างดีก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเรากลับไปได้เดี๋ยวเรานัดกันไปดูอีกทีนึงว่าย่านนั้นยังไงแต่ที่พี่แพรเคยส่งมาให้ผมก่อนหน้านี้ผมก็กดดูนะแต่ว่าโอ้โหมันคล้ายๆกับที่ลุงจีบอกเลยคือมันบอกมึงจะมาถนนหลักมันไกลอยู่นะมันถนนแถวนั้นมัน ไม่แต่ว่ามีที่ผมส่งไปอันนั้นคือแป๊บเดียวถึงถนนหลักเลยแล้ แล้ว วคือยังมันก็มีหมู่บ้านที่ราคาแบบกลางๆค่อนข้างแพงแต่ว่ามันก็จะมีเวิร์กที่แบบขับออกมา2-3 นาทีก็เข้าถนนนั้นแล้วก็เข้าถนนใหญ่มันก็จะง่ายกว่าเพราะอย่างบ้านที่ผมอยู่อยู่ไกลถนนใหญ่มากแล้วผมรำคาญมากในการขับรถแต่ว่าถ้าเกิดแบบขยับขึ้นมาใกล้ๆถนนใหญ่ถามว่าราคามันแพงไหมมันก็มีแพงแต่ว่ามันยังไม่ได้แพงเวอร์ขนาดนั้นยังอยู่ใน affordable price หรือว่าราคาซื้อได้อันนี้เป็นสาเหตุที่ลุงจีอยู่แถวนั้นด้วยไหมเพราะว่าไฟอยู่ไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยวเขาเป็นคนแถวนั้นอยู่แล้วคนสมุทรปราการก็เลยชินแถวนั้นจริงๆไนท์ไม่ได้อยู่แบบบางพลีจ๋าเลยไนท์อยู่แบบเลยขึ้นไปหน่อยเกือบจะสำโรงแล้วแบบสำโรงคือแทบจะติดบางนาแล้วอะอยู่แถวอยู่แถวโรงเรียนเก่าผมถ้าถามว่าไปอยู่บางพลีมันก็ดีไหมมันก็ดีมัน access กับทุกอย่างง่ายเข้าเมืองก็ไม่ได้ยากแล้วถ้าเป็นหมู่บ้านแบบเล็กๆมันก็ไม่ได้แพงมากอะมันมีหมู่บ้านเล็กๆเยอะบางพลีอะผมกับพี่บวงเป็นเด็กเจริญกรุงเด็กถนนจันทร์ไงก็แถวเนี้ยบอกเลยว่ามันชินมันอุ่นใจที่อยู่ แต่ว่ามันไม่ affordable เลยเชี่ยมันแพงมากใช่พี่แพงถ้ามากมึงจะแบบว่าเอารายได้แบบทั่วไปอะผมไม่ได้แบบเป็นคน1%ไงไอ้เชี่ยคือ จะซื้อบ้านตอนเนี้ย ถ้าอยู่ในแถวนี้ละแวกเนี้ยมันได้แค่ห้องคอนโดเล็กๆอะแต่ผมอยากได้แบบพื้นที่เยอะหน่อยอะมันก็เลยต้องขยับขยายไปข้างนอกนั่นคือสาเหตุ ซึ่งผมไม่ค่อยชินแถวนั้น ก็เดี๋ยวกลับไปเราไปนัดดูกันอีกทีหนึ่ง ยินดีพาไปดูครับเพราะว่าอยู่บางพลีมาเยอะผมว่าน่าจะรู้ทุกซอกทุกมุมโอเคพอสมควรพี่บงไปด้วยปะเนี่ย ไปได้ไปได้นะแต่ว่านั่งดู คือส่วนตัวผมอ่ะเอาจริงๆหลังๆผมเริ่มเอียงไปคอนโดแล้วทำไมอ่ะเพพี่ราะบว่าง ไลฟ์สไตล์ผมกับพี่บิ๊กมันน่าจะคนละแบบกันอ่ะ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องเป็นบ้านอะไรขนาดนั้น เพราะว่าคือผมมานั่งคิดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมทบทวนถามตัวเองก็คือ ถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านอ่ะไอ้เชี่ยปัจจุบันมึงก็อยู่บ้าน นึกออกใช่ไหมมันแบบว่า คือผมลองนึกภาพว่าถ้าบ้านหลังนี้ผมอยู่คนเดียวอ่ะผมก็ไม่ได้ใช้ส่วนอื่นของบ้านอยู่ดี ผมก็อยู่แค่ในห้อง แล้วก็แบบถึงเวลาก็แบบว่าเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันจะครบสูตรเลยก็คือ มันมีแค่ครัวเพิ่มมาอีกนิดนึงอ่ะมันก็คือคอนโดแล้วอ่ะสำหรับไลฟ์สไตล์ของผมอะนะผมเลยรู้สึกว่าคิดว่าสุดท้ายคงไปจบคอนโด แต่พี่ก็ยังไม่รู้นี่พี่ว่าพี่จะใช้ชีวิตอย่างนี้อีกกี่ปีถูกไหมใช่ประเด็นคือถ้าสมมุติไปจบคอนโดเราไม่รู้ว่าแบบอนาคตแม่งมีครอบครัวไหมแบบว่ามันอยู่ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นอารมณ์เช่าคอนโดอยู่ไปก่อนลองแล้วถ้าสมมุติว่าอะไรมันชัดเจนอะไรมันลงตัวกว่านี้ก็อาจจะเลือกซื้อคือตอนเนี้ยแม่งมีสิ่งหนึ่งที่ผมแบบเลื่อนฟีด Facebook แล้วแม่งขึ้นมาบ่อยมากเพราะว่าผมกดเข้าไปดูบ่อยมากแล้วอัลกอริทึมมันรู้ว่าแบบไอ้เหี้ยมึงพยายามมองหาคอนโดแบบนี้อยู่ใช่ไหมคือกูชอบคอนโดแบบที่ว่าแม่งเป็นห้องเพดานสูงแล้วแม่งมี2 ชั้นน่ะดับเบิลซีลิงไปได้ ผมก็ชอบนะอย่างนั้นอ่ะใช่มันรู้สึกว่าแบบถ้าอยู่คนเดียวหรืออยู่2 คนน่ะสำหรับกูรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่แบบมันดูโคซี่มากเลยแล้วถ้าสมมุติว่ามันมีส่วนกลางที่ดีด้วยแบบมันมีสระว่ายน้ำมันมียิมอะไรแบบเนี้ยคือแค่นั้นกูก็แฮปปี้แล้วอ่ะโอก็เคเลยคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นแต่ก็ไม่คิดว่าจะตัดออปชันอื่นนะคือก็พยายามแบบดูหลายๆที่หลายๆอย่างอะไรอย่างนี้แหละให้เรารู้ว่าแต่ละที่มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดว่าพี่แชทอยู่กับท็อปนะพี่หวงพี่ไปอยู่คอนโดพี่ต้องแชทอยู่กับท็อปนะพี่โอ้
โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปตัดไม้เลยกูไปสร้างกระต๊อบเป็นเพื่อนเลย พี่บวงอาจจะยังไม่ได้คำนึงถึงเพราะที่ผ่านมาพี่บวงไม่เคยได้มีโอกาสใช้สเปซเพราะว่าพี่บวงอยู่กับคุณพ่อแล้วก็ต้องแบบว่ามีพื้นที่คนอื่น แต่ว่าพอชีวิตมันมีสเปซอะเราไม่ได้ใช้อะมันเหมือนโอเพนเวิลด์ด้วยพี่บวงคือมันเปิดโลกแต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้มันแล้วแต่จริตคนจริงผมว่าเป็นคนชอบโอเพนสเปซแต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าผมแนะนำพี่บวงได้คืออย่างน้อยพี่บวงอะถ้าเดินเยชในแบบว่าริมระเบียงบันไดเฮียเดินเยชไปที่สวนทำได้นะถ้าเกิดว่าอยู่คอนโดทำไม่ได้นะ มันก็โอ้คือกูเคยลองแล้ว ไอ้ที่มันเดิน เดินที่เคยลองแล้ว มันไม่ได้จอยขนาดนั้นอ่ะ มันแบบเอาแล้วก็แบบอ๋อมันเป็นอย่างงี้เหรอก็ไม่ได้ทำต่อ ไม่ได้เอนจอยขนาดนั้นนะ ไม่ได้จอย ไม่ ข ได้ นาด จ นั้ อย น ขนาดนั้นไง เชื่อกลับมาคุยเรื่องคุณไฟมิคาสะดีกว่าเชื่อคุยเรื่องพี่บวง โอ้โหนึกว่ากลับไปเดินเยสต่อพี่ ผมรู้จักไฟตัวจริงเนี่ยเรายังเจอกันไม่บ่อยมาก แต่ว่าไฟมีโอกาสมาร้านน้องชายผมไปแล้วครั้งหนึ่งนะก็ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนกัน แต่ว่าอันหนึ่งที่ผมสนใจมากเลยและอยากสอบถามเผื่อคนทางบ้านด้วยเพราะว่าเมื่อ2 วันที่แล้วผมเพิ่งเห็นคลิปใหม่ของคุณหมอธานีรู้จักคุณหมอธานีไหมตอนนี้แกกำลังดังนะ ไม่รู้จักพี่ ยูทูบเบอร์1 ล้านซับแล้วนะตอนเนี้ยพี่บวงรู้จักไหม ดรแทนนี่อ่ะ คุณ รู้จัก เห็น รู้จัก ดรแทนนี่อ่ะ อ๋อผมว่าผมรู้แล้วผมว่าผมรู้แล้ว เออ เขามีพูดคลิปอันหนึ่งมาแล้วมันน่าสนใจมากคือคลิปชื่อเขียนว่าไม่กินผัก อ่า ไฟเนี่ยเป็นหนึ่งในคนในรอบตัวผมที่ผมไม่ได้รู้จักเยอะนะ เพราะว่าคนวัยเราเจน Y อ่ะที่เป็นคนที่ไม่กินผักเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ อืม ใช่ไหมอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมเป็น ใช่ ข้อมูลที่ถูกต้อง ผมว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างเอ็กซ์ตรีมด้วยผมไม่กินผัก แล้วก็ไม่กินผลไม้ด้วย แล้ว เนี่ย แทบไม่กินเลยตั้งแต่เด็ก เรียกว่าเป็นรีเวิร์สวีแกน รีเวิร์สวีแกนกินแต่เนื้อกับแป้งใช่ตั้งแต่ประมาณป.3 รู้สาเหตุไหมว่ามันเป็นทาง DNA หรือว่ามันเป็นปมในวัยเด็กโดนผีแตงกวาหลอกหรืออะไรยังไง มันคือปมในวัยเด็ก เพราะว่าเมื่อก่อนผมกินผักผลไม้ปกติ อ่ะ แต่ว่าแบบเมื่อก่อนกินหมดเลยนะ กินส้มตำกินผักอะไรชะอมมีผักใส่อะไรก็กิน แต่มันมีวันหนึ่งช่วงนั้นผมป่วยมั้งผมไอคอกแคกแล้ววันนั้นผมไปกินผักอะไรสักอย่างมาแล้วผมก็อ้วกเป็นเลือด แบบเพราะว่าเมื่อก่อนกินผักแต่ไม่ได้กินเยอะถูกไหม ก็กิน แล้ววัน ทั่ว นั้น ไป เหมื เล อน ย โดนขยันวันนั้นโดนขยันขยอ แล้วอ้วกมาเป็นเลือด ผมก็เลยกลัวผักไปเลยอย่างนั้นบอกไม่อยากกินผักแล้วแล้วอย่างนั้นก็ตั้งปณิธานไม่กินผักไปเลย แบบผมคิดเองว่ากูไม่อยากกินผักแล้วกูไม่อยากกินผักแล้วว่ะแล้วก็ไม่กินเลยทั้งที่เมื่อก่อนกินได้ปกติ ไม่ได้เกลียดมากด้วย แต่พออ้วกเป็นเลือด ไม่กินผัก อีกเลย ผลไม้ก็ไม่กินด้วยเลย เนี่ยมันเป็นมาเทียเรื่องแบบนี้มันมาจากปมเล็กๆที่มันไม่ได้ถูกแก้นะเหมือนกับความกลัวผมอะเมื่อก่อนอะผมไม่ได้กลัวจิ้งจกที่บอกผมจำได้ผมเคยเอาจิ้งจกมาบีบๆเล่นนะผมว่ามันนิ่มมาก แต่ว่าพี่ชายผมคนโตอะเขากดแบบไม่ใช่แค่ว่ากลัวนะคือแบบเกลียดขยะแขยงมากอะแล้วแบบว่าเราก็ซึมซับดูความขยะแขยงของพี่ชายที่เกลียดกลัวจิ้งจกอะมันก็เลยสร้างความกลัวมาในใจเราจนแบบว่าเรากลัวมาจนยันโตแต่ทุกวันนี้ผมดีขึ้นเลยนะผมหายเพราะผมพยายามจะแก้ปมตรงนี้ไงผมเคยแบบมีครั้งหนึ่งให้เพื่อนในป่าแม่งจับจิ้งจกไว้แล้วกูแบบเอานิ้วไปถูๆดูเพื่อแบบว่าเอาชนะใจตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักที่ผมจะถามไฟก็คือว่าในมุมของคนที่ไม่กินผักกันเนี่ยอายุ31แล้วไหมวันนี้32ใช่ครับ31ครับ ร่างกายโชว์สัญญาณอะไรบ้างไหมที่เป็นปัญหาในมุมของ ตอนเนี้ยยัง แต่ว่าเคยแบบมีตรวจเช็คร่างกายอะไรพวกนี้ว่าดูมีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างก็ดูเกือบปกติหมด ยกเว้นมีค่าไตรกลีเซอไรด์ที่น่าจะเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับกินผักหรืออะไรหรอก แค่เรากิน ผมเป็นคนกินเยอะกินเยอะแล้วนู่นนั่นแล้วคือค่าไตรกลีเซอไรด์ผมเยอะมาก แบบเยอะสัสๆเยอะกว่าค่าเกณฑ์ปกติ 2-3 เท่ามั้ง การขับถ่ายอะไรของเราปกติไหม ปกติ อันเนี้ยคือที่ผมแปลกใจมาก เพราะว่าผมคิดว่าร่างกายแม่งน่าจะแบบชินกับอะไรอย่างนี้ไปแล้ว แล้วมันน่าจะทำงานหนักอย่างนี้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ผมไม่กินผักจนมันชินไปแล้วอ่ะเพราะปกติคนไม่กินผักมันจะขับถ่ายยากถูกไหม ใช่โดยส่วนใหญ่ ใช่ แต่อันนี้คือปกติมากแทบไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย เรื่องลำ กลัวไหม พี่มีสิ่งที่สงสัยอย่างหนึ่งว่า ไฟคิดว่าปกติเวลากินข้าวเนี่ย มันจะมีผักที่มันเล็ดลอดเข้าปากเราไปบ้างไหมเพราะว่า มี ไฟจะแบบว่า ประมาณ พยายาม 5%ประมาณ 5% แล้วเรารู้ตัวไหมหรือว่ามันก็คืออะไรที่มันอาจจะแบบว่าอยู่ในข้าวตอนเราเคี้ยวๆเราไม่รู้ตัวแล้วเราก็กลืนลงไป
คือผมมีสกิลพิเศษอย่างหนึ่งถ้า คือ เกิดลิ้นผมแตะผักอ่ะ อ่า ผมรู้เลย แล้วผมจะรีบคายออก เชี่ยนัก ค่ แต่ว่าถ้าไม่แตกก็คือกลืนได้ ใช่แบบผสมอยู่ในข้าวอะไรเงี้ยก็คืนเอาง่ายคือผมอะไม่ใช่กินผักไม่ได้ ผมอะน่าจะกินผักได้ แต่ถ้าให้ผมเลือกผมไม่เอา เก็ตปะ อืม แล้วก็ผมเป็นคนที่เขี่ยผักออกจากอาหารเก่ง แล้วเวลาลิ้นแตะโดนผักหรืออะไรผมรู้เลยแบบสมมติว่ากินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เส้นอะไรพวกเนี้ย มีถั่วงอกปนมานิดเดียวปุ๊บไอ้เหี้ยถั่วงอกเอาออกเลย เชี่ย อืม แบบมันคือสกิลพิเศษที่อยู่มานานแล้ว มันไม่มีสักหนึ่งอันสักหนึ่งชนิดเลยเหรออาจจะเป็นถั่วธัญพืชเชี่ยอะไรที่แบบเราพอกินได้มันมีไหม มี สักมี มี เพราะว่าเอาตรงอะถ้าเป็นเมื่อก่อนอะผมแบบพิกกี้มากคือผมเรื่องมากว่าถ้าแบบกูจะไม่ให้ผักเข้าตัวเลย แต่พอเริ่มโตมาผมก็เริ่มรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยมันก็ต้องมีผสมไปบ้างวะหลังๆมาแบบหลังอายุ20กว่า27 28อะไรเงี้ย เออบ างทีมีผักผสมไปหน่อยนึงอะไรผมก็กลืนๆแม่งไปไอ้เหี้ยแบบถ้าไม่รู้หรือไม่ต้องเอาปากกัดหรืออะไรเงี้ยผมก็กลืนแม่งทิ้งไปเลย อืม ช่างแม่ง แล้วผลไม้อะ ก็อย่างน้อยผลไม้ไม่เอาเลย แอปเปิ้ลกล้วย ไม่ ส้ม ไม่ น้ำส้มไม่ พูดอะไรก็ไม่หมดเลยผลไม้ คือผม อืม ผมเอามาแชร์แล้วกันผมคิดว่าทั้งพี่บวงทั้งไฟล์อาจจะไม่ได้ดูคลิปของคุณหมอที่เขาทำถึงกลุ่ม อ่า คนไม่กินผักเนี่ย คือ อ่า ก็ต้องบอกว่ามันมีคนส่วนน้อย ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมาก ที่คุณจะมียีนในการดำรงชีพแบบไม่พึ่งพาไฟเบอร์เลย แต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยมาก ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าร่างกายมึงอยู่แบบเป็น majority เนี่ย มึงขาดตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดผลในระยะยาวที่วันนี้มันยังไม่โชว์ทราย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้หรือว่าอะไรต่างๆ นานาเรื่องของการขับถ่าย แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนนะ มันจะมีคนส่วนน้อย อีกส่วนหนึ่งที่แบบมันอาจจะมียีนในการกลไกของแม่งอะแล้วก็คือคุณสามารถใช้ชีวิตได้ปกติได้คำตอบก็คือว่าคุณไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยนั้นหรือเปล่า คุณหมอก็เลยพยายามจะแนะนำให้คนหลายๆคนที่เป็นเด็กยุคใหม่เนี่ยที่ไม่กินผักเนี่ย พยายามจะหาวิธีการเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวทดแทนก็ได้อย่างเช่น ที่คุณหมอเขาแนะนำก็คือ เดี๋ยวนี้มันมีเป็นผงผักแคปซูลเป็นไฟเบอร์ เป็นไฟเบอร์แคปซูลอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณขาดตรงนี้แต่ว่าคุณไม่ชอบเนี่ย คุณก็ต้องหาวิธีการทดแทนโดยทางอื่นๆแต่ว่าผมก็ไม่รู้ไงเพราะว่าไอ้เรื่องของการไม่กินผักเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมึงจะเห็นผลเลยมันเหมือนกับดูดบุหรี่อ่ะกูดูดบุหรี่2ตัวนี้มันไม่ใช่กูจะเป็นมะเร็งกูต้องแบบว่าระยะยาวไป20 ปีแล้วเดี๋ยวมันค่อยมาออกแล้วเราจะรู้ว่ามันจะออกกับเราไหมมันก็คือระยะเวลานานแล้วแต่ว่าทั้งคลิปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมสรุปมาสั้นๆว่ามันอาจจะพอมีออปชั่นอื่นๆที่เราสามารถเติมให้กับตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องผ่านความลิ้มรสของพวกผักและผลไม้เข้าไปเลยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือแล้วร่างกายมันมีส่งสัญญาณอะไรบ้างไหมหรือว่าผิวเผิว ไม่มีเลยพี่แบบแทบไม่มีเลย แต่เมื่อก่อนตอนเด็กอ่ะผมพยายามกินแบบเหมือนฟีลแบบคลอโรฟิลอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นน้ำใส่ผงแล้วมันจะเป็นแบบกลายเป็นสีเขียวๆแล้วคือให้กินแทนผักอะไรอย่างเงี้ยก็คือเคยลองกินตอนเด็กๆก็กินแป๊บเดียวแล้วก็ไม่กินเพราะว่าขี้เกียจอะไรพวกเนี้ยแต่ตอนที่ผมเรียนอยู่อินเดียเคยมีปัญหา เพราะว่าผมอยู่โรงเรียนที่มันเป็นเหมือนเรียกว่าอะไรนะที่มันต้องอยู่เลยอ่ะ โรงเรียนประจำ โรงเรียนประจำใช่ผมลืมคำมันเป็นโรงเรียนประจำแล้วตอนที่ผมเข้าไปผมอยู่ม.2 ม.3 มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า prefect ใช่ไหมก็คือคนคุมม.5 ม.6 มาดูความระเบียบเรียบร้อยอ่ะก็คือตอนไปกินที่โรงอาหารอ่ะมันบังคับให้กินข้าวในเซตและในเซตมันมีผักกับผลไม้แล้ววิธีจะเอาจานไปเก็บอ่ะ prefect ไม่จะยืนดูอยู่เว้ยแบบเหมือนยามแบบว่ามึงกินอาหารหมดหรือยังกินผักผลไม้หมดหรือยังด่านของผมก็คือผมต้องเอาจานเหล็กเนี่ยที่กินผักและผลไม้เนี่ยไปวางตรง prefect ให้ได้พี่บิ๊กว่าผมทำอะไรผมว่าคุณเอาผักใส่เข้าไปในกระเป๋าเสื้อและกระเป๋ากางเกงเพื่อเอาไปทิ้งที่ห้องส่วนตัวถึงจะเอาไปเก็บจานได้ถูกไหมมีทำอยู่นิดหน่อยพอได้พี่บงทายหน่อยพี่บงเทคนิคอะไรทำได้อีก กินเลยเหรอไม่กินดิพี่ใครจะกินเขาไม่กินเงื่อนไขก็คือไม่กินแค่อมอมแล้วไปคายทิ้งทีหลังได้ไหมถ้าอมก็คือผมอ้วกเลยอะแบบถ้าผมอมผักผมรู้สึกแบบปืนหัวอมสัสมันมีเทคนิคอะไรอีกมันมีเทคนิคพิเศษแต่ว่าคนที่แบบมันเอาตัวรอดมาได้มันก็ต้องหาทางเอาไปทิ้งอ่ะไม่ใช่ทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะเอาง่ายคือผมเอาชีวิตรอดตั้งแต่ประมาณม.2 ถึงม.6 ได้เนี่ยก็คือม.2 ม.3 ม.4 ม.5 เนี่ยผมบอกเพื่อนว่าไอ้เหี้ยกูไม่กินผักกับผลไม้เลยว่ะแล้วพอถึงเวลากินข้าวอ่ะผมไปยื่นจานไปตรงกลางทุกคนมันก็ช่วยกันกินชิ้นหนึ่งเชี่ยแบบทีมเวิร์กกับพี่มิตรภาพนะเพราะมันจะรู้ว่าผมไม่กินผักมันก็จะช่วยผม
อันนี้ อืม 1แต่ว่าตอนที่ไปแรกๆยังไม่รู้จักเพื่อนใช่ไหมก็คือผมก็เอาทำแบบพี่วิวบอกแอบเอาไปเก็บเอาไปทิ้งแล้วก็บางทีก็แอบเอาไปโยนใต้โต๊ะแล้วบอกเชี่ยกูไม่กินไอ้ แล้วบอกไม่กินไอ้เหี้ยแล้วแบบตอน Prefect เดินมาแล้วบอกกินผักของมึงซะบอกได้ครับแต่ก็ไม่กินแล้วก็แอบโยนทิ้งแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย อืม ตอนที่จบม5ม6อะผมเคยพูดกับเพื่อนว่า ถ้ากูตายตอนประมาณ30ต้นๆอะมึงไม่ต้องสืบนะเพราะอะไรเพราะน่าจะไม่กินผักเนี่ยแหละ เพราะตอนเด็กๆอะมันไม่ใช่ตอนนี้ถูกไหมมันมีความกลัวหลายๆเรื่องทั้งโตมาจะเป็นยังไง ร่างกายจะเป็นยังไง ผมเคยพูดไปแล้วว่าไอ้เหี้ยตอน30ต้นกูตายแน่เลยว่ะเหี้ยกลัวว่ะแบบไอ้เหี้ยมึงไม่กินผักเพื่อนก็บอกจริงๆๆมึงไม่กินผักมึงอยู่มาได้ไงวะ อืม กูไม่เคยเห็นคนแบบมึงเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมก็พูดไปว่าถ้า30ต้นๆกูตายก็น่าจะเพราะไม่กินผัก แต่พอมาถึงตอนเนี้ยมันดูไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมาก ผมก็เลยยังโล่งใจแต่ถ้าตามที่พี่วิวบอกแบบหมออะไรนะ หมอ ด ธานี ร. อ่า ธานีก็น่า หมอธนี จะควรเพิ่มอยู่ เพราะยังเดี๋ยวถ้าเป็นตอนเด็กๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบอยากมีชีวิตอยู่ยาวอะไรขนาดนั้น แต่พอโตมาก็อยู่ก็ดีวะ อื อื ม ม อืม คือผมดูไฟท์ที่เจอกันจริงๆอ่ะ ผิวพรรณก็ดีนะไอ้เชี่ยบางคนอื่นเขาแบบต้องกินผักกินวิตามินที่อะไรอันนี้มีเติมวิตามินอะไรงี้ต้องกินพวกวิตามินรวมไม่นะวิตามินก็ไม่แดกนะผักก็ไม่แดก ไม่พี่ เชื่อ คื แต่ อ ว่า แม่พยายามให้กินก็ขี้เกียจไม่กิน ผิวพรรณมันก็ปกติไอ้เชี่ยดีดูผิวดีกว่ากูด้วยซ้ำอ่ะกูแบบงงมาก ไม่ เล ก็ ย ไฟอาจจะเป็นแบบว่าคนส่วนน้อยที่ร่างกายมันแบบว่า มันมีกลไกในการแบบทำงานโดยที่ไม่ต้องใช้ผักก็อยู่รอดได้ปกติไง มันอาจจะเป็นส่วน ไม่ น้อย แน่ ไม่แน่ อาจจะเป็น นะ เมื่อก่อน อาจจะเป็น ผิวดี น้อย กว่านี้ก็ได้พี่ถ้าผมรู้สึกอะเมื่อก่อนผิวดีกว่านี้อันนี้คือลดเกรดลงมาแล้วเพราะว่าน่าจะเพราะไม่กินผักด้วยแล้วก็เมื่อก่อนตากแดดเยอะสมัยเรียน แล้ว เพราะเมื่อก่อนขาวกว่านี้อีก เป็นคนออกกำลังกายไหมไม่ no no น้อยเพิ่งมาเริ่มออกช่วงนี้เพราะว่าแฟนทำ โอ้นี่เราพูดถึงพี่แพรวพีหมัดเหล็กของเรานะ แพรวพิมพ์ เดี๋ยวค่อยชวนมาผมอยากเมื่อกี้ไฟท์ชวนคุยเรื่องเรียนอินเดียแล้วเราเข้าเรื่องนี้เลย ผมอยากรู้ อ่ะ เราย้อนกลับไปตอนแรก ไฟท์ถูกส่งไปที่อินเดียหลังจากเรียนม .1 จบ ใช่ไหม ใช่ เพราะ ถูก เพ ต้อง ราะว่าตัวเองติดเกม 1ติดเกมไม่ค่อยสนใจการเรียน อ่ามั มันมีสมุดพกที่ครูเขียนมา ครูเขียนว่าขี้เกียจมาก แล้วก็โกหกเรื่องการบ้าน แล้ววันนั้นน่ะพ่อผมเป็นคนอ่าน ต้องพูดก่อนนะว่าพ่อผมกับแม่ผมอะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อ๋ เขา อ แยกทางกันตั้งแต่ผมเด็กใช่ไหม อ่ะ แล้วพ่อผมอะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน อืม พ่อฉุนกึกเลย อืม แบบแต่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอื่นนะ อืม ที่เขาเป็นเจ้าของไปแล้ว อืม เขาอ่านแล้วแบบไอ้เชี่ยลูกกูเป็นอย่างนี้ได้ไงวะขี้เกียจไม่ตั้งใจเรียน อืม อะไรอย่างนี้ อ่า ก็ อืม แล้วคือตอนแรกเขาแพลนอยากส่งไปเรียนต่างประเทศอยู่แล้ว อ่า เขาอยากให้เรียนรู้ภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเขาพอมีตังค์อยู่ใช่ไหม อืม แต่ว่า อืม แต่ว่าช่วงนั้นก็มีปัญหาก็เลยแบบงั้นต้องไปอินเดียเลย ประหยัดหน่อย ไปดัดสันดานซะหน่อย มันเป็นเรื่องที่แปลกนะที่สมัยนั้นอ่ะ ผมก็พอจะมีรู้จักเพื่อนบางคนที่ถูกส่งไปอินเดีย แต่ว่ามันจะเป็นส่วนน้อยมาก พี่บวงพอมีไหมเพื่อนที่ถูกส่งไปอินเดีย ไม่ถ้าไม่รู้จักใครเลยนะ ไม่รู้จักใครเลย มันน้อยมากเลย ส่ง กู ไป ไม่ อินเดียเนี่ย กูไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงมีผู้ปกครองรุ่นพ่อแม่เราอะที่เขาเลือกส่งไปอินเดียเราเข้าใจไหมว่า mindset ของเขาคืออะไรคือ ฝึกภาษาอังกฤษในราคาถูกป่ะมันคืออันนี้ป่ะ ใช่ คิดว่าเป็นเรื่อง ถ้า ของ สม ราม ติ คา เลื ที่ อกต ถูก ลาดเนี่ย มีอังกฤษ มีออสเตรเลีย มีสิงคโปร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งระดับมันก็เรียงกันไปแพงอินเดียถูกกว่า แล้วก็อยู่ใกล้ไทย3 ชั่วโมงไม่ได้ไกลมากไม่ได้ไกลเหมือนอังกฤษเดินทางไกลอะไรพวกเนี้ย อืม ไทม์โซนไม่ได้ไกลมาก อืม แล้วก็ อืม ถ้าพูดตรงๆการศึกษาของอินเดียโหดมาก ยัง ถ้า ไง เลือกโรงเรียนดี อ๋อมัน เอา เข้มงวดเหรอ มันเข้มงวดแล้วแบบมันเข้มข้นอ่ะแบบ มันตั้งใจเรียนมันมีระบบอะไรที่มันชัดเจนเพราะว่าอินเดียเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ อ่า เพราะฉะนั้นมันจะมีโรงเรียนอินเตอร์ที่มีคนอังกฤษอยู่เยอะเพราะว่าเมื่อก่อนมันมีคนอังกฤษมาตั้งรกรากมีคริสเตียนมีมิชชันนารีมีแบบเป็นแก๊งแล้วเขาสร้างโรงเรียนมาเป็น100 ปีแล้วอะไรพวกเนี้ยมันจะมีโรงเรียนอย่างนั้นเยอะ อ่า แล้วคือการเรียนแม่งโหดกว่ามากเอาง่ายคือการศึกษาดีกว่าที่ไทยแน่นอน พี่ อืม อันนี้ไฟมีพี่น้องไหม ถ้าเทียบกันมีน้อง1 คนครับ อ๋อมีน้อง1 คนแล้วไปทั้งคู่เลยไหมหรือว่าไปแค่เรา ไม่น้องเรียนที่ไทยเกือบตลอด อ๋อก็คือมีแค่เราที่เป็นเด็กเปรตแล้วพ่อก็เลยบอกว่าไอเด็กเชี่ยนี่มึงโกหกเยอะมึงขี้เกียจมึงไปอินเดียไป ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่น้องไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศอ่ะเพราะว่าแม่ไม่ได้อยากให้ไปเพราะว่าเห็นผมไปแล้วคือมันห่างเยอะแล้วแบบตอนที่ผมไปอินเดียก็เรียกว่าไงอ่ะก็สภาพก็เปลี่ยนไปเยอะ ตอนที่กลับมาแรกๆนี่คือผอมโซเลยกินข้าวไม่ค่อยได้แบบ แบบเมื่อก่อนผมผอมก็ลองเลย
เออไม่ใช่ยุคนี้นะเมื่อก่อนผมผอมมาก แล้วตอนไปอินเดียก็คือผอมกว่าเดิมแบบ เอาง่ายคือถ้าเกิดผมขับรถผ่านอะขับรถผ่านไอ้เรียกว่าอะไรอะแบบผ่านจุดตร ด่า วน จอะไรอย่างเงี้ยแม่งตรวจท้ายรถตรวจยาอะไรหมดเลยคิดว่าผมแบบสูบยาผมผอมสัตว์เมื่อ ส ก่อน ภาพนะสมัย อื ก่อ ม น ใช่ แล้ เมื่ ว อก่อนน่ากลัวมากเหมือนโครงกระดูกอะพี่ เราไปอยู่อินเดียนานเท่าไหร่นะ3-4 ปี 5 ปีพี่จนจบม. 6 5 ปีจนจบม. 6ไอ้เชี่ยแล้ว อืม ประสบการณ์เราเนี่ย พอจบมาแล้วเนี่ย ความรู้สึกตอนนี้คือ เป็นประสบการณ์ที่ดีไหมถ้ามีลูกจะส่งไปเรียนอินเดียไหม แน่นอนแต่ว่าไม่ไปโรงเรียนเดิม เฮ้ย ข้อดีของมันคืออะไร ก็ 1 การศึกษา แล้วก็ 2 สังคม เพราะว่าอยู่โรงเรียนอินเตอร์มันมีคนต่างประเทศ มันไม่ได้มีแค่คนอินเดียแบบอย่างเดียว มันมีอังกฤษ อเมริกา เกาหลี ญี่ปุ่น จีน อะไรแบบมาเลย์ผสมเต็มไปหมด ผมว่าไอ้คอนเน็กชันแล้วก็แบบการสื่อสารได้เจอคนหลายประเภทมันก็ดี และการศึกษาก็เรียกว่าค่อนข้างดีเวอร์ด้วยโรงเรียนที่ผมไป มันดีกว่า ก็ โรงเรียนอินเตอร์ในเมืองไทยในกรุงเทพยังไง ก็ถ้าสมมุติว่าเรียนโรงเรียนอินเตอร์ในไทย ถามว่ามันดีไหมมันก็ดี แต่ว่ามันแพงกว่าเยอะถูกไหม มันแพงกว่าเยอะ แล้วก็อ๋อบ าง ที่ ที อินเดี ก็ ย อาจ นี่ จะ คื มี อยั ค ง น ถู ไท ก ย กว่า อ ด้วยยู่เยอะด้วย อืม อืม อ๋อ อะไร อินเดีย พี่หมวก? อินเดียนี่โรงเรียนอินเตอร์ถูกกว่าที่ไทย ก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียน แต่ว่าใช่ครับ มันก็แล้วแต่เกรด แต่ว่าโดยรวมก็ถูกกว่า ที่ไทยแพงกว่า โอ๊ย อื เชี่ย เป็น ม ประสบการณ์ที่ดีนะ เพราะว่าผมเคยถามเพื่อนผม ซึ่งไม่กี่คนน่ะที่ไปเรียนอินเดีย บอกว่าเป็นยังไงประสบการณ์ มันบอกว่า "ไอ้สัตว์เอ้ย ใครแม่งส่งกูไปอินเดียได้มาไอ้ซาด ไอ้เหี้ย คือประสบการณ์เขาแย่มากไงในมุมเขาอะ แต่ผม โอ้โฮ แต่ต่างคนไม่เหมือนกัน แล้วของไฟท์ไปตอนนั้นไปเราอีดออดไหม? ความรู้สึกเป็นยังไง? ไปคนเดียว กลัวไหม? ตอนแรก ๆ จำความรู้สึกได้ไหม? โอ้โฮ จำได้เลย เพราะช่วงนั้นติดเกมเยอะ แล้วก็แบบเหมือนเพิ่งเริ่มมีแฟนด้วยตอนม. 1 โอ้ แล้ว ก็ เซ คือ ลล์ เอาง่าย ๆ คือต้อง ก็บอกแฟนว่า "เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไปเรียนอินเดียแล้วนะ เราต้องเลิกกันแล้วว่ะ" โอ๊ย เชี่ย ตอน พู นั้น ดประมาณอย่างงี้เลย แล้วแฟนก็บอก "อะไรนะ? ไปเรียนอินเดีย?" อแล้วแฟา นก็งง แฟนก็งง แต่แฟนก็ไม่ได้อะไร ก็โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันทีหลัง แต่ว่าไม่ได้คุยมาเป็นชาติแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้มีเฟซบุ๊ก อ๋อ แยก อา ทางกันตอน ก พอเราไปเรียนเราก็ต้องแยกทาง ใช่ แต่ว่าตอนที่จะไปเรียนมันมีช่วงแบบ ตอนม. 2 เริ่มปีใช่ไหม แล้วผมยังไม่ได้บินไปอินเดีย อืม บางทีผมก็ไปที่ ไอ้แม่อะจ่ายค่า ไอ้พ่อจ่ายค่าเทอม อืม ก็ไปเรียนที่โรงเรียนเดิมที่ผมอยู่จนกว่าผมจะบินไปอินเดีย อืม แล้วบางที อืม ก็แบบ ก็บางทีก็อยู่แบบทำนู่นทำนี่ แล้วเหมือนแบบก็ทำตัวกระเลวกระล่ามเหมือนเดิม เพื่อนก็บอกว่า "ไอ้เชี่ย แบบ เชี่ย ถ้ามึงไปอินเดียมึงไม่น่ารอดแน่เลยวะ" เพราะดูจากทรงผมเมื่อก่อนก็คือขี้เกียจสัส ๆ เลย แล้วก็ติดแต่เกม แล้วแบบถ้าไปอยู่ต่างประเทศ แล้วยิ่งอินเดียด้วยมันไม่มีทางรอดอะพี่ เก็ตเปล่า? ออืา ถ้าดูจากม นิสัยอะ ผมก็กลัวอยู่ แต่พอถึงเวลาไปก็ไป แต่โชคดีที่อย่างที่ผมบอกพ่อผมเป็นผอ. โรงเรียนถูกไหม เขาเป็นคนอืม ที่มีการศึกษาค่อนข้างสูง แล้วเขาทำ รีเซิร์ช อะไรพวกนี้เขาทำจริงจัง เขาดูโรงเรียนแบบว่าอันไหนดี อันไหนดี อันไหนดี แล้วเขาไปดูเอง อืม แต่ว่าโรงเรียนที่เล็งไว้ตอนแรกอะยังไม่ได้เข้า ได้เข้าตออืนม. ม 3 ตอนม. 2 อยู่อีกโรงเรียนหนึ่ง ก็ตอนโรงเรียนม. 2 อะค่อนข้างแพงและไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็อืม เรียนมันก็ไม่ค่อยได้อะไรอะ โชคดีได้อา เรียนอีกโรงเรียนหนึ่งตอนม. 3 เพราะฉะนั้นแบบถ้าให้พูดจริง ๆ ความแตกต่างอะของโรงเรียนในไทยกับที่อินเดีย ก็คือ เอ่อ ที่ไทยคนไทยเยอะถูกไหม มีโอกาสพูดไทยเยอะกว่า อืแต่ม ถ้าเรียนต่างประเทศยังไงก็พูดแบบอังกฤษล้วน ๆ ภาษายังไงก็ ได้อยู่แล้ว ที่ไทยอะมีโอกาสได้ประมาณ 80% 90% อยู่ที่เด็ก บางทีเด็กอาจจะแบบทำตัวไม่ดีเอง อาจจะไม่ได้ภาษาเอง หรืออาจจะได้ช้า อืม แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศอะแล้วคนไทยมันน้อย ยังไงก็ต้องพูดอังกฤษ ยังไงมึงอา ก็ต้องได้ภาษาอังกฤษ ไม่งั้นมึงก็ตายอะ ถูกไหม? แล้วภาษาอังกฤษเราพ่อไม่ติด เขาบอกอย่างงั้น เราติดสำเนียงอินเดียมาด้วยไหม? ว่าสำเนียงเราปกติ ไอ้ตอนที่ไปอยู่แรก ๆ อะ ก็แบบนิดหนึ่ง แต่ว่าคนไทยจะติดสำเนียงไทยมากกว่า ถ้าเป็นอืคนไทยม ที่ไม่ได้เหมือนฝึกมาตั้งแต่เด็ก มันจะมีสำเนียงไทย เวลาพูดก็แบบมันจะมีสำเนียงไทยออกจ๋าเลย มันจะไม่ได้แบบสำเนียงอินเดียแบบอะไรมาปน แตจ่ะวเป็่า นสำเนียงของคนไทยเอง แล้วเรามีเพื่อนอินเดียไหม? หรือว่าเราคบเพื่อนไทยตอนใช้ชีวิตอยู่หอใน อยู่โรงเรียนประจำเนี่ย? ตอนที่ไปเรียนปีแรก ๆ อะ population ของโรงเรียนอะ 50% 40% เป็นคนเกาหลี What? อืใช่ ม ตุ ตอนปีแรก 40% ของ population เป็นคนเกาหลี ทำไมอัวนะ? นี้ผมช็อกมาก ทำไมถึงเพราะว่ามีคนเกาหลีอยู่อินเดีย? เพราะว่าเหมือนที่เกาหลีอะเขามีความกดดันสูงเรื่องการเรียน แล้วพ่อแม่อะส่งลูกออกไปเรียนต่างประเทศเพื่อให้ได้ภาษาอังกฤษ อา แบบฟีลแบบคอา ล้าย ๆ คนไทยที่ส่งมา อา ก็เลยมีคนเกาหลีเต็มเลย ผมก็งงแบบ เฮีย ทำไมคนเกาหลีเยอะขนาดนี้วะ เป็นคนเกาหลี 40 คนอินเดียอีก 40 ที่เหลือ ที่ คนอินเดียประมาณ 40-45% ที่เหลือมันอก็เป็นา ชาติอื่น ญี่ปุ่น ค้าอังกฤษ กัน อะไรพวกเนี้ยผสม ๆ กัน อแต่า ๆ เกาหลีโคตรเยอะ โรงเรียนแรกที่ผมไปเยอะมาก ๆ มีอยู่ทุกที่
แล้วเราแฮงเอาท์กับ อืม เพื่อนกลุ่มไหนอะเราส่วนตัวเราอะที่เป็นเพื่อนที่แบบว่า ตอนปีแรก ใช้ชีวิต ตอนปีแรกอยู่กับคนเกาหลีประมาณ 80%เพราะว่าแบบมันเป็นชาติเดียวกันถูกไหมมันคุยกันถูกคอกว่า เอเชีย แต่ว่า มัน พอ มัน เริ่ม ดู แบบ ใกล้ๆกัน เริ่ อะ มปีหลังก็อยู่กับอินเดียแล้วเพราะอินเดียแม่งก็เป็นคนชิวๆมันเป็นคนสบาย อืม ๆเตะบอลอะไรพวกนี้ด้วยกันมากกว่า อ๋อ ก็ แล้ แต่ ว ว่าผมเป็นมันเหมือนแบบผมเป็นคนไทยใช่ไหม อา คนไทยมันเข้ากับคนง่าย แล้วคือ อืม ตอนนั้นแม่งเหมือนแบ่งสังคมคนเกาหลีกับคนอินเดีย แล้วผมก็อยู่ตรงกลาง ผมก็เลยรู้จักทั้งคู่ เอ แล้ว อ คนเกาหลีแม่งไม่อยากคุยกับคน อืม อินเดีย คนอินเดียแม่งก็ไม่อยากคุยกับคนเกาหลี แต่โชคดีที่ผมอยู่ตรงกลาง แล้วตอนที่ไปเนี่ยได้ไปเจออะไรที่มันมีความเป็นอินเดียไหมแบบเอ่อพวกเดินอยู่ขี้ข้างทางหรื เฮ้ อย ว่าแบบว่าอาหาร อ๋อ สกปรกอะไรอย่างเงี้ อัน ย นี้เป็นความอินเดีย เรา วะ ได้ พี่ เจ บ อ ว อะ ง ไรบ้างไหม เชี่ย วันแรกที่ไปถึงอินเดีย ลงเครื่องใช่ไหม ลงเครื่องนั่งแบบคล้ายๆแบบฟีลแบบรถบัสไปอะ อา แล้วรถบัสแม่งจอดเว้ย อา แล้วผมก็มองไปข้างล่างไม่มีคนขี้อยู่ข้างถนน แบบกำลังนั่งขี้อยู่แบบ แล้วผมแบบ เชี่ยกูต้องอยู่ที่อินเดียเหรอวะ แล้วแบบแม่งเป็นอะไรที่ช็อกมากเว้ย เพราะผมเห็นแม่งนั่งทำอะไรอยู่วะ อา แล้วผมก็เห็นขี้แม่งออกมาผม What the fuck แล้วผมก็หันหนีเว้ย อา แต่ด้วยความอยากรู้ก็หันกลับไปเหี้ยมึงนั่งขี้ตรงนี้จริงเหรอ อา ก็จริง ไอ้เหี้ยแม่งนั่งขี้จริงๆ แล้วคนอื่นที่แม่งนั่งอยู่ใกล้ๆมันก็หันมามองแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ไม่มอง แล้วบอกว่ามึงนั่งขี้กันกลางถนนอย่างงี้ได้เหรอวะ แต่คือตรงนั้นมันแบบฟีลชนบทหน่อยๆ เพราะว่าออกมาจากสนามบินแล้วมันต้องผ่านตรงชนบทถึงเข้าไปโรงเรียนถูกไหม อา แม่งก็เลยแบบแม่งก็ช็อกอยู่ แล้วก็แบบมีตำรวจอินเดียอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่อยู่ไฟแดงอย่างเงี้ย ตำรวจมันจะถือกระบอง แล้วตำรวจแม่งดูแบบเหมือนในหนังอะหนวดเฟิร์ม เอ ๆ ดู อ ดุๆอะไรอย่าง ๆ เงี้ย อา แล้วๆ แม่งมีคนมาโวยวาย ตำรวจแม่งถือกระบองไล่ทุบ ปัก ๆ ๆ แบบมันก็เงียบอะไรอย่างเงี้ย แม่งน่ากลัวมากตอนไปปีแรกๆแบบว่าแม่งแปลกตามาก แล้วเราเคยลองขี้ข้างถนนไหม? ไม่พี่ไม่ ผม จริง ว่า เหรอ? ผมไม่อยากให้ เพราะว่าถ้าคนอินเดียขี้อะแม่งดูไม่ค่อยแปลกตา เพราะว่า เอ มันเป็น อ คนแบบอย่างงั้นใช่ไหม เราอะแต่งตัวไม่เหมือนคนอินเดีย แค่ไป เออ เดินข้างถนนแม่งก็มองแล้ว ถ้าไปขี้อีกแม่งมองแบบมันน่าจะมองแบบไอ้เหี้ยนี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย มันน่าจะแบบเหมือนโดน discriminate อะ จริงเปล่า? มันก็แบบว่าเข้าเมืองตาหลิ่วมันต้องหลิ่วตาตาม ถ้าเป็นผมอะผมก็ขี้แม่งมั่วเลยไอ้สัตว์ ไหนๆกูมาถึงโอกาสประสบการณ์ชีวิตแล้วมันก็ต้องลอง explore อะไรใหม่ๆหน่อย 5 ปีไม่คุ้มนะ ผมว่าก็ดีนะพี่ เพราะฉะนั้นพี่ควรไปอินเดียถ้างั้นน่ะ เราควรเปิดทริปพี่บิ๊กไปอินเดียไหม? ผมอยากรู้ว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันแบ่งชนชั้นวรรณะกันชัดเจน ใช้ชีวิตแบบปนๆกันเลยหลายๆวรรณะเนี่ย มันเห็นชัดเจนกันขนาดนั้นเลยไหม? ประสบการณ์เราอะ ตอนที่ผมไปอะมันไม่ได้ชัดเจนเวอร์ขนาดนั้น แต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆ แล้วในเมืองเห็นในเมืองเยอะๆอะมันจะมีแบ่งโซน อืม หลายโซนอยู่ บางโซนแม่งเป็นสลัมเลยแบบคนจนเลย แต่ว่าถ้าวรรณะจ๋าขนาดนั้นไหม ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าความเจริญของเทคโนโลยีเนาะ อา แต่ว่าถ้าถามว่าคนจนแม่งมีเยอะไหม แล้วแม่งอยู่แบบในกลุ่มสลัม แม่งมีเลย แม่งแบบเป็นโซนของมันเลย แล้วก็แบ่งเป็นโซนคนเริ่มมีตังค์ขึ้นมาหน่อย คือมันเห็นชัดมาก แต่ว่าถ้าถามว่ามันเยอะเท่าเมื่อก่อน ผมว่าไม่น่าเยอะเท่าเมื่อก่อนไอ้เรื่องวรรณะเนี่ย แต่ว่าถ้าถามว่าเห็นไหม เห็น ก็ยังเห็นได้อยู่ว่ามัน ใช่ ก็ยังอยู่กันปนๆกันไปแบบแบ่งแยกอะ ใช่ ๆ แล้วก็แต่งงานข้ามกันไม่ได้ด้วย อะไรงี้เปล่า? หรืออันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมไม่ค่อยทราบ อันเนี้ยผมไม่ได้รู้ลึก แต่ว่ามันมีเรื่องที่แบบเหมือนเรียกว่าคลุมถุงชนเปล่า? แบบ arranged marriage อา ๆ ๆ แบบเพื่อนผม อืม ก็เป็นครอบครัวอินเดีย ก็ยังมีอยู่ อืม อืม แบบก็คือมันมีแบบไม่รู้จักกันเลย แต่ว่าต้องมาแต่งงานกัน อะไรอย่างเงี้ย การศึกษา ถือว่ ดี แปลกตาพอสมควร การศึกษาดี คอนเน็กชันดี ราคาไม่แพง ผู้คนก็ ไนซ์ ปกติ แล้วประสบการณ์ที่แย่ของช่วงเวลา 5 ปีที่เรียนอินเดียครับ มีไหม? หรือว่าแม่ง เอา แบบ ตรงๆ ชิล ๆ เลย? มันมี แต่ว่าโชคดีที่ผมอะอยู่ในโรงเรียนประจำค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปในเมือง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าสิ่งที่ไม่ดีที่อินเดีย ก็น่าจะมีแบบแค่บรรยากาศในเมืองบางที่ที่มันแบบ บางทีมันสกปรก บางทีคนมันแออัด อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าคนอะมันน่าจะฟีลแบบประเทศไทย ก็คือคนบางทีประเทศไทยอะคนสนใจคนอื่นเยอะถูกไหม? ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน แบบ อืม แล้วก็ใส่ใจอะไรพวกเนี้ย ที่อินเดียคือมึงอยากทำอะไรก็เรื่องของมึง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ใส่ใจ ต่างคนต่างอยู่ มันก็ดีไปอีกอย่าง ก็คือมึงก็อยู่ของมึง มึงก็อยู่ของกู แต่ถ้าแบบมันจะมีพวก ไอ้เลื้อน ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมี เพราะมันเป็นส่วนน้อยอะเนาะ ฟีลแบบ ฟีลคล้ายๆเด็กแว้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบแก๊งแบบผู้ชายเดินมาหาเรื่องคนอื่น ไล่จีบสาว อะไรอย่างเงี้ย ก็มีมั่ง แล้วบางทีก็อาจจะ ก็เคยโดนมันหาเรื่องอยู่รอบหนึ่ง เพราะว่า แล้ มัน ว เห็นเราเป็นต่างชาติ อะไรอย่าง เรื่ เงี้ อย งความปลอดภัยอะ น่ากลัวไหม? ความปลอดภัย เป็นผู้ชายไม่น่ากลัว แต่ถ้าเป็ ถ้า นผู้หญิงน่ากลัวมาก ที่ ไม่ อิ ได้ นเดียน่ากลัวมาก อินเดียนี่เป็นประเทศหนึ่งที่
อัตราการถูกข่มขืนเยอะ แทบ ใช่ จะที่สุดในโลกปะถ้าจำไม่ผิด ใช่ครับ ถ้าเป็นผู้ อื หญิง ม แล้วไปอยู่ที่อินเดีย ยังไงก็ต้องมีเพื่อนติดตัวตลอด ไม่ให้ออกไปไหนคนเดียว แบบเลย เฮ้ย แบบ เพราะฉะนั้นเวลา แบบมันจะมีข่าวแบบโดนข่มขืน แล้วแบบไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าคนมันเยอะเกินอะพี่บิ๊ก มันมี population ที่เยอะใช่ไหม มันมีคนเยอะ มันไม่สามารถคอนโทรลได้หมด แล้วคือเหมือนบางทีเขาไม่ได้มองผู้หญิงแบบ เหมือนที่แบบเป็นประเทศไทยที่แบบมองว่าเท่าเทียม อะไรอย่างเงี้ย บางทีแม่งข่มขืนผู้หญิงแม่งเป็นข่าวแบบน่ากลัวหลายอันมาก แล้วแม่งก็ กว่าจะจับได้ บางทีก็จับไม่ได้ แล้วต่อให้จับได้แม่งก็มีคนทำอยู่ดีอะ มันทำให้ประเทศอินเดียค่อนข้างน่ากลัว ถ้าเป็นสำหรับผู้หญิงไปอยู่ เชี่ย แล้วคนรอบตัวเรา เพื่อนเรา อะไรงี้ มันมีประสบการณ์อะไรนี้โดน ไม่นะ อันนั้นเป็นแค่เรื่องที่เราดูตามข่าวเฉยๆ เพราะว่าเราอยู่ใน ไม่ สังคมที่ดี โรงเรียนดี อะไรงี้อะ มันก็ โพรเท เพ ก ราะโร กั ง น เรียน ดี มันกันให้ตลอด โรงเรียนคือแบบเหมือนออกแบบกฎมาเลยว่า ถ้าเป็นผู้หญิงต้องไปกับเพื่อนอย่างน้อย 2 หรือ 3 คนเท่านั้น แบบตลอดเวลา ไม่ให้อยู่นอกโรงเรียนแบบไม่มีเพื่อนเลย แบบไม่งั้นโดนโทษหนัก เพราะว่าแบบอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ แล้วโรงเรียนต้องรับผิดชอบไงพี่ เป็นกฎที่ทำเพื่อให้น้อง ๆ ผู้หญิงมีความปลอดภัยต่อชีวิตเขา ใช่ ประมา พี ณ ่ นี้ ใช่ครับ แม่งก็เลยไปกับแฟนแทน แม่งก็อยู่กับแฟน 2 คน อะไรอย่างเงี้ย เดินเป็นคู่ อ้าว แล้วตอน อืม ตอนสมัย ม. 2 ถึง ม. 6 ไปเนี่ย เราได้ไปดม ๆ สาวเกาหลี หรือสาวอินเดียเนี่ย ได้มีโอกาสชิมบ้างไหมเนี่ย? หนุ่มนักรัก Casanova เมื่อกี้พี่บวกเขาเปิดมา Casanova นะ มันมี ต้องมีแชร์บ้างเรื่องเนี้ย ก็มีบ้างพี่ เอก็มีบ้าง ผมอ เป็นคน friendly ไง ผมเป็นคน friendly เออ ก็เลยมีแฟนเป็นคนอินเดียอยู่ประมาณ 5-6 คน ตอนเรียนเฮอยู่้ย อินเดีย โอ้โฮ ธรรมดาเล คน friendly ย นะ เป็นคน friendly นะ ไอ้เชี่ย ดีว่ะ เพราะว่าผมกับพี่บวงเรียนชายล้วนมาตลอดอะ มันก็เจอแต่กระด อ๋ อ อ อย่างเดียวอะ แชร์ แล้วทุกวันนี้เราไม่มีคอนเน็กชันกับคนที่อินเดีย มีกลับไปบ้างไหม? ตั้งแต่เรามา ม. 6 เนี่ย เรามาเริ่มนี่อ๋อ ใหม่เนี่ย มันก็มีแบบเหมือนรวมรุ่นแบบรอบ 10 ปี อะไรอย่างเงี้ย แบบรวมตัวกันที่โรงเรียน หรือแบบที่โรงเรียนมันเป็นโรงเรียนอังกฤษ มันก็มีแบบ อืม บางคนก็อยู่ที่อังกฤษ อเมริกา อย่างเงี้ย เขาก็มีรวมรุ่นฝั่งอังกฤษ อย่างเงี้ย เขาไปรวมรุ่นกันที่อังกฤษ ไม่ก็รวมรุ่นที่อินเดีย ก็แบ่งโซนไป แต่ว่าก็มีเพื่อนที่แบบบินไปมา เขาทำอยู่บริษัทนู่นนี่นั่น บางทีเขาแวะมาไทย เขาก็แวะมาบ้านผม หรือแบบออกไปกินข้าว อะไรอย่างงี้ ก็มี ก็คุยกันบ้าง แต่ว่า เป็ ก็ น ไม่ได้คุยกับทุกคน เป็นยังไงครับ เดตสาวอินเดียดีไหม? เป็นแบบว่าประสบการณ์เป็นไง? คนที่แบบไม่เคยสัมผัสมา มันมีความต่างของวัฒนธรรมมากน้อยแค่ไหน? ไนซ์แค่ไหนกับคนที่เราเจอ? นี่เราไม่ได้เหมารวม เพราะแม่งมีเป็นพันล้านคนเลยที่อินเดีย แต่ว่าเอาที่เราเจอมา มันมีอะไรพอแชร์ได้บ้าง? เอาตรงผมไม่เคยเดตสาวอินเดีย แบบไม่เคยมีแฟนเป็นคนอินเดีย แต่ว่ามีเพื่อนสนิทที่เป็นคนอินเดีย และเป็นผู้หญิงอะหลายคนอยู่ อา แล้วคือถ้าให้พูดตรง ๆ คือเหมือนแบบพอไอ้ เรียกว่าชั้นของสังคมเขาอยู่ เพราะว่าคนที่เรียนอินเตอร์มันต้องมีตังค์มากกว่าอยู่แล้วถูกไหม? อา ๆ มันก็ อืม เขาเป็นคนแบบค่อนข้างชั้นสูง บางคนก็แบบสูงมากเลย แบบบ้านรวยเว่อร์เลย ผมว่า อืม เอาจริง ๆ อะ มันอยู่ที่นิสัยล้วน ๆ เลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีวัฒนธรรมอะไรที่ต่างกันเลย แบบทั้งการใช้ชีวิต แบบการจีบ การใช้ชีวิตกับผู้ชาย การอยู่ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย แทบจะไม่ต่างอะไรกับคนไทยเลย แบบ friendly ใกล้ ๆ กันเสียด้วยซ้ำ แค่ตอนแรกถ้าไม่รู้จักอะ มันก็จะมีกำแพงกั้นเยอะกว่าปกติหน่อย แต่ถ้าแบบเป็นเพื่อนร่วมชั้น แล้วมันโรงเรียนประจำ มันรู้จักกัน มันแทบไม่ต่างอะไรกันเลยสำหรับผมนะ ก็คุยภาษาอังกฤษกันกับสาว ๆ อินเดียใช่ไหม? เราคุยอังกฤษกัน ใช่ครับ คุยอังกฤษเกือบตลอด โอ้โฮ แล้วสาวเกาหลีอะ? เฮ้ย สาวเกาหลีก็ดีพี่ ก็ดีครับ เออ ก็ขาวดีพี่ เฮ้ย อ๋อ แล้วมีเพื่อนสนิทเป็นสาวเกาหลีไหม? เฮ้ย เอ่อ ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทเป็นสาวเกาหลี ส่วนใหญ่ถ้าเป็นก็เป็นแฟนเลย หุ้ย! เพราะว่าสนิทกับคนอินเดียมากกว่า อืม แต่ว่า อืม มันแยกหอนะ สมัยก่อนน่ะ คือถ้าเกิดว่าจะไป ใช่ เซิร์ฟ ๆ เกิร์ฟ มึงต้องไปแอบตามแบบใต้ต้นมะขามอะ เพราะว่าผมว่ากฎ มันก็มีไปนัดนอกโรงเรียนนะพี่ บางทีก็ไปเดต อะไรอย่างเงี้ย แต่อ๋ว่าโรงเรียนมันอ ก็ไม่ได้แบบไปไอ้โฉงฉางอะไรขนาดนั้นพี่ โอ๊ย ไป เเชสิร์ฟ ื่อ เกิร์ฟแบบตรง ๆ อ๋อ แล้วตอนนั้นโลกติดเกมของเราใช้ชีวิตยังไงอะ? จากคนที่แม่งติดเกม เล่นเกมแม่งวันละ 28 ชั่วอ๋โมงอะ อ แล้วพอไปเรียนโรงเรียนประจำแล้ว พาร์ตนี้มันหายไปจากเราเลยไหม? เราทำอะไรแทน? ไฟท์มิอ๋อ คาสะมันเป็นคนแบบไหน? ไอ้ตอนนั้นเนี้ย มันมีเอาเรียกว่า PSP ไป รู้จัก PSP อา ไหม? ๆ รู้จัก อา มันๆ เคคืรื่องอ เล่นแบบ PlayStation ที่ handheld แบบเป็น portable อา อะๆ ฮะ อืม ก็ในโรงเรียนน่ะ มันจะอนุญาตให้เอาเครื่องเกมไปถูกไหม? แล้วคืออมันจะา ให้เล่นได้แบบวันเสาร์อาทิตย์ หรือแบบหลังเลิกเรียน อะไรอย่างเงี้ย เออ ผมอะก็เล่อน ืแล้วคืม อมันก็คือสกิลเก่า ก็คือเล่นเกมเก่งถูกไหม? อา เวลามันอืม จะมีเล่นเกมแบบ เกมต่อสู้ เกมรถยิง อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมันจะมีจัดแบบแข่งเหมือนระหว่าง ม. 2 สู้ ม. 3 ม. 3 สู้ ม. 4 ม. 4 สู้ ม. 5 ม. 5 สู้ ม. 6
อ่า ผมอะก็คือชั้นผมครอง อื แบบ ม เวลามีแข่งเกมรถยิงเพราะว่าเราเล่นเกมเก่งถูกไหม แล้วแบบ อื บางที ม มีรุ่นพี่มา เมื่อก่อน Tekken เมื่อก่อนผมเล่น Tekken เยอะ แบบแต่ไม่ได้เยอะเวอร์นะ เมื่อก่อนเล่น Tekken เยอะ มันก็มีแบบตอนอยู่ม. 3 ก็แบบม. 6 วะ ม. 6 เป็นคนเกาหลีก็บอกว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่เท่าไรหรอกเดี๋ยวกูซัดมันเอง มันก็แบบฟีลแบบแอ๊ก ๆ เลยแล้วมันก็แพ้บอกเหี้ยมันโหดจังวะ พอถึงตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเหี้ยกูเล่นเกมเก่งว่ะเหี้ยม. 6 ยังสู้กูไม่ไหวเลย ฟีลอะไรประมาณอย่างเงี้ยพี่ อ้า เหมื ว อน แล้ ศึ ว กข้ามหอ พ่อเขาซื้อ อืม พ่อซื้อ PSP ให้ไปอะ ไหน ๆ จะให้ลูกไปดัดนิสัย แต่แบบว่าเลิกเล่นเกม แต่ว่าสุดท้าย พ่อไม่ได้ซื้อให้ แม่แอบซื้อให้ พ่อแม่ ไม่รู้ ซื้อให้ ใช่ เพราะว่าพ่อบอกว่าเล่นเกมให้น้อยลงหน่อยลูก แล้วคือไปเรียนเนี่ยก็เล่นเกมน้อยลงจริง แบบจริงมากๆ เพราะว่าไม่มีคอม ไม่มีคอมให้ใช้ มันจะมีเหมือนแบบเป็นห้องคอมพิวเตอร์ที่มันจะถูกมอนิเตอร์ตลอดเวลา อา จะเข้าไปอ่านการ์ตูนอะไร มันก็ไม่ให้อ่านการ์ตูน เออ แบบใช้ได้แค่แบบเหมือนเพื่อการศึกษา ใช้ Wikipedia อะไรอย่างเงี้ย ผมอือะเป็นคนแรม กในโรงเรียนที่แอบไปเล่น TAVIEN ที่โรงเรียน จน อืแม่งบล็อก ม เพราะว่าตอน ในประวัติศาสตร์อะคือไม่มีใครเล่น TAVIEN ที่โรงเรียนเลยเว้ย ผมไปเล่น TAVIEN ครูแม่งก็งงไอ้เหี้ย TAVIEN นี่คือเหี้ยอะไรวะ เออ แม่งก็ดู อ๋อ เหี้ยแม่งกำลังสร้างอันนี้ไปบุกคนอื่น เพราะว่าผมเล่น TAVIEN ตอนก่อนไปเรียนถูกไหม เออ ๆ แล้วผมเล่นจนแม่งบอกไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยนี่คือเกม แม่งบล็อก แล้วก็เรียบร้อยเลย เอาง่ายๆคือแม่งเหมือนมอนิเตอร์ ID ผมอะ ผมเวลาเข้าเว็บอะไรแม่งก็บล็อก เพราะว่าผมชอบแอบไปเล่นเกมเว็บอะไรอะ เหมือนฟีลคล้ายๆ เว็บสนุกอะไรพวกไอเนี้ย ้พที่แวกเว็บ ม่งเก็บ Flash ในเว็อะ บเมื่อก่เอกม นอะ Flash อะ แม่ง เออ แล้วแม่งก็ไล่บล็อกผมไปเลยผมแบบโอ๊ยเหี้ยกูไม่เล่นแล้วก็ได้ ไม่อ่านการ์ตูนแล้วก็ได้ไอ้สัตว์เอ้ย เรามีกลับมาไทยบ้างไหมระหว่าง 5 ปีที่เรียน หรือว่ายาวเลยยิงยาวแบบว่า กลับมาบ้างพี่ ก็คือปีหนึ่งกลับประมาณ 2-3 ที อ๋อ มี อืกลับ เรียนประมาณ ม 4-5 เดือนก็กลับทีหนึ่ง ก็อืกลับ มันจะม มีกลับแบบวีก 2 วีกกับกลับ 2 เดือน คือสาเหตุหนึ่งที่พี่บ่วงเขาไม่สามารถรักษาโรคติดเกมของพี่บ่วงได้เนี่ย ผมว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราเรียนโรงเรียนชายล้วนไง เราไม่มีจิ๋มให้ดมไง แต่ว่าไฟท์อยู่ในโรงเรียนสหะ มีเรียนปน ๆ กันเนี่ย เพศตรงข้ามมันไม่ดึงความสนใจจากการเล่นเกมเราไปบ้างเหรอ? ว่ามันก็แบบแบ่งรับแบ่งสู้ไป หรือยังไง? ไม่พี่ เพราะว่าผมก็แบ่งเวลาชัดเจน ถ้าเกมก็เกม อ๋อ ถ้าหีก็หี กูก็มุ่งไปเลย แบบต้องทำให้มันชัดเจนพี่ ไม่งั้นมันจะไม่ได้สักอย่าง โอ้ เป็นคนแบ่งเวลาเป็นนะ ใช่ครับ เพราะถ้าจีบก็จีบเลย ถ้าไม่จีบก็กูก็เล่นเกมอะ ไอ้ ไฟ สัตว์ ว่า เรื่องเรียนว่ากัน เรื่องเนี้ยผมเคยคุยกับพี่บ่วงไว้ เพราะว่าผมกับพี่บ่วงเป็นคนที่เติบโตมากับสังคมชายล้วนตั้งแต่เด็ก เราเหมือนกับว่าเราเป็นบ้านหัวคนจีนสมัยโบราณอะ แล้วแบบว่า อือฮึ เหมือนยังอยากจะเทรนลูกไปตาม role ของเพศอะ คือผู้ชายมึงก็แข่งขันอย่างเดียว มึงก็เรียนชายล้วนไป อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีความคิดอย่างงี้อยู่ แล้วเราทั้ง 2 คนน่ะ เราไม่ชอบไอ้เชี่ยสังคมของไอ้โรงเรียนชายล้วนเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ตอนนั้นน่ะ กระโปรงมันกำลังทำงานอยู่อะ แล้วพอมึงให้ผู้ชายแม่งมาแพ็กกันอยู่ที่เดียวกัน มันก็ปี้กันเองอะไอ้เหี้ย คือเรารู้สึกว่า เราเห็นภาพแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้จะสื่อสารให้พ่อแม่รู้ยังไงไอ้สัตว์ มึงควรจะให้กูใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาติปกติ แต่มึงเอามาขังกูแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าถ้าเรามีลูกอะ เคยคุยกับพี่บ่วงมาแล้ว เราอยากให้ลูกเราเรียนสหะมากกว่า เพราะว่า เรารู้สึกว่าไอ้โลกเหี้ยนี่มันโอเค มันก็มีข้อดีนะในมุมของอาจจะเป็นความ competitive หรือโลกของผู้ชายอะไร มันก็มีมุมดีของมัน แต่ว่าโดยรวมแล้วอะ เราไม่รู้ว่าในโลกสหะมันเป็นยังไง แล้วคนเรียนสหะมองมุมนี้ยังไง? ส่วนตัวผมไม่ได้มองว่ามันแบบพิเศษเวอร์อะไรในฐานะโรงเรียนสหะนะ เพราะว่าผมก็เฉยๆ เวลามีผู้หญิงอยู่รอบตัวแบบเวลาเรียน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาเป็นเพื่อนมันไปเที่ยวเล่นไปอะไร มันก็ปกติหมด ก็มี ถามว่า มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แบบถ้ามองแบบพี่บิ๊ก ถ้าบอกสมมุติถ้าเงี่ยนทำไงใช่ไหม? แบบโรงเรียนชายล้วน ตอนแรกโรงเรียนผมเป็นชายล้วน อา แต่ตอนที่ผมเริ่มโตมา ผมออกตอนม. 1 ถูกไหม? มันยังไม่ใช่วัยที่แบบกลัดมันเวอร์อะไรขนาดนั้น พอผมเริ่มโตมาอยู่ม. 2 ม. 3 ม. 4 อะ มันก็เริ่มสนใจผู้หญิงบ้าง อา แต่พอมันมีผู้หญิอืม งอยู่ด้วย มันไม่ได้มุ่งเท่าตอนที่มีผู้ชายอยู่ ผู้ชายล้วนผมว่า ถ้าเราเป็นโรงเรียนชายล้วนแม่งมุ่งอยู่แล้วแบบ ไอ้เหี้ยโรงเรียนกูมีผู้หญิง มันเก็บกดกูต้อง ไง ไป ไอ้ หา เชแฟี่ย นนอกโรงเรียน ใช่ มันเก็บกด แต่พออยู่กับสหะผมว่ามันชิลกว่า มันแบบ มันเหมือนมันก็ไม่ได้รู้สึกเก็บกดขนาดนั้นน่ะ มัน ปก แบบ ติ ว่า ไง ก็มีผู้หญิงรอบๆอะ เฉยๆ มันคือต้องบอกว่าจริงๆ โรงเรียนสหะมันคือธรรมชาติเปล่าวะ? เพราะว่า ธรรมชาติ ก็คือเจอทุกเพศทุกวัย แต่ว่าที่มันไม่ปกติ ที่มันไม่ธรรมชาติ มันคือโรงเรียนแบบว่าชายล้วนหรือหญิงล้วนไง อืม ที่มันไม่ธรรมชาติอะ อืม มันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย แบบ เรียกว่าไง คือ เพราะอย่างที่โรงเรียนผมเรียนตอนแรกมันเป็นชายล้วนใช่ไหม? อืม แม่งติดกับโรงเรียนหญิงล้วน อา อืม พอแบบตอนช่วงม. 1 อะที่ผมเริ่มมีแฟนอะ
คือออกไปหน้าโรงเรียนอ่ะ ก็คือผู้หญิงล้วนแม่งก็ออกมาออกันอยู่ตรงหน้าโรงเรียนแม่งก็ชายหญิงก็ลงกันบางทีมันก็เพื่อนมันก็จีบสาวตรงหน้าโรงเรียนนะแล้วมันก็มีแฟนอยู่โรงเรียนข้างๆแล้วก็เจอกันหลังเลิก อ่า อืม สมมุติว่าเรามีลูกสมมุตินะ ลูกเราเรียนประถมมัธยมต้นเนี่ย อืม ส่งเรียนปกติหรือแยกเพศปลอดภัยดีกว่า เราส่งไง อืม ถ้าเป็นผมไม่ได้ซีเลยนะ อะไรก็ ไม่ ได้ ไม่ได้คิดว่าการเป็นสหหรือการเป็นชายล้วนอะไรไอ้นี่ แต่ว่าถ้ามองจริงๆอะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นผู้หญิงอะอยากส่งไปให้อยู่กับสหมากกว่า แต่ถ้า เพราะ เป็นชายอะถ้าเป็นชายอยากให้เรียน ถ้าเป็นชายได้หมด แต่ถ้าเป็นหญิงอยากให้เรียนสห เพราะผมรู้สึกว่า ถ้าเป็นโรงเรียนหญิงล้วนอะบางทีผู้หญิงจะกลัวการอยู่กับผู้ชายมากเกินไป ถ้าเป็นสำหรับที่ผมเคยเห็นมานะ อา เออ อืม เฮ้ย แต่ว่า สำหรับ ผู้ชายหลายคนในยุคเราอะโดยเฉพาะเจนเราพี่บวง มีปัญหากับการเข้าหาผู้หญิงเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบแม่งโตมาแต่กับผู้ชายอะมีเยอะนะแต่ผู้ชายไม่พูดไอ้เหี้ย อืม นั่น นั่น มี ดิ ไหมพี่บวงมีไหมพี่บ มั วง น คิด ก็ ว่ามี เป็นเรื่องของเพศนะ เอ เพราะ อ อย่างของผมเนี่ยผมโตมาแบบว่า ตอนประถมอะก็เรียนสหปกติ แต่ว่าพอมต้นมปลายเรียนชายล้วนปุ๊บอะพอกลับมามหาลัยอะมันเหมือนมันเก่งๆอะพอมาเจอผู้หญิงแล้วมันเก่งๆอะมัน ใช่พี่ แบบว่าเราไม่รู้เราจะเข้าหาเขายังไงอะไรเงี้ย อืม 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 ให้อยู่ ผ ด้วย ม กันไปเลยน่าจะเข้ากันง่ายกว่า ใช่ ผม ผ ว่า ม ส่วนตัว อืม ผมรู้สึกว่า อันนี้เป็นหนึ่งในบทเรียนที่ต้องสั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนาน เพื่อมาบอกรุ่นต่อๆไปว่า มึงมีลูกกับมึงส่งลูกปกติอะ ผมว่าปกติดีกว่าเยอะไอ้เหี้ยแม่ง จริง อื พี่ ม ก็คือเทรดออฟข้อดีข้อเสียมันไม่คุ้มเสียกันเลยกูว่าให้มันใช้ชีวิตปกติ มันดีกว่าที่แบบมึงแบ่งสายไปเลยแล้วแบบว่า พอ อื โต ม มาแล้วแบบแม่งควบคุมอะไรไม่ได้มันก็งงไปหมดอะแล้วอีกอันหนึ่งสุดท้ายนี่ผมถามก็คือ ไอ้ไฟท์เกิดมาสังคมคนจีนไหมลูกหลานคนจีนไหมเพราะว่าดูหน้าเจ๊กอยู่นะ หรือว่าไทย อื แท้ ม พ่อ พ่อแล้วก็ปู่ย่าผมอะเป็นจีนแบบจีนเลย แต่ว่าพ่อพูดไทยได้ เพราะว่าปู่กับย่าพูดไทยไม่ค่อยได้ พ่อพูดไทยได้ อา ก็คือเป็ อื นจีนหม ม ดเลย แต่ แล้ ว่าว แม่เป็นไทย อ๋อ แต เป็ ่ น ว่า เป็ ไม่ น ได้อยู่ด้วยกัน อืม ครึ่ง ก็ ใช่ เอาง่า อื ยๆคือ ม ถ้ามองจากหน้าและสายเลือดก็คือผมเป็นครึ่งจีนครึ่งไทย แต่ว่าถ้าเรื่องการใช้ชีวิตก็คือไทยมากกว่า เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อ อืม คือสังคมค อื นจีน ม ถ้าใครเติบโตเป็นสังคมคนจีนสมัยก่อนเนี่ย เราจะรู้ว่ามันมี discriminate เรื่องของเพศ หรือว่าสิ่งที่เพศทำอะไรกันได้ อะไรเงี้ย ต่างกันชายหญิงอันเนี้ยผมว่าคุยกันหลายครั้งแล้วเรื่องปกติ แต่ว่า อืม ในมุมของอินเดียมันไม่ยิ่งหนักกว่าเลยเหรอ? แบบว่า ใช่ แบบว่า ผมยังได้ยินอยู่ในบางครอบครัวในยุคปัจจุบันนี้นะว่า อากงอาม่าบางคนยังรู้สึก sad เลยที่แบบว่าลูกหลานแม่งมี ลูกมีหลานเป็นผู้หญิงอะรู้สึกว่าอยากได้ลูกชาย แล้วผมพยายามจินตนาการว่า อันนี้คือสังคมปกตินะก็ไม่ได้แย่มากนะ แต่ถ้าเกิดว่ามึงไปอยู่ในเมืองที่ผู้หญิงแม่งอยู่ในสภาวะอันตรายตลอดต้องโดนข่มขืนตลอด แล้ว mindset ของคนอินเดีย เวลาแม่งมีลูกชายกับลูกหญิงนี่มัน โอ้โฮ มันไม่ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่วะ เรามีแชร์ตรงนี้ได้ไหม? ผมว่า mindset อะมันก็ไม่ได้ดีมาก แต่ว่าเรียกว่าไง คือพออินเดียคนมันเยอะมันคอนโทรลยาก แบบ อื มัน ม ยากกว่าแบบประเทศไทย เพราะอย่างประเทศไทยมันก็มีข่าวแบบข่มขืนอะไรถูกไหม? ก็ แต่ผม มี ว่าอินเดีย อะ แม่งมีเยอะกว่าเยอะ ใช่ไง เพราะว่ามันมองผู้หญิงแบบเรียกว่าต่ำกว่า ถ้าเป็นที่อินเดียนะ มันก็เลยมี เออ ข่าวข่มขืนเยอะ เพราะบางทีคนที่มันมีข่าวคนที่ข่มขืนแม่งไม่ได้กลัวอะไรเสียด้วยซ้ำ แบบแม่งก็แค่แบบหนี สุดท้ายแม่งโดนจับแม่งก็ อาจจะโดนโทษอะไร แต่ตอนที่แม่งโดนจับแม่งไม่ได้รู้สึกแบบผิดเสียด้วยซ้ำอะ ก็ อื mindset แม่งม น่าจะต่างกันอยู่ แต่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องความต่างชั้นของจำนวนประชากรนะมันควบคุมยากมากกว่า แล้วแบบว่าคนที่แบบมันเกิดมาเป็นลูกสาวมันได้รับการ treat จากครอบครัวปกติไหม? แบบว่าส่วนใหญ่เขาจะให้ value กับลูกชายมากกว่าเปล่าวะ? มันมีปัญหานี้ไหม? เหมือนคนจีนที่เราเจอในสังคมคนจีนอะ อืม หรือว่าข้อมูลไม่พอ? มันเอาตรงๆมันก็อยู่ที่การเติบโตมาอยู่ดีอะ อา เพราะว่าๆ ต่อให้แบบไม่จะสังคมแบบไหน ถ้าเกิดเติบโตมาดีเดี๋ยวมันก็เป็นคนดี อืแต่ว่าม แบบถ้าเติบโตมาเหี้ยๆ มีความคิดที่เหี้ยตั้งแต่เด็กๆ มันก็แก้ไม่ได้อะพี่ ก็คือสังคมผลิตเด็กเลวออกมา อืเก็ตไหม? โอเค เข้าใจ อืม แล้วก็จบ ม. 6 กลับมาจากอินเดีย ก็คือมาต่อมหาลัยเข้าธรรมศาสตร์ปีกว่า ๆ อันนั้ใชน่ คือ ก็คือตอน 18 กลับมาก็เล่นเกมอยู่ประมาณครึ่งปี ปีหนึ่ง ประมาณครึ่งปี ปีหนึ่ง แล้วก็เข้าธรรมศาสตร์ กลับมาติด .A ตอนธรรมศาสตร์ก็
เล่นฮอนเล่นดอทอยู่แต่ว่าไม่ได้เล่นดอทเยอะมาก อื พักหนึ่ง แล้วก็เพิ่งมาเริ่ม ตอน เล่นดอทเยอะหลังจากนั้น ตอนธรรมศาสตร์นี่เรียนอะไรอ่ะ เรียน BE พี่เรียน Economics อ๋อ อืม เออ ก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากมาก แต่ว่าตอนมันมีที่เรียนไปครึ่งหนึ่งก็เอ้ยไอ้เชี่ยวิชานี้แม่งดีว่ะบางวิชาแม่งก็แบบเชี่ยวิชานี้กูไม่ได้อยากอยู่เลยว่ะเออ แล้ว A-back อะเรียนอะไร A-back ก็เรียนธุรกิจ ทั่วไป แต่ว่าก็ทั่วไปเลย ก็คล้ายๆกัน พอเป็นคาบอังกฤษแม่งก็อีซี่แบบไม่ต้องทำอะไรเลย พอเป็นคาบอื่นแม่งก็แบบอ้าววิชานี้ก็น่าเบื่อเหี้ยๆกูเรียนทำไมวะแล้วแบบไอ้บัญชีก็แบบโอ้กูไม่อยากเรียนบัญชีเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรียน มันก็ ไม่ได้ สลับ แป๊บ สลับกันไป เรียนได้แป๊บเดียวก็มาเป็นสตรีมเมอร์ เพราะว่าพี่แพรพิมพ์หมัดเหล็กเนี่ยแนะนำให้เป็นสตรีมเมอร์ตั้งแต่ตอนนั้นเลย ใช่ก็มันคือหลังจากตอนที่มหาลัยไปพักหนึ่งก็คือช่วงปลายๆของมหาลัยก่อนที่แบบ ก็คือเป็น2 ปีใช่ไหมก็คือในช่วงแบบประมาณ30%หลังอะก็คือช่วงนั้นแพรวพิมพ์ก็แนะนำแล้ว ชีแสดงว่าก็รู้จักกันมานานอยู่นะ ไฟ ใช่ ท์กับ นาน แพร มาก พิมพ์เนี่ย รู้จักกันได้ยังไงพอจะแชร์ได้ไหมก็ความรักครั้งนี้ อันนี้ผมจะเข้ามาหัวข้อของพี่บวงแล้วก็คือ ไฟท์มิคาสะหนุ่มนักรักคาสโนวามันยังไงเนี่ยมันทำไมถึงเป็นหนุ่มนักรักมันยังไงวะพี่บวง ที่เขาบอกว่ามีแฟนแบบว่าหนึ่งตำบล1ผลิตภัณฑ์อ่ะ แต่อันนี้ เฮ้ มั ย น1จังหวัด1คนอันนี้จริงปะ เฮ้ย เอาจริงๆอะคือ ถ้าถามว่าผมมีแฟนเยอะไหมมันก็นิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้เยอะเวอร์ขนาดนั้นพี่ เพราะว่าปกติผมเป็นคน อ๋อ friendly ถูกไหม อ่า ผมรู้สึกว่าผู้หญิงอะเข้ากับคน friendly ง่าย เพราะว่าเอาตรงนะผม friendly ผมไม่ได้แบบไปหวังมุ่งแบบหลอกฟันเขาอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว อืม ถ้าถามพี่บวงผมเป็นคนใจดี อืม อืม ผมเป็นคนแบบช่วยคนไปทั่วเลย มันเคยมีแบบถ้าสมมติแบบเมื่อก่อนตอนเด็กๆในหมู่บ้านอย่างเงี้ยผมมีจักรยานผมมีอะไร ผมเห็นป้าแก่ๆก็ถามว่าป้าฮะซ้อนมอไซค์เปล่าขับรถก็เวลามีคนเดินอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็บอกว่าขึ้นรถไหมเดี๋ยวไปส่งอะไรอย่างนี้ โดยที่ผมไม่ได้หวังทำอะไรแปลกๆนะผม เรา ไป ชอ ส่ บ งหม ค ด อนเน ทั้ ค ง กับ ยา ค ย น ทั้งป้า เราชอบคุยกับคนอ่ะ อืม ใจดีแบบถ้าหนักสุดก็มีตอนหนึ่งผมไปกินร้านผัดกะเพราเจ้าประจำใช่ไหมและช่วงนั้นมันเหมือนเพิ่งมีโครงการอะไรของรัฐไม่รู้ที่ต้องใช้มือถือกดแล้วมือถือเขากดไม่ได้เว้ยผมไปซื้อมือถืออะไรวะ Oppo อ่ะเธอผมไปซื้อมือถือ Oppo มาให้ยาย เพราะผมรู้ว่าเพราะผมกินร้านนี้นานแล้วเห็นเขาไม่ค่อยมีคนดูแลผมซื้อมือถือให้เขาเลยบอกนี่เอามือถือนี่ไป แล้วก็เอาไปกดไอ้นี่ซะผมให้เพราะว่าผมเห็นมือถือเขาเก่าแล้ว เชี่ย แต่ผมใจดีอย่างนั้นเลย แล้วโดยปกติพื้นฐานผมเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ผู้หญิงก็เลยเหมือนแบบเข้าหาผมง่าย แบบก็เลยมีแฟนง่ายแต่ถ้าถามว่ามีแฟนเยอะขนาดไหมไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะมากเกิน อ้าวแล้วพี่บวงไปได้ยินมาจากไหนเนี่ยไม่ถูกต้องนะข้อมูลถูกปะเนี่ยหรือยังไงพี่บวง ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเล่าๆกันมา เขาบอกว่าพี่ไฟนี่แบบว่าแฟนเยอะมาก อ้าวแต่ว่า เลยไม่รู้ไงไอ้คำว่าเยอะหรือคำว่าไม่เยอะมันไม่รู้หรอกว่ามันคือเท่าไหร่อ่ะ แต่ละคนมันก็มีมุมมองต่างกันอ่ะ มันต้อง าจ เย จะ อะเรา แบบ ไม่เท่ากันค ให้ รับ ประมาณ ผ ตัวเลข อ๋อ มีตัวเลขไหม อ้าว มีตัวเลขแบบคร่าวๆอะไรอย่างงี้ ผมว่าผมลืมไปแล้วพี่มันเป็นอดีตแล้วกันมันเป็นอ อ๋อ ดีตแล้ว โอเค เข้าใจครับเข้าใจ เราจะพูดถึงเรื่องอดีตกันครับผม โอ้ จำไม่ได้แล้วครับ แล้วไปรู้จักกับคุณแพรพิมพ์เนี่ยมันเริ่มต้นมันยังไงฮะความสัมพันธ์ อันนี้เบิก ยาว ตัวเล นาย น ได้ไหม เบิกตัวได้เลย อันนี้ เบิกตัวได้เลย เบิกตัวได้ มาเบิกตัวได้เบิกตัวได้ แถวพิมพ์เธอมาเปล่าเอามาเอา ขอต้อนรับ ขยับเก้าอี้นิด แขกรับเชิญพิเศษนะฮะ แพรพิมพ์หมัดเหล็กที่ครับผม เอ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แพร สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอายังไงพี่แพรคือผมขออนุญาตแนะนำก่อนนะสำหรับใครที่ไม่ทราบนะ พี่แพรแฟนไฟท์นะผมเนี่ยได้มีโอกาสเจอพี่แพรครั้งแรกเรามีปฏิสัมพันธ์กันครั้งแรก ผ่านเกม RL Craft นะ เป็นคนแรกในแก๊งคอเย็นหรือว่าในจักรวาลคอเย็นเนี่ยที่ผมได้มีโอกาสคุยคนแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผมเป็นเพื่อนพี่บวง ผม อ่า มีโอกาสสัมภาษณ์ลุงจีครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะคือ ไปเล่นเกมRL Craft แล้วผมอยู่ในแบดแลนด์พี่แพรเราแก๊งแบดแลนด์นะ ผมวิ่งเล่นอยู่คนเดียวก็คือหลงไม่ได้เจอใครเลย มีแต่ไอ้เหี้ยพี่หมื่นน่ะพี่หมื่นมันมาแวะบ้านผมมาขโมยของเล็กน้อย แต่ว่าคนแรกที่ผมเจออยู่ไกลเริ่มนิดก็คือพี่แพรได้คุยกับครั้งแรกแล้วพี่แพรก็พากลับบ้านไปหาลุงจี ก็เลยเกิดเป็นสารสัมพันธ์แบดแลนด์นะอันนี้คือผมได้มีโอกาสเจอพี่แพรครั้งแรกแล้วก็เราตอนนี้ได้เจอกันตัวจริงหลายครั้งแล้วอะแต่ทีนี้ขออนุญาตคุยเรื่องของคู่
ไฟท์แพรนี่หน่อยฮะ มันเริ่มต้นมาอะไรยังไงฮะ แชร์ได้ไหม ได้ครับ ให้ไฟเล่าดีกว่า ก็ผมเล่นดอทแล้วตอนนั้นแล้วผมเริ่มเป็นโปรแล้วแล้วคือแพรตอนแรกเล่นเหมือนเล่นฮอนมาก่อนแล้วเพิ่งจะย้ายมาเล่นดอทแล้วคราวเนี้ยมีพี่เขาแบบเหมือนหาโค้ชให้แพรวพิมพ์ถูกไหมแล้วตอนนั้นผมไม่ได้เป็นโค้ชนะตอนนั้นผมก็ยังแข่งอยู่ คนที่ไปโค้ชให้แพรกับไอ้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะชื่อทอยชื่อทอย แล้วทอยเนี่ยมันเป็นคนที่สอนได้เหี้ยมากคือมันสอนแบบมันไม่ได้สอนมันบอกว่าให้ทำอะไรก็บอกว่าเฮ้ยเดินมาตรงนี้ดิแล้วก็ใช้สกิลนี้แล้วก็ไอ้นี่อย่างนี้คือไม่ได้สอนนะคือสั่งให้ทำอะไรใช่แล้วคือผมเห็นนะผมก็อยู่ใน Discord แล้วผมก็ได้ยินแล้วผมก็รู้สึกว่าแค่สิ่งที่แม่งทำแม่งไม่ใช่การสอนแน่ๆเฮีย เฮ้ย บอกว่าผมก็เลยบอกพี่เขาว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมสอนให้เองดีกว่า อุ้ย เพราะแบบเพราะผมเห็นว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรียนรู้เหี้ยอะไรแน่นอนผมก็เลยเดี๋ยวผมสอนคนนี้ให้เอง เอ้ย ผมก็เลยไปสอนให้ แล้วไฟก็แอดเฟซมา ครับผม เฮ้ย แล้วก็แบบมาคุยด้วยทุกวันเลย ครับผม อุ้ย นี่ไง ไลน์ของคาสโนวาออกแล้ว พี่แพรรู้ปะเนี่ย รู้ไหมว่าเขาเป็นคนเฟรนลี่อย่างงี้ตั้งนานแล้ว พอทราบเรื่องนี้ไหมเลย ไม่รู้อะไรเลย ตกหลุมนะ ตกหลุมนะ คือตอนแรกอะพี่ไม่รู้อะไรเลยแล้วไฟก็ทักมาบอกว่า อยากให้สอนเมื่อไหร่บอกนะครับ ใช่เป็นแชทแรกที่พิมพ์คุยกัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกๆอะไฟเรียกพี่ว่าพี่เลยนะแบบ เรียกพี่แพร เพราะว่าแก่กว่าไง แล้วตอนนั้นพี่แพรทำอะไรอยู่นะตอนนั้นพี่แพรทำทอล์กป่ะใช่ไหมหรือว่าไม่ได้ทำแล้วทอล์กน่าจะออกจากทอล์กแล้วนะน่าจะเป็นสตรีมน่าจะไปปลายช่วงออกจากดีเจจะทำดีเจแต่ว่าแพลตฟอร์มอื่นแล้วใช่ใช่ อุ้ยผมขออนุญาตสอบถามแบบรีแคปสั้นๆเผื่อหลายๆคนจะได้ติดตามพี่แพรด้วย เส้นทางของการเข้ามาในโลกสตรีมของพี่แพรเนี่ยมันมียังไงบ้างนะครับพี่แพรเริ่มมาจากเล่นเกมก่อนเหรอแล้วมาสตรีมแล้วค่อยทำอะไรยังไงมันเริ่มจากอะไร ก็คือตอนแรกพี่เล่น Dota แบบ Dota 1เลยอะประมาณ15-16 ปีที่แล้ว รุ่นเดียวกับพี่บวงอะรุ่นก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นก็คือเข้าไปเล่นแล้วเขาก็พอเขารู้ว่าเราเป็นผู้หญิงอะแล้วเราเล่นได้ใช่ไหมแบบเขาก็ชวนมาทำทีมหญิงแล้วก็กลายเป็นอยู่ในทีมหญิงมันก็จะเหมือนทำโซเชียลนู่นนี่นั่นแล้วอยู่ทีมหญิงดอทไปสักพักอะก็ย้ายเกมมาเล่นฮอนแทนเพราะว่าตอนนั้นฮอนกำลังบูมมากพอมาเล่นฮอนเนี่ยในฮอนที่มันอยู่กันเลยหน้าใช่ไหมมันจะมีทอล์กด้วยอ่ะเขาก็ชวนมาเป็นดีเจโอเคดีเจคือเป็นการสตรีมครั้งแรกเลยที่แบบแต่ก่อนไม่เคยแบบเหมือนออกอากาศทางแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะมันก็คือดีเจในทอล์กแล้วก็มีคนเข้ามาคุยเข้ามาให้ของขวัญเปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือสตรีมมิ่งยุคแรกใช่มันถือว่าเป็นสตรีมยุคแรกเลยนะพี่คิดว่าถ้าแบบถ้าคิดน่าใช่ยุคนั้นได้ตังค์ยังไงฮะมันมีหรือว่าเป็นทำด้วยใจล้วนๆหรือมันมีส่งของขวัญได้เยอะครับได้เหมือนส่งโดเนทมาแล้วแหละแต่ว่ามาในรูปแบบของขวัญได้5-6 หลักตลอดแบบได้เยอะมากได้5-6 หลักตลอดแล้วก็เลยมาเจอกับคาสโนวาเพราะว่าเรื่องของเทรนเกมเราอยากจะพอฮอนมันเริ่มซาทีเนี้ยฮอนมันเริ่มซาแล้วคือดอท2มาแล้วก็มีคนให้คีย์พี่มาตอนนั้นยังต้องเป็นใช้คีย์อยู่เลยอ่ะพี่ก็เลยเริ่มแบบเบื่อฮอนแล้วก็เลยมาเล่นดอทแล้วก็เล่นดอทมาพักนึงแหละถึงจะมาเจอไฟประมาณหลายปีอยู่เล่นพอร์ตดอทประมาณ 2-3 ปีแล้วถึงจะเจอแล้วจากที่เรียกพี่แพรจนมาเป็นที่รักเนี่ยมันใช้เวลาช่วงนี้มันยาวนานขนาดไหนฮะมันเกิดอะไรขึ้นฮะช่วงเวลาเคยเลิกกันไปรอบนึงแล้วเอาจริงอ่ะนานอยู่รอบแรกอ่ะคือคุยกันแบบเนี้ยใช่ไหมคุยกัน 2-3 เดือนแล้วก็เป็นแฟนกัน1 เดือนแล้วก็เลิกใช่เพราะว่าบอกเลิกนะพี่ไม่ได้อะไรนะไฟบอกว่าแบบมันอยู่ไกลอ่ะคือพี่อยู่นครปฐมตอนนั้นอ่ะคือตอนนั้นพี่อยู่นครปฐมแล้วก็คือแบบมันน่าจะอยากเจอแต่มันแบบมาเจอไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยคิดว่าแบบไปหาผู้หญิงคนอื่นดีกว่าใช่นี่ไงคือสาเหตุของคาสโนวาไฟท์
แล้วมันก็แล้วคือเลิกกับพี่บล็อกเฟซพี่แต่พี่เห็นมันน่ะไปแบบไปพิมพ์จีบผู้หญิงคนอื่น หุ้ย เพราะว่ามันก็เป็นคือคือต้องเข้าใจว่ามันเป็นวง Dota 2 อะเข้าใจเปล่ามันผู้หญิงใน Dota อะแบบ เออ คือผู้หญิงใน Dota มันก็มีไม่เยอะมากอะ วงการเดียวกัน พี่ก็รู้ว่ามันแบบคุยกับใครบ้าง ซึ่งหลายคนมาก ที่พี่รู้มาคือหลายคน ครับผม นั่นแหละ แล้วอยู่ๆอะวันเกิดพี่เว้ย ประมาณผ่านไปอีกปีหนึ่งไหม ใช่เกือบปี ปีกว่าๆหรือเกือบปีเนี่ยแหละ มันก็ทักมาแบบแฮปปีเบิร์ธเดย์พี่ก็เชี่ยอะไรเนี่ย มึงทักมาทำไมเนี่ย เอ้ย มึงเป็นคนบอกเลิกกูอยู่ๆมึงปลดบล็อกแล้วมึงก็มาแฮปปีเบิร์ธเดย์กู ยังไง มึงต้อ ฮะ งการอะไร มึงต้องการอะไรฮะ ฟังนะ อ่า เนี่ยมันดูเหมือนไม่เวิร์กใช่ไหมผู้หญิงโกรธดูผลลัพธ์สิครับ ดูผลลัพธ์ ดูที่ผลลัพธ์ครับ อย่าดูที่การ เออ ทำ เออ เชี่ สุ ย ดท้ายแล้วอะคุณจะมองว่า ทุกอย่างมัน วิ ถู ธี ก การ แผน ของ ไป ผม แล้ว มันเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่าผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้นะ ก็คือมาคุยกันรอบสองแล้วก็เลยสานสัมพันธ์ ใช่ แล้วก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น ใช่แล้วก็อยู่กันยาวเลย เพราะว่าตอนนั้นอะคือพี่ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้ว อืม อืม แล้วมันตอนไหนอ่ะที่พี่แพรแนะนำให้ไฟท์เข้ามาในวงการสตรีมอ่ะมันต้องรู้จักกันขนาดไหนแล้ว คือตอนนั้นอะพี่ก็กลับมาสตรีมเกม มันเป็นช่วงที่พี่แบบสตรีมเกม ช่วงที่ทวิตมาใหม่ๆอะพี่บ่วง อืมโอ้โหนานมาก ช่วงที่ทวิตแบบว่ามาเริ่มแบบบูมในไทย ประมาณนั้น แล้วก็พอดีสตรีมเมอร์หลายๆคนเขาก็แบบเหมือนได้ดีลอะ ดีล อืม ที่จะได้เงินเดือนใช่เปล่า? อืม ใช่ แล้วพี่ก็เลย คือตอนนั้นเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แล้วพี่ก็เลยบอกไฟว่า "ถ้าเธอไม่อยากเรียนนะ เธอลองมาทำอันเนี้ย เขาให้เวลา 6 เดือนเท่านั้น อืม ถ้าเธอทำแล้วเธอหาเงินไม่ได้จากตรงนี้ เธอต้องยอมแพ้ อืม แล้วเธอต้องกลับไปเรียน" อือฮึ อืม อืม เพราะพี่คิดว่าเนี่ย ถ้าเธอทำจนเธอได้เงินเดือนได้อะ เขาจะยอมให้เธอไม่เรียน อืม อืม แล้วก็คือจะไปพูดกับแม่ให้ เพราะพี่โตกว่า นึกออกเปล่า? อืม เข้าใจ อืม พี่จะไปอธิบายให้แม่ฟังให้ แบบ อือฮึ คือเพราะว่าแม่ไฟไม่เข้าใจเลยว่าไฟทำอะไร เพราะไฟไม่เคยบอกอะไรแม่เลย อืม อืม แม่ไฟก็คิดว่าเป็นเด็กติดเกม ตอนไฟแข่งเป็นนักกีฬาแข่ง แม่ก็ไม่รู้ แม่ไม่รู้อะไรเลยอะ เขาไม่เข้าใจ นึกออกเป ด้ว ล่า? ยแหละ เข้าใจ เออ อืม ใช่ อืม อย่างงั้น มันก็เลยกลายเป็นพี่ก็เลยสร้างเงื่อนไขนี้ บอกว่า "ถ้าเธอทำใน 6 เดือนเนี้ย เธอยังหาเงินไม่ได้จากตรงเนี้ย เธอต้องยอมแพ้ แล้วเธอก็ต้องกลับไปเรียนให้จบนะ" อืม เออ แล้วสุด มัน ท้า ก็เลย ยกลายเป็นว่าไฟอะ หลังจากนั้นที่ตกลงสัญญากันอะ ไฟก็ทำงานทุกวันเลยเว้ย ขยันมาก ใช่ เพื่อให้ได้สัญญาของ เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องเรียน ใช่ แล้วที่ไฟบอกก็คือแค่ 2 เดือนก็คือได้สัญญาเลย ใช่ เดือนเดียว อีกเดือนหนึ่งก็ได้แล้ว ก็ได้เดือน 2 ไง ใช่ ได้เดือนที่ 2 อืม อืม ประมาณนี้ นั่นแหละ แล้ ไอ้ วก็ สัญ เลย ญาตอนนั้นมันน่าจะเป็นสัญญาเดียวกับที่พี่ได้เปล่า? สัญญา Minute Watch ใช่ไหม? ใช่ ใช่ Minute Watch แล้วแบบว่าทำ 2-3 เดือนก็คือหลัก 6 หลักแล้วอะ อืม แล้วตอนนี้พี่แพรยังสตรีมอยู่ไหมฮะ? เรามีช่องทางอะไรยังไง? ไม่ ตอน แล้ นี ว ้เป็นนักลงทุนครับ ตอนนี้เป็นเจ้าแม่เงินกู้เหรอ? เจ้าแม่ เมื่อกี้ ครั เขา บ บ เป็นเจ้าแม่ครับ ใช่ เป็นนักลงทุนแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการ เชี่ย โคตรสบายอะดิตอนเนี้ย ขออนุญาตกรอกครับ ดี งั้นผมขออนุญาตถาม อันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะมาแชร์มันเป็นข่าวของไต้หวันด้วย แต่ว่าเราคุยในมุมมองของ ได้ เรื่องของคนปัจจุบันไม่มีลูก เดี๋ยวนี้ น่า คน จะคู่เราเลย เดี๋ยวนี้คนตัดสินใจมีลูกกันน้อยมาก เคยคุยเรื่องนี้กันไหม? แล้วเรามองเรื่องนี้ยังไงกับในมุมของเรา และเรามองไปที่สังคมยุคปัจจุบันด้วย มันเกิดอะไรขึ้น? ถ้าเอามองมุมผมก่อนนะ ถ้าในงานของผมอะ มันไม่ได้เรียกว่าไง มั่นคง ถูกไหม? ถามว่ามีเงินใช้เรื่อยๆไหม? มีเงินใช้ ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น แต่ว่า ส่วนตัวถ้าการจะมีลูกคนหนึ่งอะ ผมไม่ได้อยากให้ลูกโตมาแบบผม เก็ตเปล่า? ไม่อยากให้ลูกแบบ ต้องมาเจออะไรแปลกๆ หรือว่าเจอสังคมที่มันแบบไม่ได้รู้สึกว่าดีขนาดนั้น แบบไม่ได้มีความมั่นคงอะไรดี ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าผม อินคัม หรือว่ารายได้ดีกว่าเนี้ย สักประมาณแบบ 70% หรือ 2 เท่า อะไรอย่างเงี้ย ผมน่าอยากมีลูก เพราะว่าคุยเรื่องนี้กับแพรแล้ว ก็เลยไม่ได้คิดจะมี จนกว่าจะแบบมีอะไรที่แม่งแบบอยากให้มีจริง ซึ่งมันก็ต้องภายใน 4-5 ปีนี้ด้วย เพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว มั
มันเป็นเรื่องของสภาวะการใช้ชีวิตมากกว่าก็คือในตัวเราอ่ะเรามีได้มีไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกว่าเราพร้อมไม่พร้อมเป็นเรื่องแค่นี้มากกว่า อืม เหรอแต่ว่าโดยภาพรวมก็ดูเหมือนพร้อมไหมเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับพี่บุ๋งเคยเล่ายุคพ่อแม่เราสมัยก่อนเนี่ย เชื่อคือไม่มีอะไรเลยก็ยังปั๊มลูกกันมา3 คนอ่ะยุคพ่อแม่พี่บุ๋งอ่ะแต่ว่าในยุคเรามองไง คิดว่ามุมมองการใช้ชีวิตแบบของคนสมัยใหม่อ่ะ คือมีความคิดมากกว่าเดิม อืม ปะหรือ เพราะว่าแบบคืออยากมีลูกเมื่อพร้อม อืม มันมีความพะวงหน้าพะวงหลังเยอะกว่าเดิมเยอะสำหรับผมนะ แล้วก็ผมคิดอีกเรื่องหนึ่งคือยิ่งการศึกษาสูงหรือว่าความคิดสูงเท่าไหร่อ่ะมันก็จะยิ่งระวังมากกว่าเดิมมันทำให้ความพารานอยมันเยอะกว่าเดิม ไม่ใช่ว่าการศึกษาเยอะแล้วจะไม่อยากมีลูก การศึกษาเยอะจะทำให้เราระวังมากขึ้น จนทำให้เรากลัวแบบการที่จะมีลูกไปเพราะว่าถ้าเกิดมีลูกแล้วมันไม่มีคุณภาพ มันก็จะมีแต่ผลเสียถูกไหมมันคือ ใช่ ชีวิตหนึ่งเลย ก็คืออย่างที่เราเคยคุยกันเรื่องประเด็นของการที่ว่าเดี๋ยวนี้ชีวิตมันมีคุณค่ามากขึ้น แล้วเราก็อยากจะใส่เหมือนควอลิตี้ลงไปมากกว่าควอนติตี้ที่จะปั๊มออกมา ก็คือเราก็มองเหมือนกันถูกไหมล่ะว่ามันเป็นเจเนอเรชันมันคิดแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องแชร์ว่ามันมีข่าวในเดือนที่ผ่านมาของไต้หวันคือรัฐบาลไต้หวันเนี่ยกำลังประสบปัญหานี้ไต้หวันเป็นหนึ่งในประเทศเอเชียต้นๆที่อัตราการเกิดต่ำที่สุดต่ำกว่าเมืองไทยอีกตอนนี้คือ ต่างกับเมืองไทยอีก ต่างกับเมืองไทยตอนนี้ในภูมิภาคฝั่งเราเอเชียเจ๊กเรานะไต้หวันกับเกาหลีใต้นี่คือเต็งเลยเต็งแบบว่าไอเชียอัตราการเกิดมันไม่ถึง1กันมาประมาณแบบ 0.6 อ่ะก็คือทุกๆ1คู่มันไม่ได้ผลิต1ชีวิตแล้วมันผลิตแค่2 คน คือมันน้อยมากแล้วรัฐบาลไต้หวันเนี่ยก็พยายามจะแก้ปัญหาตรงนี้โดยการออกแคมเปญมาเป็นแคมเปญว่าต่อไปนี้เนี่ยเขาจะประกาศแจกเงินเด็กตั้งแต่อายุ0 ถึง 18 ปีเนี่ยเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีตรงส่วนตัวเลยเดือนละ 5,000 บาททุกชีวิตเลยนะไม่ว่าคุณจะอยู่ช่วงเวลาชีวิตไหนตอนเนี้ยนโยบายเนี่ยผ่านแล้วนะก็คือเหมือนกับคอยช่วยซับเรื่องของเงินในอนาคตที่พ่อแม่อาจจะไม่พร้อมที่จะดูแลแต่ว่ามันเป็นทุนให้กับเด็กแต่ว่ามันเป็นเงินที่เป็นเงินบัญชีในอนาคตที่ว่าเมื่อคุณบรรลุนิติภาวะแล้วคุณถึงจะเอาเงินตรงนี้ออกมาได้ซึ่งมันเป็นเงินลงทุนด้วยแล้วตลาดหุ้นไต้หวันนะแม่งดีมากคือแบบแม่งโตระเบิดคือคนมันก็ทำกันเยอะประเด็นคือว่าแม้มันจะมีนโยบายนี้ออกมามันไม่ได้ช่วยกระตุ้นให้อัตราการเกิดมันเพิ่มขึ้นซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจคือตอนแรกเราก็กังวลกันเยอะว่าหรือมันเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่เราอาจจะรู้สึกไม่พร้อมอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอเรามาดูเมืองไทยบางคนก็มองว่าหรือมันเป็นเรื่องการเมืองวะการเมืองมันเครียดความปลอดภัยอะไรเงี้ยมันน้อยแต่ว่าไต้หวันน่ะประเด็นเรื่องการเมืองมันไม่มีเศรษฐกิจมันก็ดีรัฐบาลก็กระตุ้นแต่ว่าพอเขาออกนโยบายนี้มาไอ้ชิ้นตัวเลขมันขยับอยู่นิดเดียวขยับไปแบบจึ๊กนึงแล้วแม่งก็ลงต่อเว้ยแล้วก็เลยมีคนเขาเลยออกมาถกเถียงว่าไอ้เชี่ยสรุปแล้วไอ้การที่คนในเจเนอเรชันใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีลูกกันมันอาจจะเป็นมากกว่าปัจจัยการเมืองหรือว่าเศรษฐกิจหรือเปล่าวะหรือมันเป็นเรื่องของความพารานอยความกลัวเพราะว่าแม่งรู้เยอะเพราะว่ามันมีอันนึงที่เขาถกเถียงกันแล้วผมอยากมาแชร์ก็คือว่าเขาไปดูประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ทำเงื่อนไขนี้เหมือนกันคือประเทศโปแลนด์เนี่ยเคยมีนโยบายในการอุดหนุนเด็กฝากเงินเด็กให้เนี่ยมาตั้งนานแล้วก็ไม่สามารถกระตุ้นได้ไม่สามารถกระตุ้นให้อัตราการเกิดหรือคนวัยรุ่นมันเพิ่มขึ้นได้เลยแล้วมันมีพอมันมีเรื่องนี้มาถกเถียงกันใช่ไหมไอ้ฝั่งที่ไม่สนับสนุนนโยบายนี้ก็มองว่ารัฐบาลแม่งใช้เงินสิ้นเปลืองว่ะมึงจะเอาเงินไปฝากทำไมมึงทำแบบนี้คนมันก็ไม่ได้อยากมีลูกเพิ่มขึ้นแล้วไอ้ที่เขาถกเถียงกันระหว่างคนที่สนับสนุนกับไม่สนับสนุนเนี่ยเขามีอันนึงเขาพูดออกมาแล้วมันเป็นไวรัลที่คนเขาคุยกันเยอะก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลเรื่องการเมืองเรื่องอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลเนี่ยมันเป็นปัจจัยรองแต่ปัจจัยหลักแล้วมันกลับมาอยู่ที่สัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตที่ว่ามึงจะ reproduce หรือมึงจะ survive เขาบอกว่าสาเหตุที่ไต้หวันเป็นหนึ่งในประเทศที่อันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเป็นการถกเถียงเขานะเขาพยายามทำความเข้าใจว่าการเมืองมึงก็ดีถนนหนทางบ้านเมืองมึงก็ดี
รายได้มึงก็ดีทำไมมึงยังเกิดต่ำอีก แล้วคนที่เขาเรสขึ้นมาแล้วมันเป็นเหตุผลที่คนเขาซัพพอร์ตกันเยอะก็คือว่า เพราะปัจจัย4อะมันไม่ต่อเนื่อง อืม ไต้หวันเนี่ย แม้จะรายได้ดี แต่ว่าความสามารถในการที่มันจะมี property เป็นของตัวเองเนี่ย แม่งเขาเรียกว่า impossible สำหรับคนเจเนเรชันใหม่ไปละถ้ามึงไม่ได้มีการซัพพอร์ตจากคุณพ่อคุณแม่บ้านมึงไม่ได้มีตังค์นะ มึงแทบจะมองไม่เห็นเลย ว่ามึงจะสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้ไง ถ้าทั้งผัวทั้งเมียไม่ต่างทำงานกันหามรุ่มหามค่ำแล้วก็แบบว่า มึงต้องเอาชีวิตไปแลกนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคอนโดเล็กๆต่างจังหวัดอะแม่งยังสตาร์ทกันที่13 ล้าน15 ล้านเลยไอ้เชี่ย ถ้าเกิดว่ามึงไปไทเปนะไม่ต้องพูดถึงมึงไปนู่น20-30แล้วการที่ไอปัจจัย4อาหารบ้านพักอาศัยอยู่ยาเครื่องนุ่งห่มเนี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้ปัจจัยเหล่านี้มันมีบางอย่างมันเหมือนมันฟองสบู่เกินไปมันบับเบิ้ลเกินไป นี่แหละ มันจะเป็นปัญหาที่ทำให้คนเขาอาจจะทั้งเจเนเรชันมันมีการชะงักก็คือว่าแทนที่กูจะ reproduce อะกูขอ survive ดีกว่า แล้วพอมันมีคนเปิดประเด็นนี้มาเรื่องของความ affordable ในปัจจัย4อะมันก็ทำให้ผมมานั่งคิดว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เอาผมเกริ่นสิ่งที่เกิดขึ้นในไต้หวันแล้วผมลองถามความคิดเห็นแล้วว่าหรือปัจจัยมันไปอยู่ตรงไหน มันมีความสมเหตุสมผลมากน้อยแค่ไหนกับประเด็นตรงนี้ เพราะว่าถ้าอย่างผมมองแบบสั้นๆง่ายๆนะถ้าสมมติว่าเป็นพี่บิ๊กเนี่ยไต้หวันเนี่ยคือทุกอย่างแม่งแพงแบบค่าที่แพงค่าน้ำแพง5,000ที่ได้เนี่ยเดือนหนึ่งปกติใช้เท่าไหร่พี่บิ๊กคนปกติที่นั่นรู้ average ไหมอยู่ที่เมืองคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าไต้หวันเนี่ย ทุกอย่างไม่แพง แต่ว่าอสังหาเนี่ยโอเวอร์โอวังมากไอ้เชี่ยเป็นสิ่งเดียวคืออาหารราคาเนี่ย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดแบบผมนะเฮ้ยเหมือนกับอยู่ปริมณฑลเลยอยู่เหมือนอยู่บางพีไอ้เชี่ยก็กินแบบ120 150ได้พอได้แต่ขณะที่อัตรารายได้ขั้นต่ำเนี่ย สมมติว่าคุณไปเป็นพนักงานอยู่ในเซเว่นเป็นพนักงานจัดของอยู่ข้างหลังเชลฟ์ทำครัวเนี่ย28,000นะขั้นต่ำฮะเริ่มต้นน่ะสูงนะเว้ยกับการใช้ชีวิตเรื่องของอาหารอยู่ยาแล้วบริการเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเบิกยาเนี่ยก็ฟรีอีกรัฐบาลซับเต็มที่มันไปติดอยู่อย่างเดียวคือไอ้ชื่อเรื่องบ้านเนี่ยแม่งน่ากลัวมากผมเมื่อกี้ไฟถามว่าอะไรนะเดือนนึงใช้เท่าไหร่เหรอเมืองหลวงหรือต่างจังหวัดเอาเมืองหลวงอะเมืองหลวงเนี่ยต้องเช่าหรือไม่ต้องเช่าอยู่บ้านพ่อแม่ไหมเอาสมมติโชคดีมีบ้านอยู่แล้วมีบ้านอยู่แล้วใช้ชีวิตปกติแบบว่ากินข้าวเดินทางผมว่า15,000อยู่ได้แบบว่าไม่มีเงินเก็บ15,000อยู่ได้ไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินเก็บนี่เรื่องใหญ่หมดตัวนะก็คืออยู่ไปเรื่อยๆหมดตัวก็คืออยู่บ้านพ่อแม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วเงินเดือนผมแก้ปัญหาให้ออกง่ายๆแล้วเวลาคนเราเกิดมาอย่างสมมุติแบบคนปกติเกิดมานู่นอย่างนี้มันก็ต้องอยากมีความฝันถูกไหมความฝันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ปกติความฝันส่วนใหญ่ก็คืออยากมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วมีครอบครัวแล้วมีนู่นนี่นั่นอยู่ถูกไหมใช่นี่คือคนปกติแล้วนะอ่ะนี่คนไต้หวันก็ซวยแล้วดิเพราะว่าแสดงว่าความฝันปกติของเขาที่จะมีบ้านแม่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะมันทำได้ยากมากแสดงว่าการที่เขาจะมีลูกเขาก็ต้องคิดเผื่อลูกแล้วแบบถ้ากูมีลูกแล้วคือกูก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นกูต้องทำงานกี่ปีแล้วลูกกูกว่าจะเรียนจบกว่าจะทำงานกี่ปีกว่าจะมีบ้านเขาก็ต้องคิดอย่างนั้นก็เลยไม่ได้อยากมีเบิร์ธเรทก็เลยน้อยผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วคือบ้านเอาจริงแม่งเหมือนกับดักด้วยส่วนหนึ่งใช่เพราะบ้านสมมติว่า15 12 20 ล้านสมมติว่ากู้ส่วนใหญ่ก็ต้องกู้ถูกไหมไม่มีใครมีเงินก้อนหรอกถ้าไม่โชคดีจริงมองส่วนใหญ่เลยต้องกู้ก็ต้องทำงานไปเรื่อยตลอดชีวิตถ้าคุณมีบ้านเพื่ออะไรเพื่อความฝันแค่นั้นชีวิตคุณอยากทำงานตลอดชีวิตไหมก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ละมันก็ต้องมีวันเกษียณเชื่อมันก็ต้องมีเวลาพักมั่งคิดสภาพแบบคุณต้องทำงานสมมติว่าบ้านกูจะกู้บ้านเสร็จตอนอายุ50เอาง่ายคือกูต้องทำงานจนถึง50ตลอดโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีภัยเศรษฐกิจจะมีภัยพิบัติจะมีโควิด1 2 3โรคใหม่ไอ้สงครามโลกหรือว่าอะไรตีกันแม่งมี possibility เยอะมากที่เราไม่รู้แม่งก็เลยสร้างความ paranoid ถูกไหมใช่เนี่ย
แล้วพอเป็นคนไต้หวันเนี่ย แสดงว่าแม่งสวยกว่าไทยแล้ว เพราะว่าเบิร์ธเรทน้อยกว่าไทยถูกไหมแสดงว่าคนคิดเรื่องนี้เยอะกว่าที่ไทย เพราะที่ไทยบางทีมันก็ยังมีแบบคนที่ปั๊มลูกมาเยอะๆลูกก็มีเบิร์ธเรทเราเลยดูดีกว่าหน่อย แต่ถ้าเป็นคนชนชั้นสูงหน่อยก็ใจนี่แล้ว แต่ว่าคนไต้หวันน่าจะซวยอะถ้ามองเรื่องนี้เพราะว่าความฝันตัดออกไปเรื่องหนึ่งก็แทบจะเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องบ้านถูกไหมมันก็แทบจะจบแล้วอะถ้าสมมติมีลูกแล้วเขาไม่สามารถมีความฝันที่จะมีบ้านได้ หรือว่าmajority นะอาจจะแบบ60-70%ไม่สามารถมีบ้านได้เพราะทุกอย่างมันแพงเกิน แล้วใครมันจะอยากมีลูกอ่ะพี่บวง คือผมมานั่งนึกไอ้เรื่องที่ว่าคนมันไม่มีลูกเพราะว่ามันกลัวเรื่องนู้นเรื่องนี้กัน แล้วมันก็นั่งนึกย้อนไปว่ามันจริงเหรอวะเพราะว่าเมื่อก่อน แม่งก็มีสงครามอยู่ตลอดเวลาประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมันมีสงครามอยู่ตลอดเวลาแบบช่วงที่แบบว่าพีคที่สุด คนแม่งก็ยังปั๊มลูกออกมารัวๆผมก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยคือผมเข้าใจนะว่าอันนี้เราคุยกันบนทฤษฎีคือเราไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริงมันเหมือนแค่ว่าเราเอาไอเดียโยนลงมานั่งถกกันใช่ไหมคือผมก็ไม่รู้ว่าไอการที่คนมันพารานอยเนี่ยมันมีผลจริงหรือเปล่าแต่ผมลองมานั่งคิดว่าหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าปัจจุบันมันมีอะไรทำเยอะขึ้นแล้วคนมันเป็นอารมณ์แบบว่ากูยังอยากทำอะไรอยู่อ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เมื่อก่อนมันไม่รู้ว่ามันมีอะไรให้ทำอ่ะมันก็ต้องมีครอบครัวมีลูกปัจจุบันคนมันมีความฝันไงมันอยากทำอย่างนั้นมันอยากทำอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นเพราะปัจจัยนี้พี่บงคิดเหมือนพี่เลยในมุมพี่แพรว่าคือเอาง่ายๆว่าเมื่อก่อนอ่ะใช่แบบเบสิกเลยเมื่อก่อนอ่ะผู้หญิงมันจะไม่มีความคิดแบบว่าต้องมี career path เราต้องแบบว่าประสบความสำเร็จเราต้องแบบว่าทำงานถูกป่ะคือมึงนึกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะแม่งไม่มีความคิดแบบเนี้ยแต่ว่าปัจจุบันอ่ะมันมีเยอะไงแล้วถ้าสังเกตอ่ะประเทศที่อัตราเกิดน้อยก็คือประเทศที่พัฒนาไปเยอะหมายความว่าเป็นประเทศที่ผู้หญิงมีโอกาสมากขึ้นมีการศึกษาถูกไหมมันคือสุดท้ายแล้วอ่ะอัตราการเกิดมันเชื่อมโยงโดยตรงกับผู้หญิงอยู่แล้วพอผู้หญิงมีการศึกษามากขึ้นอัตราที่ผู้หญิงเลือกที่จะทำงานมันก็มากขึ้นอัตราที่จะเอาเวลามาเพื่อที่จะสร้างครอบครัวเพื่อจะเลี้ยงลูกมันก็น้อยลงผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าพี่แพรเพราะว่าถ้าสมมุติว่าสังเกตเนี่ยประเทศที่ยังปั๊มลูกกันออกมารัวๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศที่ผู้หญิงก็อาจจะไม่ได้มีสิทธิที่จะเข้าถึงการศึกษาอะไรมากเท่าไหร่ก็เป็นแถบแอฟริกาแถบตะวันออกกลางใช่ไหมหรือแถบอินเดียที่แบบว่าโอเคมันยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่เยอะซึ่งอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ได้จะบอกว่าอันนี้เป็นแฟกต์หรือข้อเท็จจริงแต่ว่าเราพยายามสังเกตจากตัวเลขสถิติแล้วก็เรื่องของภูมิศาสตร์ว่ามันยังไงพี่แพรสำหรับพี่คือพี่อยากใช้ชีวิตของตัวเองโดยที่ไม่ต้องห่วงอะไรนึกออกปะคือเราอยากใช้ชีวิตไงเราก็ใช้เราไม่ได้เกิดมาเพื่อมีชีวิตให้คนอื่นสำหรับพี่คือมันเหมือนความเห็นแก่ตัวเปล่าวะไม่รู้แต่ว่าพี่อยากใช้ชีวิตแบบที่พี่อยากใช้แล้วผมคิดว่ามันไม่เชิงเป็นความเห็นแก่ตัวมันเป็นแค่มุมมองที่มันต่างกันเพราะว่าผมไปถามพ่อกับแม่ผมคือพ่อกับแม่ผมเขาก็จะมีมุมมองที่ว่าเขานึกไม่ออกเลยว่าถ้าไม่มีครอบครัวหรือไม่มีลูกเขาจะทำอะไรมันคือมุมมองที่มันต่างกันแบบสุดขั้วอย่างของพี่แพรก็คือพี่แพรอยากใช้ชีวิตของตัวเองแต่สำหรับเขาคือเขานึกไม่ออกเลยว่าเขาต้องทำอะไรเพื่อตัวเองมันนึกออกไหมแต่ว่ามันไม่ผมว่ามันไม่เชิงว่าใครถูกใครผิดของสังคมหรอมันเป็นแค่ค่านิยมที่มันเปลี่ยนไปพี่แพรเคยต้องต่อสู้กับความรู้สึกนี้ไหมว่าคือผมไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้หญิงหลากหลายคนนะก็มีคุยกับคนรอบตัวบ้างเล็กน้อยว่ามันก็จะมีช่วงเวลาชีวิตหนึ่งที่เราต้องต่อสู้กับสัญชาตญาณของความเป็นแม่หรือเป็นผู้หญิงว่าไอ้ชี้หรือว่ากูต้องมีลูกไหมเราเคยต้องทะเลาะกับตัวเองเรื่องนี้ไหมหรือว่าสำหรับพี่มองข้ามมันแบบง่ายๆเลยสบายกูแบบว่ากูแน่วแน่แรกแล้วว่ากูมีอะไรต้องทำเยอะอะไรประมาณนี้พี่แพรเป็นยังไงคือพี่เคยคิดว่าถ้าพี่มีลูกพี่ต้องเจออะไรบ้างแล้วก็ถ้าพี่ไม่มีลูกพี่จะทำอะไรพี่คิดอย่างนี้ก่อนว่าถ้ามีลูกเราจะต้องใช้ชีวิตยังไงถ้าไม่มีลูกเราจะใช้ชีวิตยังไงครับพี่เคยคิดว่าไม่มี
คือสำหรับพี่ตอบโจทย์ตัวพี่เองมากกว่า เพราะพี่เป็นคนอิสระแบบเหมือนรักความเป็นส่วนตัวแบบชอบอิสระอะ อืม แล้วพี่เห็นเด็กอะพี่ก็อยากมีนะ ก็คิดอยู่ว่าอยากมีแต่อยากให้มันโตเลยอะแบบ ตอนเด็กน่ารัก แต่ นะ สารเร่งโตเหรอ คืออยากให้มันโตแบบรู้เรื่องเลย เพราะว่าคือ คือ ก็ ไม่อยากไปปวดหัวกับตอนที่มันยังแบบงองแงงอยู่ เออ เอาง่ายๆคือเหมือนในโรบอกมีลูกใช่ไหมแล้วก็ยัดโรบักเข้าไปแล้วบอกว่าผ่านเฟส2 ปีแรก ให้มัน3 ขวบเลย คือ โตซะ โตแบบให้มันคุยรู้เรื่องแล้วอะ อืม คืออย่างนั้นเลี้ยงได้ ต้องใช้โรบัก แต่ถ้าต้องเสียสละแบบมานั่งเลี้ยงลูก แต่พี่ก็บอกไปว่าถ้ามีลูกจริง ๆ แบบบังเอิญแบบเราพลาดมีอะ ก็จะเลี้ยงดูเต็มที่ ก็จะเต็มที่ไปเลย ใช่ แต่ตอนเนี้ยถ้าให้เลือกก็คือเลือกที่ไม่มี แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วอะเราก็จะทำพาร์ทนั้นให้เต็มที่เหมือนกัน แล้วเคย ประมาณอย่างนั้น เคยซาวเสียงถามเพื่อนผู้หญิงในวัยเดียวกันคุย ไม่ เรื่อง ถา พ ม วกนี้ ใครเลย เพราะว่าไม่สนใจ เพราะว่ามันแบบมันเป็นมันคือเรื่องของเราอะเราจะไปถามเขาทำไม มันชีวิตเราอะ ถูกเปล่า? น่าสนใจนะ หรือว่าบางทีการที่มันมีอัตราการเกิดต่ำเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีวะแต่ว่าเราเสือกไปกังวลกันเองว่าไอ้เชี่ยมันต้องมีลูกกันหรือว่าอะไรไงพี่บวงมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วบอกว่าไอ้เชี่ยเอ้ยหรือว่ายังไง คือผมคิดว่า มันไม่ดีแต่มันไม่ดีกับเราใน มันต้องดูว่ามันเราคุยกันในมุมไหน คือถ้าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจและอนาคตอะการที่มีอัตราการเกิดที่ต่ำในประเทศอะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี 100% อยู่แล้ว ประเทศ แต่ว่า ถดถอย ใช่ อันนั้นเรามองในมุมมองของแบบว่าระดับประเทศไง เรามองแบบว่า เอ้ย เราจะอยู่กันในฐานะประเทศต่อไปยังไง แต่ถ้าสมมุติว่ามองในมุมมองของแบบว่าการได้เป็นคนเดียว เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรปะเพราะตัวเราเองก็ไม่ได้อยากมีลูก แล้วอนาคต ใช่ ถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจมันจะพังก็ช่างแม่ง อะไรแบบนั้นเป็นเรื่องที่มันไกลตัวเราไง คือพอเรามานั่งฟังว่ามองในมุมของคนเดียวอ่ะไอ้เชี่ยเศรษฐกิจมันจะพังอย่างคนไม่มีลูกเหรอ ก็ปัจจุบันมันก็พังอยู่แล้วนะอะไรแบบเนี้ย อนาคตอาจจะไม่ได้เป็น power ประเทศก็ได้นะ อาจจะแบบเป็นรวมเป็นพาร์ตของโลกแบบซีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แบบ นานเลยนะ แบบคนเหลือน้อยลงไง บ้านี่มันเป็นประเทศแบบ อะไรแบบ กี่ เนี้ย ปีกว่าจะถึงจุดนั้นน่าจะนานมากเลยนะ อีกนานอะหมายถึง อืม ว่าแบบ ถ้าคนมันน้อยลงอะเพราะว่าคนมันต้องอยู่รอดโดยการมีคนอื่นมาอยู่ด้วยในสังคมใช่เปล่า? ถ้าคนมันน้อยลงมันก็น่าจะเริ่มจับกลุ่มกัน อาจจะอยู่ไกลขึ้นก็แบบอาจจะจับกลุ่มกันมากขึ้นกว่าเดิม ผมกลายเป็นว่าที่ผมคิดก็คือเอาภาพในอนาคตอันไม่ไกลมากแล้วกันนะ สิ่งที่จะเห็นก็คือว่ามันจะมีเผ่าบางเผ่าที่มันลดจำนวนไปมาก แต่ว่ามันจะมีอีกเผ่าหนึ่งอะที่แม่งทดแทนแล้วมันก็จะแบบว่า dominate อีกเผ่าหนึ่งอันนั้นคือภาพที่ผมเห็น ไอ้เชี่ย พี่รู้เลยว่าเซิร์ฟไหน คือผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่า แล้วมันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคต แต่ว่าการที่มันจะแบบลดน้อยลงไปหมด ผมว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเคสแบบนั้นในอนาคตอันกลางระดับกลางอะที่ผมมอง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนึงเรื่องสุดท้ายที่ผมมาถามความเห็นทุกท่านกับเรื่องของความสัมพันธ์ มีคนส่งคลิปอันนึงมาให้ผมดูน่าสนใจมากคือเรื่องของความสัมพันธ์แบบ polyamorous รู้จักกันไหมฮะคุณไฟรู้จักไหม คืออะไร? ที่คบกับใครก็ได้เหรอหรือว่าใช่เปล่า? คือยังไง? พี่บวง ไม่ชัวร์ พี่บวงอธิบายได้ไหม polyamorous คืออะไร? ก็คือแบบว่าคบกันหลายคนอะนะใช่ไหมเท่าที่กูเข้าใจ คือเอาอย่างงี้ ปัจจุบันเนี่ยเรามีความสัมพันธ์เขาเรียกว่าอะไรแบบ monogamy อะความสัมพันธ์แบบเป็นคู่เดี่ยว ใช่ไหม? มีแค่2คนอ่ะเป็นความรักแค่มีแค่2คนเท่านั้นน่ะแต่ว่าถ้าเราแทร็กย้อนกลับไปในสังคมมนุษย์เนี่ยเราจะเห็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าคู่เนี่ยอยู่แล้วในอดีตนะอย่างเช่นอันนึงที่เขาเรียกว่า polygyny เนี่ยก็คือการที่ผู้ชายคนหนึ่งมีภรรยาหลายคนในสมัยก่อนพวกแบบว่าคนเจ้าคนโตอะไรอย่างงี้นะแบบว่าเจ้าเมืองอะไรอย่างงี้ก็มีภรรยาหลายคนอันนี้คือ polygyny ส่วน polyandry ก็จะหาได้ยากกว่าก็คือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมีผัวหลายคนก็มีนะในสังคมจีนหมู่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมาแต่ว่ามันจะมีน้อยกว่ามากที่เหมือนกับผู้หญิงเป็นใหญ่แล้วผู้ชายเป็นเหมือนแรงงานอะไรแบบนี้ก็จะมีความสัมพันธ์แบบนี้แต่ความสัมพันธ์แบบ polyamorous เนี่ยมัน
เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มาใหม่สุดแล้ว เพราะว่ามันเริ่มเบ่งบานตั้งแต่ยุคฮิปปี้ยุคที่คนมันแบบต่อต้านสงคราม แล้วก็เริ่มเสพยา เริ่มแบบเริ่มปาร์ตี้กันแล้วอะมันมีการเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบหมู่คือเป็นแฟนกันหลาย ๆ คน อันนี้ผมแน่ใจว่าพี่แพรเคยได้ยินหรือเปล่า ก็คือ เป็นแฟนคน ไม่ใช่แค่มีพี่แพรมีไฟท์เนี่ย แต่ว่าอาจจะมีผู้ชายกับอีกคนนึงกับผู้หญิงอีกคนนึงแล้วทั้ง4 คนเนี่ยเป็นแฟนกันหมดเลยนะ อันนี้คือเขาเรียกว่า polyamorous อ๋ออืม ก็คือเรียกว่าสมมติแบบอยู่กันบ้านหลังหนึ่งแล้วมี6 คนมีชาย4 หญิง 2แล้วก็แบบว่าเป็นแฟนกันทุกคนเป็นแฟนกัน ใช่ อืม เป็นครอบครัวเดียวกันเลยแล้ว ใครมีลูกกับใครไม่รู้อะแต่ว่า ก็คื ทุ อก ร คว ม น กันหมดเป็นลูกของทุกคน ทุกคนรับผิดชอบเหมือนกัน ซึ่งมันเป็น อ่า ความสัมพันธ์ที่ถูกปฏิเสธมาอย่างยาวนานอย่างเยอะอยู่พอสมควรแล้ว ผมก็เคยคุยกับพี่บุ๋งเรื่องเนี้ย ไปนิดหน่อยแล้วว่า มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเยอะมาก เพราะว่าแค่คน2 คนน่ะ เรื่องมันยังเยอะเลยเชี่ยแล้วการที่มึงมี ใช่ จำนวนคนมากขึ้นเนี่ย มันยิ่งมีปัญหาเยอะขึ้น แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีช่อง YouTube ที่อังกฤษหรืออเมริกามั้งไม่แน่ใจ มันเพิ่งเปิดมาใหม่ อืม มันใช้ชื่อช่องว่า Cool Kids แต่ว่า Cool เนี่ยไม่ใช่ COOL นะ เป็น CULE Cool Kids เป็นความสัมพันธ์ polyamorous ของกลุ่มเกย์ผู้ชายประมาณ5 คนเนี่ยวัยเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นไฟท์จนถึงผมเลย 32 จนถึง 36 เนี่ยเขาเป็นแฟนกัน 5 คน แล้ว เขาก็ทำ channel ขึ้นมา Cool Kids เนี่ยอยู่ใน YouTube ไปกดดูได้ แต่ว่าคนมันยังไม่ได้ดูเยอะมาก แล้วคอนเทนต์เขาก็คือว่าเขาจะมานั่งแชร์ประสบการณ์เขาเหตุผลของการมีความสัมพันธ์แบบเป็นหมู่คณะขึ้นมา ซึ่งเขาไม่ได้ไปทางเซ็กเลยนะ เขาจะไปในเรื่องของการเคารพซึ่งกันและกัน หรือว่าการที่เราจะให้เกียรติกันยังไง เราดีลเรื่องการนอกใจหรือปัญหาการน้อยใจยังไงคือ มันจะคุยกันเรื่องนี้ซะส่วนใหญ่ แล้ว ไม่ได้มีการแบบว่าคุยเรื่อง human centipede ไม่มี human centipede ไม่เกี่ยว human centipede ผมจะอธิบายให้พี่แพรฟังคือมันมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่พี่บวงหมายถึงเนี่ยคือ เป็นภาพยนตร์ที่มันเอามนุษย์มาต่อการเอาปาก พี่นึกออกแล้วพี่นึกออก ไอ้ อย่าเพิ่งออกดิตรงที่ ภาพยนตร์เฮี้ยนั้นเฮี้ยมาก เห็นภาพเลย เฮี้ยมากคือหนักมาก ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้น แต่เขากำลังพูดถึงการพยายามจะ handle ว่าเขาจะทำยังไงให้มันรอด ซึ่งถ้าเราถามคนอย่างทั่วไปอย่างเราเนี่ย เราก็เอาค่านิยมของเราไปตัดสินว่าไอ้เชี่ยแม่งไม่น่าเวิร์กป่าวะ แต่ว่ามันมีอยู่ท่อนหนึ่งคือผมไปนั่งกดฟังเขาอธิบายนั่งคุยกัน แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เขาอธิบายเขาพูดถึงว่า ไอความสัมพันธ์โมโนกามีเนี่ยมันเวิร์กเพราะว่าค่านิยมส่วนใหญ่ของยุคปัจจุบันมันคือ individualism คือทุกคนให้ความสำคัญกับตัวเอง ทุกคนเป็นปัจเจก เราให้ความสำคัญกับตัวเรา เราต้องการให้คนรักเราแล้วก็เชิดชูเรา แต่ว่าในสังคมมนุษย์เราทุกวันนี้เนี่ยมันยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อย คนกลุ่มน้อยที่เขาไม่ได้มี value individualism แต่ว่า value ของเขาคือการที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีม คือเขาแบบว่าเรียกว่าแทบจะ selfless อ่ะเขาไม่ได้สนใจตัวเขาว่าจะต้องมีคนรักเขาไหมเขาขอแค่ว่าเผ่าหรือกลุ่มเนี้ยยอมรับเขาและ treat เขาและโอบอุ้มเขาไปเขาบอกว่าไอ้คนที่มันไม่ให้ความสำคัญแบบ individualism แบบพวกเราแบบโมโนกามีเนี่ยมันเริ่มจับตัวกันแล้วมันเริ่มเกาะกลุ่มกันแล้วก็มาเป็นความสัมพันธ์แบบ polyamorous แล้วบางความคิดเห็นก็บอกว่าไอ้กลุ่มพวกนี้แหละจะมากอบกู้มนุษยชาตินะเพราะว่านี่จะเป็นกลุ่มมนุษย์ที่เหมือนกับว่าเขามีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งแล้วก็จะเลี้ยงดูบุตรหลานสามารถแบบว่ากระจายกันออกไปได้มากขึ้นเพราะว่าคนหนึ่งคนมันไม่ต้องแบกรับภาระแล้วแต่มันช่วยกันไงมีความเห็น จะ ยัง มีบุตรหลานได้ไงมันผู้ชายหมดอะ ไม่ ก็หมายถึงเขาพูดถึงความคิดไง ไม่ใช่กลุ่มนั้น พี่แพรคิดแบบเดียวกับผมเลยบอกว่าผู้ชาย5 คนมึงจะมากอบกู้ เอางี้ ชาติยังไง สมมติโพลีอะโมลัสก่อนเลย สมมติกลุ่มคอเย็นเป็นโพลีอะโมลัสทำไง โอ้โหเชี่ยสงสารน้องว่านเลยอย่างเงี้ยชีวิต มันไม่ได้เลยคือโพลีอะโมลัสมันไม่ต้องเป็น LGBT ก็ได้มันเป็นชายหญิงแบบปกติก็ได้พี่แพร โอ อ๋อ เค ก็คือแบบอาจจะ เข้ใจแล้ว 10 ไม่ คน ใช่เขาตอนแรกพี่บิ๊กพูดถึงกลุ่มนั้น แล้วพอมาพูดว่ากอบกู้โลกพี่ก็เลยแบบงง ไม่ได้ ไม่ว่านถึงเวลาแล้ว ที่มึงจะต้องสู้รบมันหน่อยอ่ะ
ไม่แต่ว่าสมมติเป็นโพลีอะโมลัสจริงๆอ่ะก็คือ มันก็ต้องเป็นคู่ด้วยถูกไหม มีกี่คน ไม่ใช่สมมุติว่าคอเย็นเป็นโพลีอะโมลัส อ๋อ ก็คือมันก็ต้องมีเขามีเธอมีไนท์มีเมย์มีแบบ ต้องเขาอ่ะ อ้าว เขา เธอก็ต้องเธออยู่ในกลุ่มไงเธอก็โดนอันนี้สมมุติว่าเป็นโพลีอะโมลัสแล้ว เขาเธอไนท์เมย์พี่กิฟต์เจเจพี่บ โอ้ วง ย โอ้โห เละไอ้เหี้ย แค่เริ่มก็เละแล้วแค่คิดอะ เลยไอ้เหี้ย ยากไง แต่คือเอาจริงๆอ่ะมันก็มีสตรัคเจอร์ที่มันคล้ายๆโพลีอะโมลัสแต่มันก็อยู่กันแบบโมโนกามีได้ก็คือครอบครัวใหญ่ของคนจีนไงหรือคนเอเชียไง ยังไงวะพี่บ คื ว อง คือสตรัคเจอร์ใหญ่เนี่ยมันคือเหมือนว่าสมมุติมึงมีพี่น้อง5 คนแต่ละคนมีเมียใช่ปะมึงก็ยังอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะ แต่ว่าผัวใครผัวมันเมียใครเมียมันมึงนึกออกปะ อืม มันก็มีสตรัคเจอร์นี้อยู่บนโลกนี้อยู่แล้วนะ มันเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ มันคือครอบครัวใหญ่ของคนจีนนั่นแหละ แบบทำธุรกิจกงสีอ่ะคือมึงก็ทำด้วยกัน แต่ว่ามึงไม่ได้มีเซ็กมั่วซั่วมึงก็แบบว่าใครคู่ใครคู่ใครแยกกันไปมีลูก แต่ว่าหลานก็ยังถือว่าเป็นเรียกว่ายังไงอ่ะ ก็คือมีส่วนแบ่งใน พี่บอกมองหน้าพี่บิ๊กก่อน ใกล้ชิด พี่บิ๊กไม่ได้คิดอย่างนั้นพี่บิ๊กบอกว่ามึงต้องมั่วกันแน่นอนโพลีอะโมลัสผมค่อนข้างมั่นใจพี่บอกพี่บิ๊กคิดอีกแบบ คือมันต่างกันนะในสังคมของแบบว่าคู่ใครคู่มอนที่แยกกันไป หลานมันก็จะไม่สนิทกับพวกลุงป้าน้าอาเนี่ยออกปะ เข้าใจ แต่ว่าในครอบครัวของแบบว่าครอบครัวใหญ่ของคนจีนอ่ะหลานมันจะสนิทกับพี่ป้าน้าอาทุกคนเลย ใช่ มันก็เป็นแนวเดียวกับไอ้โพลีอะโมลัสแหละ มีความใกล้เคียงคือนิวเคลียร์แฟมิลี่สมัยก่อน ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ใช่ ไอ้นิวเคลียร์แฟมิลี่มันแตกไปแล้ว เพราะว่าปัญหามันเยอะเกินมันจะ ก็มึงคิดดูว่าขนาด พี่ นิ ว่าว อย่าง เคลียร์ เงี้ แฟ ย มิลี่มันยังแตกอ่ะไอ้เชี่ยโพลีอะโมลัสมึงจะไม่แตกได้ยังไงวะ คือมึงเคยเห็นมีมแบบว่าไอ้เชี่ยพ่อเลี้ยงที่แบบว่าต้องมารับจบแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกติดปะที่แบบว่าผู้ชายแม่งมาสอนแล้วเด็กแม่งก็บอกว่าไอ้เชี่ยมึงมาสอนกูได้ยังไง มึงไม่ใช่พ่อกู แล้วมึงลองนึกดูว่าเด็กในแบบว่าในบ้านของโพลีอะโมลัสอะแม่งมีคนมาสอนบอกว่ามึงมาสอนกูได้ยังไง กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นพ่อกู อย่างเงี้ย ไม่ ก็แตกเลย ทุกคนมันเป็นพ่อหมดไงก็คือแบบว่ามีพ่อหลายคน ก็นั่นแหละก็บอกว่าพวกมันพูดอย่างนั้นกับเด็กไม่ได้เด็กบอกว่ากูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นพ่อกูรู้ว่าใครเป็นแม่เพราะกูมาจากออกมาจาก พี่ว่าเด็กที่ออกมาน่าจะมีปัญหาเว้ยเพราะว่าแบบถ้าแบบมันเป็นชนกลุ่มน้อยอ่ะนึกออกปะแบบเป็นเด็กในกลุ่มแบบนั้นอ่ะ แล้วสังคมข้างนอกเขายังไม่ใช่แบบนั้นอ่ะพี่ว่าเด็กมีปัญหาแน่นอน ยากใช่ไหมพี่กำลังจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากที่ชีวิตมันจะใช้ชีวิตแบบ เอา นั้น จ นะ ริงๆความสัมพันธ์แค่แบบ2 คนอ่ะ ก็ปวดหัวแล้วนะแล้วการที่แบบว่ามาอยู่ด้วยกันอ่ะ พี่ว่ามันต้องเอาใจลงไปเล่นอยู่แล้วอ่ะนึกออก นี่เอา ปะ ใจลงไปเล่น คืออ่ะพี่บิ๊กคิดดูดิคือพี่บิ๊กต้องมีคนโปรดในนั้นอ่ะ ใช่คือ พี่บิ๊ก คือตอนแรกอ่ะมันอาจจะมาถึงแบบสมมติมี6 คนนะ3-3ใช่ป่ะทุกคนแม่งก็แฮปปี้ดี แต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆมันจะเริ่มแบ่งก๊กแล้วคนนี้มันจะเริ่มจับคู่กับคนนั้น รู้สึกกับใครมากกว่าสักทุก ใช่ คนอยู่ดีอ่ะนึกออกปะ โดยเฉพาะถ้าอยู่6 คนเนี้ยแม่งมีอยู่คนหนึ่งที่แม่งไม่มีใครเอาเลยอ่ะ ใช่ มันทำไงอ่ะ คือมันจะเป็นอย่างนั้น มึ อยู่ เลย แล้ มึง ว ก็ปี้กันอยู่อะแล้วไม่มีใครมาปี้กับมึงสักทีอ่ะ แล้วแบบนั่นแหละก็คือมันเป็นเรื่องของใจเว้ยคือถ้าสมมุติแบบมนุษย์มันไปอยู่อย่างนั้นอะยังไงมันก็ต้องแบบรู้สึกพิเศษกับใครสักคนอยู่แล้วอะแล้วอย่างนั้นอะคือมันทำให้เกิดปัญหาเว้ย อ๋อคือพี่แพรเราจะบอกว่าไอ้ที่ฝั่งคนที่มันมีความสัมพันธ์บอกโพลีอะโมลัสที่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ individualism เขา selfless เขาไม่ได้สนใจตัวเองเขาต้องการแค่ว่าเขาจะอุทิศให้กับกลุ่มแล้วก็ให้กลุ่มยอมรับเนี่ยสุดท้ายแล้วอะทุกมนุษย์เนี่ยมันจะเป็น individualism ก็คือสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมึงก็ต้องหาความต้องการของมึงอยู่ดี แล้ว มันก็ต้องมีคนโปรดอะคือพี่บิ๊กแบบสามารถสมมติมีเพื่อน3 คนพี่บิ๊กรักเพื่อนเท่ากันเป๊ะๆได้ไหมอะ ก็ไม่ได้ไงแต่เพราะว่าผมเป็น individualism ไงผมไม่รู้ว่าไอ้มุมของคนแบบนั้น มันเป็นธรรมชาติมนุษย์ ธรรมชาติมนุษย์ มันเป็นธรรมชาติมนุษย์แบบ เอาง่ายๆเลยพี่ว่าแค่พ่อแม่ยังรักลูกเท่ากันแบบเป๊ะๆไม่ได้เลย แต่ว่าเราสามารถ carry on ความสัมพันธ์มันไปได้หรือไม่เนี่ย คือผมก็ไอ้กลุ่มคูลคิดเนี่ยมันเป็นกลุ่มหนึ่งที่ผม raise ขึ้นมา เพราะว่าผมอยากจะจับตาดูว่ามึงจะทำได้เหมือนที่มึงพูดไหมเพราะว่า
เขาโอเพนความสัมพันธ์เขาเปิดหน้าเขาบอกเลยว่าเขาจัดการกับปัญหาอิจฉาให้ค่ากันได้ไม่เต็มที่แบบว่าถ้าเกิดว่าคนนี้น้อยใจสมมติว่าพี่บวงเนี่ยโดนปี้น้อยสุดสมมติว่าเป็นกลุ่มแบบ5 คนนะพี่บวงโดนปี้พี่บวงน้อยใจนั่งอยู่มุมห้องนี้นะ คนที่เหลือมึงต้องมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเราจะทรีตกันแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องแบบว่ากอบกู้ เพื่อให้แบบว่ากลุ่มเรามันไปต่อได้เป็นเหมือนเรือลำเดียวกันไงเขาก็มีวิธีการอธิบายของเขาพี่ไฟว่าไง ผมรู้แล้ว เป็นลูกปี้คนที่ไม่มีใครไปปี้ ไม่เราก็จัดตารางไงพี่ว่า ตาราง ไอ้วันนี้ไอ้นี่ต้องปี้อันนั้นวันนั้นไอ้นี่ต้องปี้อันนี้มันจะได้ครบรอบไงเราก็จัดตารางเลย แต่มันก็ไม่เต็มใจอยู่ดีอ่ะ ก็ไม่เต็มใจ ใช่พอมันเป็นตารางเนี่ย ปี้ มึงลองนึกดูว่าแบบดูตารางวันนี้แบบไอ้เชี่ยกูต้องไปปี้คนนี้เหรอวะจู่ไม่แข็งเนี่ยมีดราม่า ก็ แล้ว ไม่เต็มใจอย่างอยู่ดีอ่ะมันก็ เออ คือสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของใจเว้ยพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของใจเราไม่สามารถแบบชอบใครได้เท่ากันพร้อมกันแบบไม่รู้อ่ะมันแล้วสุดท้ายพี่คิดว่ามันมีปัญหาเว้ยพี่เคยเห็นไอ้ผู้ชายที่แบบมีเมียประมาณ5-6 คนในญี่ปุ่นอ่ะสุดท้ายแม่งก็คือเละอะความสัมพันธ์อันนั้นของมันอ่ะ เดี๋ยวก็มีคนเข้าเดี๋ยวก็มีคนออก แล้วก็กลายเป็นแบบว่าตอนเนี้ยมันเหลือกันแค่คู่เดียวแบบแค่ผู้ชายกับผู้หญิง ที่เหลือออกไปหมดเลย สุดท้ายก็คือแม่งก็กลับมาเป็นแบบเดิมเพราะว่ามันปัญหามันเยอะ ใช่ ปัญหามันเยอะคือแค่2 คนมันยังมีปัญหาเลยพี่บิ๊กแล้ว แล้ว คิดดูเป็น10โอ้โห แล้วถ้า แค่คิดถึงคอเย็นกูก็แบบโอ้โหเละไอ้เนี่ยเละแน่ เขา เละมาก เขายังเป็นตัวอย่างที่แย่มากเพราะว่าแต่ละคนก็แบบมีนิดที่เข้มแข็งของแต่ละคนผมว่าอาจจะยากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาประเด็นสุดท้าย สมมุติว่าถ้าเกิดว่า polyamorous เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะผลิบานเหมือนดอกเห็ดในอนาคตในสังคมแปลกๆเพราะว่าอีกหน่อยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะ disrupt ไปหมดละจากโลกโซเชียลอะไรเงี้ยคิดว่าการดูแลแบบไหนมันจะเวิร์กกว่าในสังคมแบบ polyamorous ระหว่างมีคนหนึ่งเป็นเฮดใหญ่มีอำนาจสูงสุดแบบเผด็จการคุมทั้งหมดได้ หรือเป็นแบบประชาธิปไตยที่ทุกคนนั่งประชุมกันได้แล้วค่อยๆกันไปคุณคิดว่าแบบไหนเนี่ยมันจะเหมาะกับความสัมพันธ์แบบ polyamorous มากกว่า ต้องมีหัวหน้าอยู่แล้วต้องมีคน เดียวกัน แบบต้องมีผู้นำ เพราะว่าประชาธิปไตย ไม่รอดกับ แม่ง อะไรแบบนี้ แม่งเละแน่นอนเดี๋ยว แล้ว มีคนคิดเหมือนกันสุดท้ายมันก็ต้องมานั่งตีกันแล้วเดี๋ยวก็ระเบิดทีหลัง แล้วพี่คิดว่าคนที่เป็นอย่างนั้นอะคือต้องมีอำนาจทั้งบารมีและเงิน ต้องมีทุกอย่าง ถูกไหม ใช่ ใช่ ต้อง ก็ มี ต้อง ทุกอย่างไม่งั้นคนก็ไม่ฟังมึงเป็นใครอะทำไมกูต้องฟัง โอเคงั้นโพลีมอรัสคอเย็นพี่บวงเป็นคนคุม ไม่ฟัง กูไม่กลัว ผมคิดเหมือนกันเลยว่าไอ้เชื่อความสัมพันธ์แบบเนี้ยคือไอ้กลุ่มคูลคิดเนี่ยเขาพยายามจะโปรโมทความเป็น democracy ในความสัมพันธ์เขาแล้วเขาบอกว่าเขาจะทำให้มันเวิร์กเขาจะพิสูจน์ให้สังคมเห็นว่าเขาทำได้ คือการที่อีกหน่อยสมาชิกคนหนึ่งมันจะหลุดหายออกไปมันไม่ได้หมายความว่าเขาล้มเหลวแต่ว่าคอหลักมันยังอยู่ไงอาจจะมีเปลี่ยนสมาชิกบ้างแต่ว่าความสัมพันธ์ชุดใหญ่มันจังไปต่ออย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ผมเรียกว่ามันเป็นปรากฏการณ์สังคมที่น่าสนใจที่มันเกิดขึ้นในเมืองนอกณวันนี้ แล้วผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลาอีกกี่ปี แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นในเมืองไทยได้ มันอาจจะมีว่าอีก10 ปีข้างหน้ามึงจะเริ่มเห็นกลุ่ม ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มแบบคอร้อนนะไอเชี่ยก็แบบว่าปี้กันในกลุ่มเองอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ไงแต่ว่าไอเชี่ยเขาทำช่องพอดแคสต์ YouTube ขึ้นมาแล้วเขาก็ดูมีการพูดคุยถกเถียงที่เป็นอารยชนพูดคุยน่าสนใจคือ ผมพยายามติดตามแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่เนี่ยผมมาถามคนอื่นนะผมก็คิดเหมือนกันเลยว่าไอเชี่ยไอรูปแบบนี้แม่งต้องแบบมันต้องมีเฮดว่ะไอเชี่ยเนี่ยแหละความเจ๋งคือเผด็จการบางทีมันต้องเอามาใช้กับอะไรแบบนี้ไม่งั้นมันไม่เวิร์ก ใช่ใช่ ใช่ พี่โบเห็นด้วย พี่ว่ามันก็คงมีได้เป็นกลุ่มเล็กๆมากกว่า เพราะว่ามองง่ายๆเลยประชาธิปไตยไม่ได้ดีกับทุกอย่างเผด็จการก็ไม่ได้ดีทุกอย่างแต่ก็ต้องมีข้อดีของมันถูกไหมล่ะ ใช่ใช่ เพราะแบบถ้าสมมติว่าทุกคนเท่ากันหมดประชาธิปไตยก็อาจจะฟังดูดีก็ได้แต่คนนึงไม่เท่ากันคนนึงด้อยกว่าคนนึงดีกว่ามีผู้นำไปเลยก็อาจจะดีกว่ามันแล้วแต่สถานการณ์อยู่แล้วผมว่าคือถ้าสมมติว่ามึงมีกัน5 คนแล้วมึงคิดว่ามึงจะโปรโมทประชาธิปไตยมีอะไรต้องคุยกันกูบอกเลยว่าวันๆมึงไม่ต้องทำอะไรมึงตื่นมาแล้วมึงก็นั่งคุยกันไอ้เหี้ยคุยกันไม่จบไม่สิ้นไปนอนก่อนอีกวันนึงตื่นมาคุยต่อ คือไม่จะเป็นอย่างเงี้ยมึงจะมีเรื่องที่คุยตลอดเวลา
ผมเห็นด้วยแต่ก็เผื่อใครสนใจนะฮะลองไปติดตามดูกลุ่มพี่ๆน้องๆคูคิด ไม่เอาครับผมครับ มันก็มีแต่ถามว่ามันพี่คิดว่ามันเป็นความชอบแบบเป็นกลุ่มที่แบบเฉพาะมากๆเว้ยเหมือนคนที่ชอบแบบแลกคู่อ่ะ ฮะ คือมัน มันเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนสวิง พี่ กิ้ง คิด อ่ะ ว่ามันเหมือนแบบนั้นอ่ะ คือคนที่แบบ คนที่ คื ช อ อบแบบแลกคู่ คนที่ชอบ อ๋อ นู่นนี่นั่นของเขาอ่ะ คือมันจะเป็นกลุ่มหนึ่ง อ๋อ เท่านั้น แต่ว่าไอ้วัฒนธรรมสวิงกิ้งอ่ะมันไม่สนใจเรื่องอื่นเลยไงมันสนใจแค่เรื่องปี้อย่างเดียว มันต้องการ ปี้เสร็จมันก็แยกย้ายมาจบ แต่ว่าไอ้เชี่ยกลุ่มครูคิดเนี่ยคือไม่พูดเรื่องปี้นะจะพูดเรื่องความสัมพันธ์ทีเนี้ยมึงยาวเลยมึงไม่จบสักที สองกลุ่มบอกไอ้เหี้ยเป้าหมายเราไม่เหมือนกันวะ มันมาเพื่อมันสวิงอ่ะมันมีจุดเริ่มต้นและจุดจบไงจุดเริ่มต้นคือเริ่มเงียบแล้วจุดจบคือโอเคทุกคนแฮปปี้มันก็แยกย้ายไป สมม มัน ติ ไม่ ว่า เหมือนการที่แบบว่ามันมานั่งคุยกันเรื่องปัญหาชีวิต หรือว่าแบบใครน้อยใจใครไอ้เหี้ยนั้นมันไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบหรอกเรื่อง พี่ แบบเนี้ย สมมติพี่ผมมีให้เลือก2 ทางทางหนึ่งคือไปกลุ่มสวิงแรกคู่กับอีกทางหนึ่งไปกลุ่มครูคิดพี่ผมเข้ากลุ่มไหน ไม่แล้วทำไมต้องเลือกอ่ะก็กูก็อยู่ของกูก็ได้เลยกูก็อยู่ ไม่ ของกู สมมุติว่า ก็ได้ ข้างหลังเขาจี้มาแล้วมีดจ่อมาแล้วพี่ผมต้องไปทางหนึ่ง กูก็ไปกลุ่มสวิงแล้วกูบอกกูชายเดียว อะไรอ่ะ กูเป็นชายเดียว ไปกลุ่มสวิง อาจจะเลือกกับพี่บวกนะจริง เพราะว่าไม่อยากอยู่กับผู้ชายล้วน เออ อ่า จริงครับ คือ แต่ผู้หญิงหลายๆคนชอบ แลกคู่มากกว่าโพลีอะมารัสนะ เชื่อว่าประมาณนี้ผมมีประเด็นอยู่เท่านี้ พี่แพรไฟท์มีอะไรจะแนะนำเสริมเพิ่มเติมพูดอะไรนิดหน่อยกับพี่บวงหรือผมหรืออะไรงี้ไหมฮะ ก่อนที่ผมจะตัดเข้าไป Q&A อ๋อคือก่อนที่ตัดเข้า QA ใช่ไหม วันนี้เราคุยมา โอ้ อิ่มหนำยัง โอ้นี่คุยเยอะมากน่าจะ เยอะที่สุดเท่าที่เคยคุยกับคนอื่นมาใช่ไหม จริงเพราะ ที่ ว่า แบบเป็นออนไลน์ ใช่ผมแทบไม่ได้คุยแบบไอ้นี่แบบฟีลแบบพอดแคสต์เลย เพราะเอาจริงๆอ่ะพอดแคสต์พี่บวกคือบิ๊กก็มีนานแล้วผมอ่ะตอนแรกผมคิดว่า ผมเคยคิดตอนแรกๆนะว่าถ้าเกิดผมมาออกอ่ะผมก็ไม่มีอะไรพูด เพราะว่าสไตล์ผมอ่ะผมเป็นคนไม่ค่อยมีคาแรคเตอร์อะไรเป็นพิเศษ ผมใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยมีคาแรคเตอร์อะไรพิเศษผมก็เป็นตัวผมเองผมชิวๆผมไม่ได้ปั้นตัวตนอะไรมากถูกไหม แต่พอมาหลังๆก็คือเหมือนใช้ชีวิตมาเยอะก็พอตอนที่พี่บิ๊กชวนมาก็บอกถ้าตอนเนี้ยก็น่าจะมีเรื่องที่พอคุยได้หน่อย ทั้งเรื่องความคิด แล้วก็การใช้ชีวิตหรือแบบเป้าหมายอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังดูดีกว่าตอนแรกถ้าเกิดพี่บิ๊กชวนมาตั้งแต่ไอเอพิโซดแรกๆน่าจะ อยากรู้อะไรพี่มันก็ชีวิตผมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะอะประมาณนั้น มันคุยได้หมดนะโอ้โหมันก็คุยล้วงเลย ใช่ เอาจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่ามันจะมานั่งคุยกันมันคุยกันได้ยาว เพราะว่าไอ้ที่ไฟพูดอ่ะพี่บิ๊กมันก็ชอบพูดกับพี่ทุกครั้ง หรอ ก่อนเปิดไลฟ์อะ ใคร พี่บิ๊ก ใคร จะชอบบอกว่าแบบ เอ้ย วันนี้ไม่ค่อยมีเรื่องพูดเลยว่ะแม่งจะพูดได้นานปะวะแล้วมันก็แบบมันก็ถึง4-5 ทุ่มทุกครั้งอ่ะ ถ้ามันจะคุยอะมันคุยกันได้เรื่อย เขาบอกว่าถ้ามารายการเนี้ยต้องเหล็กกับเจียว อุ้ย เลกระเจียว อะไรไม่รู้ ๆแต่ อะ อันนี้ ค ผม บอก เคย ผมไม่รู้ผมจำผิดป่ะผมเคยได้ยินพี่แพรเลยกับเจียวไฟท์แล้วนะ เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอพี่ เฮ้ จำ ย ไม่ได้แล้วเมาเปล่าวะ จำได้ว่าพี่แพรเคยชมว่ากระเจียวไฟนี่คือสวยเลย เฮ้ย ส่งที่พี่แพร เฮ้ย ชอ จะ บ ไปทำตอนไหนเนี่ย จริงปะเนี่ย เอ้ย ชมพู อุ้ย อันนี้เขาไม่รู้เลยเหรอเนี่ยเลกระเจียว เขาไม่รู้เขาแค่เคยพูดว่าเธอไข่ชมพู อุ้ย อ๋อน่าจะอันนั้นน่ะจำผิด ไข่ชมพูนะ เชี่ยไม่กินผักแล้วไข่ชมพูเหรอวะ โอ้วายเอ้ยคุณพยายามหลบหนีออกจากกล้องคุณกำลังหนีอยู่หรือเปล่า กันขำไม่ได้ พูดตอนเมาใช่ไหมเธอเป็นพวกเมาแล้วหลุดพูดใช่ไหม ไม่รู้เขาจำไม่ได้ ใช่ไหมพี่บวงพูดตอนเมาแน่เลย จำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วอะ โอ้แย่แล้วกู ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดเข้าอย่างนี้ขอบคุณพี่แพรขอบคุณไฟท์นะที่มานั่ง ครับ พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นมากมายสนุกสนานแล้วก็ได้รู้จักไฟท์มากขึ้นพี่บวงรู้จักไฟท์มากขึ้นแล้วภาพเปลี่ยนไหมหรือภาพเดิมมันก็ หรือเหมือน ก็ รู้สึ ยั ก ง ว่า ภาพเดิมคือโอ้โหไฟก็ยังเป็นคนเดิมที่ผมรู้จักนะคือไฟไม่ใจดีมาก รู้ป่ะพี่บิ๊กผมมาใช้ YouTube Premium มานานมากแล้ว เพราะว่าอยู่ๆวันหนึ่งไฟโทรมาหาผมบอกพี่มี YouTube Premium เปล่าผมก็บอกไม่มีบอกงั้นพี่เอา ID มาพี่มี YouTube Premium แล้ว แล้วก็มี YouTube พี่เพียมาจนถึงวันนี้ ใช่ ใช้มาชาติหนึ่งนั่นแหละทุกวันเนี่ย น่าจะใช้มา2-3 ปี เกิน โอ้โหโคตรใจดีอะ พี่บวงเลี้ยงข้าวน้องหน่อยไอ้เหี้ยไอ้มากไอ้ไส้
ก็คือ ข้าว คือ ข้าว ไป มันอยู่ไหน กิน เนี่ย ข้าวด้วยกันอ่ะไอ้เชี่ยไฟไม่ให้กูเลี้ยงนะเว้ยแล้วไฟเลี้ยงกูด้วยพาไปกินข้าวมันไก่อ่ะกูจำได้ไอ้เหี้ยเลี้ยงข้าวกูแบบไอ้เชี่ยอะไร ส่วน เนี่ย ใหญ่ไม่ค่อยแบบคือจะเป็นแพรกับไฟเป็นเหมือนกันคือแบบเกรงใจคนอื่นแบบไม่ชอบให้คนอื่นจ่ายตังค์อะ ไม่แต่ว่าเอาจริงอ่ะผมมี policy หลักก็คือ ถ้ามันอิ่มท้องอ่ะ มันจะรู้สึกสบายใจ เวลาแบบมีอะไรแล้วแบบ เมื่อก่อนผมเงินเดือนเยอะกว่านี้ถูกไหม ตอนผมเงินเดือนเยอะๆอ่ะแบบเจอเพื่อนเจออะไร ถ้าเกิดผมเป็นเพื่อนเงินเดือนไม่เยอะผมเลี้ยงตลอด อืม เขาบอกว่าไอ้เหี้ยก็กู MR เยอะกว่าไม่ใช่รวยกว่า กูก็เลี้ยงมึงได้ป่าวะถ้ามึงมีตังค์มึงก็ค่อยเลี้ยงกูคืนเองผมเป็นคนคิดอย่างนี้ เชี่ ถ้าไม่เลี้ยง ย ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เลี้ยงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ารวยแล้วก็อย่าลืมกันเว้ยไอ้ที่เลี้ยงข้าวกูมั่ง เป็นแนวแบบ ไม่ได้ ว่า หวังมากแต่ถ้าได้ก็ดี กูช่วยกินผักมึงก็ช่วยกินถั่วให้กูหน่อยเลยประมาณนี้เพื่อนๆช่วยกันนะ ไม่กินดีกว่าพี่ ขอบคุณคุณ13โทนี่นะฮะสำหรับ400ป้ายสีส้มนะฮะพี่บิ๊กพี่บวงช่วยคิดนิกเนมใหม่ให้พี่ไฟหน่อยครับพี่ไฟอยากมีชื่อเล่นให้คนดูเรียกผมขอเรียกน้องไฟว่า น้องไฟไข่ชมพูนะ ว่าแล้ว โอ้โห ชงมาขนาดนี้ ผม เละเอานะพี่ ผมตัดเข้า Q&A นะขอบคุณไฟอีกทีหนึ่งขอบคุณพี่แพรนะครับเดี๋ยวเรานั่งดู Q&A สักประมาณ 20-25 นาทีนะคุยสนุกสนานเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บนึงพี่บวกนั่งอ่านQ&A ได้เลย เดี๋ยวไม่ฉี่ด้วยปวดฉี่ไปดิถือว่าก่อนเข้า Q&A งั้น พาเข้าห้องน้ ไฟฉี่ปะเนี่ย ฮะ ไฟฉี่ ไม่พี่ ไม่ฉี่กันนั่งอ่าน Q&A คุยกับคนทางบ้านไปเลย ได้ครับ ไฟบอกว่าอยากได้ชื่อเท่ ไอ้เชื่อชื่อเท่ๆไม่เอา ๆไฟบอกอยากได้ชื่อเท่ๆเท่ไหมล่ะมึง ทุกคนได้ดูแบ็กลูมน่าจะไปดูกันพรุ่งนี้มั้งครับ อ๋อได้ยังครับ ใครจะ Q&A พิมพ์ Q&A มาข้างหน้าไหมจะได้แบบ มีคำสั่งคิดว่าการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเป็นทางรอดอีสปอร์ตไทยและวงการกีฬาอื่นๆไหมถ้าในระยะยาวผมแอบว่าใช่ครับ แต่ว่าพอเป็นประเทศไทยมันไม่สามารถมีการพนันได้ แบบไม่สามารถมีได้เลย มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ ก็เลยไม่ต้องคิด แต่ถ้าเกิดมีทีมมันก็จะมีสปอนเซอร์เยอะกว่านี้ วงการอีสปอร์ตรอด แต่วงการอื่นไม่รู้นะ แต่ถ้าถามว่าเรื่องการพนันเนี่ยผมคิดยังไงมันมีทั้งข้อทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่แล้ว เพราะว่าพอมีการพนันมันก็ต้องมีคนหมดตัวถูกไหมแล้วคนได้ส่วนใหญ่เป็นเจ้ามือ แต่ว่า ถ้าเกิดสมมติว่าในไทยเนี่ยเราห้ามเรื่องการพนันคนแม่งก็แอบไปเล่นนู่นแอบไปเล่นนี่อยู่ดีคนไทยมันเป็นอย่างนั้นเว้ยมันไม่ใช่แบบปิดเรื่องการพนันแล้วแบบทุกอย่างแม่งจะจบผมว่างั้น Q&A เขาคุยกันสักประมาณ15 นาทีสบายๆผมก็อ่านไปเรื่อยอ่านไปแบบว่าแรนดอม สนใจ ไป เลขกระเจียวนะครับ สนใจเลย สนใจจะเหล็กกับเจียวไหม สนใจไหมฮะไฟมีคาสะ ฉันไม่เลนแล้วกัน ไม่เล่นนะ ฉันว่าไม่เลนดีกว่า Q&A ใครจีบใครก่อนอันนี้เราตอบแล้วเอ้ยโอ้โหแต่มันตอบยากนะเขาถามสรุปแล้ว ผมเองเพราะผมเล็งไว้แล้ว อ้าวแล้วไปบอกเลิกเขาทำไมอ่ะเล็งเขาอ่ะบอกเขา มันก็ต้องเทก่อนพี่มันก็เล็งไว้ก่อนแล้วก็ซัดก่อนแล้วค่อยเล็งใหม่ อ๋อ ำเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค มันเป็นเทคนิคพี่ พี่ไม่เคยจีบใครก่อนครับไม่เค ใช่ ย แพ้ เน่ เอาจริงในชีวิตผมอะผมก็ไม่ค่อยได้จีบใครก่อน แบบที่ผมบอกแฟนเยอะ ผมไม่ค่อยได้จีบใครก่อนเลย แบบส่วนใหญ่ก็สนิทกันแล้วค่อยเป็นแฟนกัน แบบจีบคนน้อยมากไม่ได้มีประสบการณ์จีบหญิงเยอะขนาดนั้น คือเราเป็นคนเฟรนลี่แล้วก็เข้าถึงผู้คนง่ายก็สนิทไปเรื่อยอะไรประมาณนี้เรียกก็ถึงเป็นนักรัก ใช่พี่ เป็นคาสโนวาไฟไข่ชมพูนะฮะพี่ไฟอธิบายวัฒนธรรมพิซซ่าให้ฟังได้ไหมครับมันคืออะไร อ๋อคือวัฒนธรรมพิซซ่านะครับ มันมาจากโดต้า2นะครับ ก็ถ้าเกิดแบบสมมติว่าเราอยากเตะใครออกจากทีมนะครับ ก็หลังจากแข่งเสร็จหรืออะไรแล้วก็เรียกน้องๆมารวมตัวกัน แล้วก็เลี้ยงพิซซ่าครับผม1 มื้อใช่ครับ หลังจาก แล้ นั้ วน จะมี ตอน คน ตอน โดน ที่เลี้ยง เตะ กำลังกินกันแบบอิ่มๆกำลังแฮปปี้ก็ประกาศเลยว่าเดี๋ยวคนนี้จะเตะออกจากทีมนะ ใช่แล้วตอนที่น้องๆกำลังโซยพิซซ่ากันอย่างอร่อยๆก็จะบอกว่าเอ้ยมีเรื่องจะประกาศนะ วันเนี้ยพี่ว่านี่อาจจะต้องออกจากทีมว่ะเนี่ยแหละวัฒนธรรมพิซซ่าของดัตเอครับ เชี่ยก็กินพิซซ่าไม่อร่อยได้ว่างั้นอะ ไม่ก็ตอนแรกก็อร่อยนะพี่ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนี้ใครแล้วก็เขาก็จะแบบ แบบว่าประกาศตอนแบบอิ่มๆแล้ว ตอน อ๋อ ประกาศตอนแบบโอ้เชฟพิซซ่ามื้อนี้อร่อยว่ะ อ๋อ แล้วก็เอ้าที่มันโดนเด้งเหรอประมาณเนี้ย ขอบคุณคุณจาไกโม6238นะฮะสรุปพี่ไฟเด็ก EP ชอบเหยียดเด็กห้องปกติไหมครับ
อันนี้ผมว่าข่าวลวงนะครับ คือเด็ก EP ก็ไม่ได้พิเศษอะไรกว่าเด็ก MLP ครับ แค่ค่าเทอมเยอะกว่า แล้วก็รวยกว่า แล้วก็ตึกพิเศษของตัวเอง เด็ก ครับ EP ผม คืออะไรวะ ค่อยได้เหยียด เด็กมันจะมี EP ที่โรง คือ English Program อ๋อ ที่โรงเรียนผมมี English โปรแกรมกับปกติ มันจะมี MLP กับ EP MLP 7 ห้อง EP 2 ห้องครับ คนก็จะบอกว่าเด็ก EP เหยียดห้องธรรมดา จริง ๆ ไม่ได้เหยียดครับ แค่พวกเรา แค่เรียนห้องแอร์ ใช ตึก่  ใหม่ เรียนห้องแอร์ตึกใหม่ เรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็ชนชั้นสูงกว่านิดหน่อย แต่ไม่ได้เหยียดครับ เชี่ย ไม่ได้เหยียดนะ เฮ้ยพี่บวงก็ ไม่ได้ พี่บวงก็เด็ก English โปรแกรมผมจำได้พี่บวงเด็กเฮียใช่เปล่า ใช่เด็กอังกฤษโปรแกรม อัน แล้วเหยียด ไม่ ว่า แต่ว่าไออังกฤษโปรแกรมของวสุทธิอ่ะมันไม่เหมือนอังกฤษโปรแกรมของไฟนะ อ๋อ ของวสุทธิเนี่ยก็คือแม่งก็จ่ายค่าเทอมเท่าเดิมมั้ง อ๋อ เรียนเหมือนเดิม แต่ว่ามีเอ็กซ์ตร้าเป็นเรียนพิเศษภาษาอังกฤษขึ้นมาแค่นั้นแหละ แล้วก็คัดกันตรงที่ว่าตอนสอบใครได้คะแนนภาษาอังกฤษเยอะมั้งเขาให้ไปเรียน ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นประมาณนั้น ผมจำได้ว่ามันเพิ่มค่าเทอมแบบ800 1,000อะแบบถูกๆอะนิดหน่อยอะ มันนิดเดียวอ่ะคือเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนวัดอ่ะ น้อย มันจ่ายกันได้ไม่เยอะหรอก อันนี้มันเพิ่มแบบเกือบ 2-3 เท่าไง ผมไม่รู้พี่แพรรู้จักว่าผมกับบวงเด็กวัดสุทธิสวนกุหลาบอะในเมืองพี่แพรเรียน สวน เรียน กุหลาบรู้จัก อ่า แต่วัดสุทธิพี่ไม่เคย พี่ไม่รู้ อ่า รู้จักแต่สวนกุหลาบ สกรู้จัก เพราะว่าเคยแบบกิ๊กๆกับเด็กในส โอ้ ก โห ตอนไปเรียนพิเศษ ร้ายมาก อะไรวะน่ะ เพราะว่าสมัยเรียนพิเศษนั่นแหละ กิ๊กผู้ชายอยู่ โอ้ พี่แพรเด็กมหาลัยไหนฮะมอจะไม่เคยทราบเลยเรียนที่ไหนมาทราบแชร์ได้ไหม พี่เรียนพระจอมแต่เรียนไม่จบ แล้วก็ซิ่วไปมอกรุงเทพไม่จบ แล้วก็ไปเรียน แล้วก็กลับมาเรียนพระจอมถึงปี 4 แบบเหลืออีก 2-3 ตัวก็จบ ก็ซิ่วก่อน เพราะว่าเลิกกับแฟน เสร็จแล้วพี่ก็เลยไปเรียนวันเสาร์อาทิตย์ที่ราชภัฏถึงจบ อืม โอ้โหชีวิตซับซ้อนมากเลยแล้วตอน มัวมาก มปลายอะมปลายที่ไหน เด็กที่ไหนมปลาย พี่เรียนนครปฐมครับ ราชินี เป็นโรงเรียนหญิงล้วน โอเคถามเนี่ยเรียนหญิงล้วนสมมุติว่ามีลูกให้ลูกเรียนหญิงล้วนไหม เรียน ชอบเหรอดี แต่ตอนนั้นน่ะ ก็คือพี่รู้สึกว่าพี่แอบเบี่ยงเบนอยู่ เพราะว่าแบบพี่ชอบทอม อ๋อ มันก็แบบว่าวัยกัดมันน่ะ มันก็ต้องหาความรักมันก็หา แต่ ไปเลย ว่ากลายเป็นมีผู้หญิงมาชอบพี่ เพราะว่าพี่แบบเป็นเด็กชมรมบาสอะพี่แบบเป็นคนไปแข่งบาสของโรงเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็จะแบบเหมือนไม่รู้อะมันดูเท่มั้งเขาก็เลยมาจีบอะไรเงี้ย อ๋อ แต่ว่า แต่จริงๆอะพี่ชอบทอม แต่ก็ยัง ตอนนั้น ถ้าเกิดว่ามีลูกก็ยังให้เข้าเรียนหญิงล้วนปกตินะ แม้จะเรารู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไร หมายถึงว่า ถ้าโรงเรียนมัน ผมไม่ให้ ดี ผมไม่ให้ ได้หมดอะแต่ไฟบอกว่าพี่แปลก ใช่แปลก พี่แพร ไฟบอก แปล ว่าก พี่แปลก ใช่ ทั้งเรื่องความคิดทั้งเรื่องหลาย ๆ อย่าง ผมคิดว่าให้เรียนอาหารดีกว่าครับ ทหารดีกว่านะผมว่ามันก็ ถ้า มีปัญ ส หา มมุติท้องขึ้นมาจริง ๆ จะทำยังไงเหรอครับ ก็เลี้ยงครับ เลี้ยง เลี้ยงครับไม่มีปัญหา เลี้ยงได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แม่พ่อแม่พร้อมเลี้ยงมาก ใช่ จริง แต่ ๆ แม่ ตัวเอง ไฟ ไม่ อยาก เอา ให้มีลูกมาก ใช่ พี่ อืม ไฟท์เคยร่วมเทศกาลโฮลี่ที่อินเดีย เคยครับ มันคือเทศกาลปาสี เคยดู สีมาปาใส่กัน เป็น ส ไง นุกมากพี่ สนุกมาก ก็คือเดินไปในเมืองมันจะฟีลคล้ายๆสงกรานต์อะแต่คนมันจะเอาสีมาปาใส่กันแทน แล้วพวกสงกรารเมืองไทยผมนี่ยังเชื้อรายังขึ้นของเกงในนะแล้วเฮียปลาสีไม่เน่าแบบว่าขึ้นเป็นแบบ มันก็สกปรกอยู่พี่แต่ก็กลับบ้านมาก็รีบอาบน้ำอือฮึ จับทุกปีเหรอปีละครั้งอะไรอย่างงี้ ทุ ป่ะ กปีพี่ทุกปีใช่ครับฟีลเหมือนสงกรานต์เลยพี่ ขอบคุณ แต่มันก็ต้องเป็นแบบสีพิเศษไหม ไม่รู้ ใช่ปะ โดเนทมา ขอบ เป็ คุ น ณ สีพิเศษแบบว่าล้างออกง่าย อืม ขอบคุณคุณคิมิสนะฮะพี่คิดว่าหรือเอาจริง ๆ มนุษย์คิดถึงชีวิตตัวเองก่อน พอคิดถึงการเลี้ยงลูกเลยไม่ค่อยมีลูกกัน เพราะลูกยังความเสี่ยงสูง ผมตอบแทนไม่แน่นอน ไม่มีลูกเลยเป็นเซฟโซนแถมยังได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ก็ ก็ น่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง ใช่ มนุษย์ต้องรักตัวเองอยู่แล้วผมว่า น่าจะมีส่วนน้อยที่เสียสละตัวเองให้คนอื่น รักตัวเองโนหนึ่งอยู่แล้วป่ะ อืม ปกติของทุกคนป่ะ ใช่ หรือว่าไม่ใช่ งั้นถามคำถามนี้ คิดว่าการที่ไม่มีลูกเนี่ย เป็นการเห็นแก่ตัวไหม นั่นดิพี่ไม่รู้ เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่ามันที่เราคิดมันคือ ต้องให้คนอื่นบอก เห็แก่ตัวหรืเปล่า ต้องให้คนอื่นบอก เพราะ ว่าเราเรื่องอย่างนี้เราต้องบอกว่าไม่เห็นแก่ตัวอยู่แล้ว แต่สำหรับพี่
ถือว่าปกติ เพราะคนเรามันชีวิตเรามีสิทธิ์เลือก พี่บวงอ่ะ คิดว่าไม่นะ ทำไมอ่ะ แล้วก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนน่ะ ที่จะมีหรือไม่มีอ่ะ อืม ก็ถามว่าถ้ามีลูกแล้วมันเห็นแก่ตัวมันไปส่งผลกระทบแย่ให้กับใครอ่ะ อืม อืม ไม่นะ ไม่มีลูกไม่เห็นแก่ตัวนะ อืม Q&A จากความเชื่อเรื่อง7 บาป พวกพี่คิดว่าบาปตัวไหนมีอิทธิพลกับพวกพี่มากที่สุดครับ ขอ2 ตัว ความขี้เกียจหนึ่ง เดี๋ยวนะไอ้7 บาปมันมีอะไรบ้างครับ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย มีตะกะ มีโมโห ตะกะ ขี้ มี เกีย อะ จ ไรขี้เกียจ เครียด ริษยา ริษยา เออ แล้วก็ยิง โกหกด้วยไหมมีปะหรืออะไรนะ ตะกะ โอ้ ไปเลย ไม่ ใช่ไหม มี อะไร แล้วก็เงี่ยน เออ ราคะ เออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมีอะไรวะจำไม่ได้แล้ว ลืมละ มีอะไรบ้าง7 บาป อ๋อไอกินเยอะ โล วะ ภโลภ ไม่ อีกตัวหนึ่ง ตะ โล กะ ภ ไง เอาตะกะ โลภเหรออ๋อ อีกตัวหนึ่งคือโลภ คิดว่าอันไหนมีปัญหากับแต่ละคนมากที่สุด คุณมีปัญหาอะไรกับ7 บาปมากที่สุดเหรอ ผม คิดว่าใน ขี้เกียจ อันนี้ กับราคะ หุย ของพี่โมโห พี่ไฟเลือกอันเดียวนะฮะ เอาจะเอาราคะหรือจะเอาขี้เกียจคุณต้องเลือกอันนึงฮะ เอาบอกได้2 ตัวไม่ใช่เหรอ เมื่กี้ อ๋อ 2 ตัวเหรอ เอาบอก2 ตัว เอาตัวเดียวผมเอาตัวเดียวเอาให้แบบว่าชัดๆไป ขี้เกียจ แล้วราคะมันมาเป็นอันดับ2เลย ใช่ครับ เพราะอะไรเพราะเป็นคาสโนวาหนุ่มนักรักเหรอหรือยังไง ใช่ครับผมพี่วิกจะได้ถามว่าเพราะอะไร เกือบเจอซุ้มพี่หลายรอบแล้วไปอ่ะ คืออะไรซุ้มคืออะไร ซุ้มมือปืน แย่ นคร บิ๊กซุ้ม ซุ้มนครปฐมอะ เยี่ยเจ้าแม่นครปฐมอะมีมือปืนนะ มึงยิงกูในวาโลกูยิงมึงในชีวิตจริงครับพี่ไม่ได้กล่าวไว้ อันนี้ บาปเหรอ ราคะ ไม่รู้ เอ้ย แฮะ ขี้เกียจเหรอแล้วพี่แพรคือโมโห อืม แล้วพี่บวงอ่ะ โอ้โห เลือกยากเลยอ่ะ คือกูรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันกระทบชีวิตกูอ่ะ นึกออกใช่ปะ เชี่ยพี่บวงแบบว่าหลุดพ้นแล้วเหรอ จอมมาร มันคือ จำมา คือ 7 ถาม อย่าง ว่ามันมีไหมมันมีใน7อย่างนี้มันมีหมดแหละ คือมันก็มีความอิจฉาบ้าง มันมีความขี้เกียจบ้าง มันมีความหิวบ้างแต่มันไม่ได้ทำคือกูพยายามให้มันแบบว่า บาลานซ์เหรอ อยู่ในจุดที่มันบาลานซ์อ่ะ ใช่ มันไม่ได้มีอะไรมาทำลายชีวิตอะมันเหมือนแบบถ้าสมมุติว่าผมมีราคาเยอะเกินไปแล้วผมแบบว่าก็มีเซ็กไปทั่วจนผมติดเป็นเอดส์อะไรเงี้ย อันนั้นมันคือเป็นปัญหาที่มันมาทำลายชีวิตเราใช่ปะ อืม แต่ว่าผมไม่ได้มีปัญหานั้นไง อืม หรือว่าแบบถ้าผมแบบว่าตะกาผมกินจนแบบว่าอ้วนแล้วก็เป็นโรคนู่นโรคนี่มันก็คือไอการตะกะมันมาทำลายชีวิตเราแต่ว่า อันไหนมีผลมากที่สุดในชีวิตถ้าสมมติเปลี่ยนคำถาม อันไหนมี รู้ ผ สึ ล กว่าอันไหนมีผลมากที่สุดเอาจริงๆผมรู้สึกว่า pride นะ อื ผมรู้สึกว่า pride เป็นตัวที่ผมต้องพยายามเช็คมากที่สุด เชื่อยิง เพราะ อืม คือผมรู้สึกว่าบางครั้งมันแค่ในหัวเราอ่ะเราไม่ได้ปล่อยให้มันหลุดออกมา แต่ว่ามันต้องมานั่งคุยกับตัวเอง เยอะเรื่องแบบความหยิ่งยโสอะมันคืออีโก้ อ๋อโอเค อืม ถ้าเป็นผม บอก นะ มึงเท่าไหร่มาสอนกู ของผมเนี่ยผมต้องตอบว่าเป็นโมโหเป็นเหมือนพี่แพร เออ แม้ว่าทุกวันนี้ผมดูไม่มีทรงนั้น เพราะว่า อืม ผมว่าผมได้ทุบทำลายตัวเองแล้วผมผ่านช่วงเวลาที่ไอ้พาร์ทนั้นน่ะมันทำลายผมไปแล้ว แล้วผมเปลี่ยนแล้ว แต่ว่า อืม ในส่วนที่มันมีผลกับชีวิตเราในอดีตมามากที่สุดอะแล้วผมคือเราทำลายคนรอบข้างแล้วเราทำลายตัวเองมากที่สุดอะเพราะไอ้สิ่งนี้ แต่ว่า คือมีบทเรียนแล้ว ใช่แต่ทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นปัญหาน้อยละมันเป็นปัญหาน้อยมากถ้าเทียบกับอันอื่น ซึ่งอันอื่นผมก็ไม่ได้มีปัญหามากเท่าไหร่ในทุกวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าแทร็กชีวิตอะไอชี้นี่ดาเมจแรงสุดที่ผมโดน อ่า อ่า อืม แต่หลายคนบอกว่าเป็นราคานะไม่ใช่นะ เห็นอย่างนี้ก็สวดมนต์ทำบุญนะนั่งสมาธิบอกเลย พี่วิกรักครอบครัวนะ พอ คะ พี่วิกทำเสร็จก็ไปไล่ yes รักครอบครัวครับ Q&A เรื่องที่ลุงไนท์บอกไว้ว่าเคยแอบชอบแม่พี่ไฟท์นี่จริงหรือมุกครับ เคยมีคลิปไปปรึกษาพี่เอก What the fuck อันนั้นมัน ก็ น่าจะเป็นคอนเทนต์นะ เป็นมุก ก็มีครับแต่ไม่รู้ว่าคอนเทนต์หรือจริงครับแต่ เชื่ แม่ อ ผมสวยจริง เฮ้ย คือไหนบอกว่าแบบเป็นแบบหน้าแบบแนวสเปคป่ะหรือ ใช่ ก็ แม่ บอกว่า แม่ สวย แม่ผมสวยมาก
แล้วแบบอายุเท่านี้แล้วยังเหมือนสาวๆอยู่เลย พี่ไฟได้หน้าพ่อหรือได้หน้าแม่มา พ่อเขาว่าเหมือนพ่อเยอะกว่า พ่อ หน่ มา อก ย กว่า แต่ก็เหมือนแม่บางมุม ใช่ ผมก็ได้พ่อมาพี่บวงก็ได้พ่อมาพี่บวงนี่หน้าเหมือนพ่อมากไอ้เชี่ยพี่บวง จริง เหมือนจะจัดเลยก็เดินได้รู้เลยอ่ะลูกเอาอีก2คำถามสุดท้ายนะเดี๋ยวจะให้พี่แพรกับไฟไปพักผ่อนแล้วนะฮะพี่บวง เขาบอกว่าอะไรนะคบกันมานานมีช่วงทะเลาะ พี่คบกันมานานมีช่วงทะเลาะกันหรือตึงใส่กันบ่อยๆไหมและแก้ยังไงเวลาเกิดปัญหา แล้วพี่คบกันมานานคู่พี่ประคองความสัมพันธ์มาให้ได้นานยังไงครับ มีเบื่อหรืออะไรกันบ้างไหม ไปก่อน เดี๋ยวถามก่อน ก็มี ถามก่อนว่าคบกันมานานแค่ไหนละคู่นี้ ก็10 เท่าไหร่10 ไม่ เท่าไห ใช่ ร่ หมายถึงถ้ารู้จักอ่ะ10แต่คบอ่ะไม่น่าถึงปะหรือว่าถึงแล้ววะ น่าจะถึงอะนะ เดี๋ยวเธอเจอเขาตอนอายุเท่าไหร่นะ 19 19 19ก็ถึงแล้ว ถึงแล้วประมาณ10 ปีอะ 10 ปีบวก 10 ปี ถ้าพูดตรงๆก็ปะทะเยอะแต่ว่าโชคดีที่ผมเป็นคนเย็น แล้วแพรเป็นคนร้อนมันตรงกันข้ามกัน มันก็เลยแบบอันนี้ได้ถ้าเป็นร้อนก็ร้อนทั้งคู่ยังไงก็เละ เธอก็ร้อนอยู่นะเขาว่า ใช่ พี่แพรร้อนเหรอพี่แพรดูใจเย็นมากเลยนะสำหรับผมที่เจอแพรพิมพ์หมัดเหล็กตอนที่อยู่ใน RL ครับดูแบบน่ารักมุ้งมิ้งมากแล้วเสียงพี่แพร เดี๋ยวเราไป นะ กินเหล้ากัน เดี๋ยวเราไปกินเหล้ากันพี่บิ๊กต้องถามพี่บวง จริงเหรอพี่บวงสปอยหน่อยพี่แพรเป็นไงร่างเมาเป็นไงเฟสนั้น ไม่รู้จักพี่แพรบางระจันซะแล้ว พี่เป็นคนร้อน คือ แต่ มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยทำงานเสร็จ คือแม่งเป็นงานที่แบบว่าทำกันเป็นกลุ่มอะทำด้วยกันอะแล้วทำกันนานมาก วันนั้นแม่งพอเสร็จทุกคนก็เลยแบบเชี่ยปาร์ตี้ แล้วมันเหมือนว่าคนที่เป็นเจ้าของงานอะเขาก็แบบว่าเลี้ยงแบบไม่อั้นแล้วแม่งแบบเขาเอาเหล้าบ๊วยมาวางแบบว่าเต็มโต๊ะอะพี่แพรบอกว่าเนี่ย ป็ลัง ใช่ พี่แพรบอกว่ากินแบบช็อตต่อช็อตเลย กินกับกูอะกูกินกับพี่แพรกูอ้วกไปประมาณ5 รอบแล้วอะ วันนั้นเป็นวันที่กูอ้วกเยอะที่สุดในชีวิตอะพี่แพรยังแบบว่านั่งนิ่งๆอยู่เลยอะ เชี่ แต่ว่าจริ ย งๆข้างในก็เบาแล้วใช่ไหม น่าจะกินไปคนละครึ่งโหลมั้ง กินแบบโคตรเยอะอะคือแบบ กิน ว่า เพียวนะกินเพียว วันนั้นคือกินเยอะ น่ากลัวมากวัน สั นั้ ต น ว์ อะ อะ กินเพียว แพรพิมพ์หมัดเหล็ก แปลง ของจริง ร่างอะ ไม่แต่ปกติแบบเด็กพระจอมกินเหล้าเก่งอยู่แล้วเพราะว่าตอนรับน้องโดนมาเยอะ อ๋อมันเป็น culture มานะ ใช่ Q&A สุดท้ายเวลาพี่บิ๊กนัดสเวิร์ฟเกิร์ฟเนี่ยเคยขอหารค่าถุงไหมครับ แล้วเราควรหารไหมไอ้เชี่ยไอ้ค่าถุงที่ต้องหารไงมาไอ้สัตว์ซื้อเองใจหน่อยน้องพกซื้อไม่ต้องขอหารค่าถุงหรอกโอ้โหไอ้เชี่ยหารค่าห้องมึงยังพอเข้าใจได้นะถ้าเกิดว่านัดปี้กันนะแต่ว่าถ้ามึงออกเองนะแต่ค่าถุงไม่ควรไม่เคย ค่าถุงผมออกเต็มที่นะชัดเจนหรือว่าคำถามพี่ไปบอกอีกคำถามแล้วกันนะคำถามนี้ไม่น่าปิดเลยคำถาม มีคำถามไหมฮะ คำถามมึงนะ พี่บิ๊กพี่บวงดูแบ็กรูมยังครับผมตอบให้ ไปดูพรุ่งนี้ใช่ครับ ตอนพี่บิ๊กไปเขาชนไก่แล้วอะไรนะ เฮ้ย ตอนพี่บิ๊กไปเขาชนไก่แล้วด็อกเพื่อนเธอกับกลุ่มเพื่อนถือว่าเข้าโพลีอะโมลี่ไหมครับ ขอบคุณคุณรัตนพิษมากครับ คุณรัตนพิษนี่พูดจาสามหาวนะใส่ความเท็จใส่ระบบคอมนะฮะแม่ชื่อเอเวอรีนพ่อชื่อมาโนดนะผมบอกเลย ใช่หรือเปล่าพูดจาสามหาวหรือเปล่าหรือว่าจริงๆเป็นข้อเท็จจริง ไม่ใช่เรื่องจริงไงมาไอ้สัตว์ นี่พยายามเบี่ยงประเด็นนะ อันนี้เป็นโลจิก 4AC นะเนี่ยพยายามเบี่ยงประเด็น ad hominem นะ อันนี้ no มาโนดเอเวอรีนไอ้สัตว์อันนี้ผมฟ้องได้นะความเท็จนะผมบอกเลย ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณไฟมิคาสะขอบคุณพี่แพรมากนะขอบคุณมากจริงๆเอาไว้เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยเจอกินข้าวอีกขออนุญาต เจอกัน เราเลี้ยงข้าวบ้างเราเลี้ยงพี่บวงเราต้องเลี้ยงข้าวบ้างไอ้สัตว์ใช้ YouTube พี่เข้ามาตลอด ได้ ไอ้เหี้ย ข้าวว่ากัน เกี่ยวหลายพันแล้วอ่ะจริงต้องเลี้ยงแบบว่าโอมากาเสะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่แพรขอบคุณไฟขอบคุณพี่บวงครับ ทุกคนสวัสดีลาไปครับสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย